ต้องอดทนต้องให้อภัยต้องมีปัญญาในการแก้ไขว่าต้องควบคุมจิตใจของเราให้อดทนอดกลั้นต้องรู้จักนิ่งต้องรู้จักสงบรู้จักแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำความดีให้เขาเห็นศัตรูก็จะกลายเป็นมิตรอันนี้เป็นจริยาของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านทางมหาวิทยาลัยได้ทำกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่จึงถือว่าครั้งยิ่งใหญ่ชาวพุทธเราตั้งธรรมหลวงในครั้งยิ่งใหญ่เป็นมหามงคลต่อมหาวิทยาลัยเป็นมหามงคลต่อท่านอธิการท่านผู้ร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะว่ากิจกรรมอันนี้ทำเพียงท่านเดียวไม่ได้ต้องอาศัยความร่วมมือต้องอาศัยความร่วมมือความเห็นชอบต้องอาศัยความเพียรพยายามความเสียสละความอดทนทุกอย่างที่เราทำนี้เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อให้คุณของพระพุทธเจ้านั้นตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของเราเมื่อเวลาไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีลหรือฟังเทศน์เสร็จแล้วก็อาราธนาคุณของพระพุทธเจ้ามาตั้งอยู่ในใจเช่นบริกรรมว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธพุทโธจะเจออะไรเกิดขึ้นในชีวิตก็บริกรรมพุทโธจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนพุทโธพุทโธยิ่งเวลาใดจิตใจของเราแปรปรวนด้วยอารมณ์ต่างๆอารมณ์ไม่ปกติให้นิ่งๆบริกรรมพุทโธพุทโธเดินแล้วก็บริกรรมพุทโธซ้ายขวาซ้ายบริกรรมพุทโธพุทโธตอนฟ้อนก็บริกรรมพุทโธได้ตึงบุญด้วยได้ตึงความเพลิดเพลินด้วยได้กำลังกายกำลังใจด้วยพุทโธพุทโธฟ้อนบูชาพระพุทธเจ้าได้บุญจิตใจเราก็จะงดงามบริกรรมพุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ในใจชนะทุกอย่างคือชนะความฟุ้งซ่านชนะทุกอย่างที่เป็นความเศร้าหมองอยู่ในใจแล้วก็ตั้งใจเรียนรู้ประวัติของพระพุทธเจ้าประวัติสมัยท่านเป็นพระเวสสันดรท่านทำอะไรก็บอกว่าคนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าได้นั้นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลกแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เราเพลิดเพลินสนุกสนานอยู่กับโลกเราก็พยายามมองให้เห็นโลกตามความเป็นจริงว่าโลกนี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกครั้งไม่คงทนอนัตตาไม่ใช่ของเราทุกอย่างเป็นไปอย่างนี้ก็ชื่อว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระธรรมอยู่ในใจพระสงฆ์อยู่ในใจอีกประการหนึ่งเป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงความจงรักภักดีแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงซึ่งพระองค์มีพระคุณต่อประชาชนชาวไทยอย่างยิ่งเคียงคู่กับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรคือคู่กับพระรัชกาลที่9สมัยเราเป็นเด็กเปิดทีวีดูข่าว8 โมงข่าวราชสำนักเราก็จะเห็นในหลวงกับพระราชินีเสด็จไปทุกที่ทุกแห่งโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่เสด็จมาประทับแรมที่พระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศเสด็จไปทุกอำเภอเกือบจะเทียบว่าทุกตำบลทุกหมู่บ้านที่ไหนมีปัญหาพระองค์เสด็จไปแก้ไข
แม้ในมหาลัยเชียงใหม่ของเราเนี่ยก็เสด็จมานับครั้งไม่ถ้วนนะศาลาธรรมเนี่ยในหลวงกับพระราชินีเสด็จมาโดยตลอดพระคุณของท่านทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเราก็แสดงความกตัญญูกตเวทีคือถวายพระราชกุศลทำบุญและก็นึกถึงท่านแสดงความกตัญญูก็รู้ว่าท่านมีความดีต่อพวกเรากตเวทีก็คือตอบแทนก็คือตามส่งบุญไปให้ก็ถือว่าเราได้ทำสิ่งที่ประเสริฐสุดเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคลในชีวิตของพวกเราได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุได้ไหว้พระสวดมนต์สมทานศีลแล้วก็จะเริ่มกิจกรรมฟังธรรมหลวงเป็นธรรมเป็นภาษาคำเมือง2 วัน13 กันถ้าใครฟังทั้ง13 กันจบก็จะซาบซึ้งในประวัติของพระเวสสันดรพระชาติหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้เกิดมาเป็นกษัตริย์ได้มากล้นแห่งบารมีด้วยการให้ทานขออนุโมทนากับท่านอธิการท่านรองทางคณะแล้วก็ญาติโยมทุกท่านขึ้นมาศาลาธรรมนี้จะเห็นถึงความต้องใจของคนที่ได้ตกแต่งอย่างสวยสดงดงามทั้งหมดนี้เป็นจารีตประเพณีและก็จะเป็นแบบอย่างให้อนุชนรุ่นหลังได้คิดได้ทำได้ประพฤติปฏิบัติเป็นการรักษาต่อยอดอายุพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมประเพณีของบ้านเราให้อยู่ยืนยาวแล้วก็เป็นการรักษาพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นประโยชน์คือเป็นบุญเป็นกุศลขออนุโมทนาให้ทุกท่านให้ท่านอธิการให้ท่านอธิการและคณะญาติโยมทุกคนญาณช่างฟ้อนทุกท่านตั้งใจขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงประสบด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณอนาสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการขอจงเจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทุกท่านทุกคนเทินสาธุเมตตาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะภาค 6-7 ธรรมยุทธเมตตากล่าวสมุทนีคถาเป็นการเปิดกิจกรรมตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติล้านนาประทีปบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ปฏิบัติดร.เอกชัยมหาเอกรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานตั้งธรรมหลวงในครั้งนี้น้อมถวายเครื่องไทยทานแด่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับอาปอนยะถาวริวาหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติรสโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุครับในนามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิราธิบดีเป็นอย่างสูงครับที่เมตตาเป็นประธานในพิธีเปิดวันนี้ครับในวันนี้ครับ
ได้ขันต้อนรับพระบรมสารีริกธาตุอย่างสมเกียรติงดงามยิ่งได้รับความเมตตาจากพ่อครูแม่ครูครับจากหอคำพญาบางลายได้มาฟ้อนต้อนรับงดงามยิ่งแล้วก็มีปีพาดจากชมรมพื้นบ้านล้านนาสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเดี๋ยวจะขออนุญาตกราบรัตนาหลวงพ่อบันทึกภาพด้วยตรงนี้เลยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้สวยอยู่แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อไปนั่งตรงกลางครับตอนแรกก็จะจับตรงนี้ก็เรียกว่ามันจะได้ครับผมได้ครับอ๋อหลวงพ่อบอกช่างฟ้อนฟังปิกเตอร์นะครับ4 ทุ่มนะครับวันนี้แม่เดี๋ยวเราเช็คชื่อจากรูปถ่าย4 ทุ่มเดี๋ยวเราครับผมแม่ครูแถวอันแถวที่3ที่นั่งตั้งหลังจะยืนก็ได้นะครับได้ไหมครับแต่ที่อยู่แถวหลังๆยืนขึ้นก็ได้แล้วแถวข้างหน้านั่งเก้าอี้ครับผมจัดได้เลยครับเอาที่จะเห็นทุกท่านครับผมอ๋อถ้ารองอธิการอันนั่งกับหลวงพ่อเลยครับครับผมท่านอาจารย์เชิญครับท่านอาจารย์บุญนินเกตนะครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านปรัชญาและศาสนาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณาจารย์อาวุโสครับครับผมขณะนี้องค์เทศองค์ที่1สลับนะจะสลับกันว่าสลับกันพระครูวิสิทธิ์ครับพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ครับผมการที่1ทศพรได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วครับผมครับขอบพระคุณครับพ่อครูแม่ครูทุกท่านที่เมตตามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผมพนมมืออีกภาพครับครับแม่ยิ้มกันครับผมยิ้มมองกล้องครับครับผมกับขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับเดี๋ยวลำดับต่อไปภาคพื้นเมืองเดี๋ยวน้องๆชมรมพุทธศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะดำเนินกิจกรรมนะครับครับเดี๋ยวแผนวิทยาจะไปเขียนโครงการด้วยเนี่ยครับ
ยุดฮื้ออันนี้เทวดาเทวดาประทานโอกาสนะครับฝนตกตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพอพระบรมธาตุพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาถึงท้องฟ้าเปิดนะครับได้ฝนหยุดชั่วคราวให้พระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญเข้าสู่มณฑลพิธีครับหลังจากทำพิธีเปิดเสร็จแล้วนะครับเทพพรหมเทวดาก็ประพรมน้ำพุทธมนต์อนุโมทนาต่อนะครับยังไงก็ต้องขออนุโมทนานะครับขณะนี้ก็ได้เวลาที่เราจะได้เริ่มกันแรกพอดีเนาะ14:00 น.ก็จะได้กราบละนานิมนต์นะครับหลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ได้ประจังยังอาสนะธรรมเทศในการที่จะได้เริ่มในการเทศนาในการแรกกันทศพรนะครับขอกราบอาราธนาครับผมการไหนประมาณชั่วโมงเกือบชั่วโมงเนี่ยได้อยู่เนาะนี่ครับลำดับต่อไปนะครับก่อนที่อาจารย์จะได้นำกล่าวคำอาราธนาซึ่ง
การทศพรการแรกจะได้ครับกับเรียนเชิญครับศาสตราจารย์ปฏิบัติดร.เอกชัยมหาเอกนะครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในการจุดเตียนที่ขันสาครเพื่อเป็นเตียนน้ำพุทธมนต์เป็นระดับต่อไปครับกับเรียนเชิญครับขอนมัสการก้มเก้าไว้พระแก้วเจ้าตั้งสามพักการในที่กาลวันนี้ก็เป็นวันดีที่อันวิเศษเหตุว่าเป็นวันขึ้น13 ค่ำพรำว่ำผู้ข้าศรัทธาต่างหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเทาให้ฟังธรรมมาจาดกันเก้าจือทศพรเป็นกันอันพรรุ่งเรืองสีปางเมื่อนางพุทธดีสีงามผ่องแผ้วการปอฮับปอนแล้วจากเต้าอินตาก็ลงมาเกิดในโลกาปอนแก่ข้าก็สมใจแก่นางพุทธดีดังคาถามีนับบอกขาดได้สิเอาพระคาถาขออาราธนาคมเก่านิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตนซักสวดขึ้นธรรมะแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมพิมังพระชังอาราธนังกะโลมาก็ขอยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมอย่างพระติรัตนะเกี่ยวเจ้าตั้ง3 ประการอันใหม่มีพระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอันเป็นสรณะที่เปิงที่เคารพนับถืออันสูงสุดในชีวิตขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่านนาทีนี้อันมีท่านศาสตราจารย์ปฏิบัติดร.เอกชัยมหาเอกท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านอธิการบดีประจนคณาจารย์ครูบาอาจารย์นิสิตนักศึกษาญาติโยมศรัทธาสาธุชนจังฟ้อนนางฟ้านางลำทุกท่านวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้ร่วมกันสืบสานอนุรักษ์รักษาประเวณีโดยเฉพาะการฟังเทศน์ฟังธรรมมหาจาตุเวสสันตระหรือว่ามหาจาตุเวสสันดรชาดกดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เจ้าคุณพระเทพวชิราธิบดีหลวงพ่อได้กล่าวเปิดงานและก็ได้ฮือความรู้เกร็ดต่างๆเรื่องราวต่างๆผ่านไปเมื่อตะกี้วันนี้อาตมาภาพก็ได้รับนิมนต์จากทางมหาวิทยาลัยที่ได้มอบหมายให้คุณโยมคณชานนท์เป็นผู้ประสานงานนิมนต์มาเป็นองค์เทศนาปฐมกันแรกกันที่1แห่งการเริ่มฟังเทศคือกันทศพรวันนี้บ่ได้เอาฝนมาเนอะฝนมันมาก่อนตุลุงละจังฟ้อนก็ดีเนาะรอดพ้นไปบุญบารมีวันนี้ตะวากระตกตะคืนกระตกวันนี้กระตกแหมเพราะว่าฝน5 แก้ว 7 ประการหรือถ้าในธรรมมหาจาตุเป็นฝนโบกคลพัดหรือว่าฝนโบกคลปัดฝนจุ่มฝนเย็นก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนมันเนาะ
ก็บ่ฮือเสียเวลาจะได้เทศนากันเก้าคือกันทศพรหรือทัศพรวันนี้ต้องขอออกตัวไว้เนอะเสียงอาจจะบดีเท่าที่ควรนะเพราะว่าเนื่องโดยสุขภาพร่างกายตัวโดยวัยสังขารกับปอมันก็เลยต้องถ้าเป็นนักร้องนี่ประเด็นนี้ตกอันดับละเมื่อก่อนนี่จะเทศกันกูมาละบันประเด็นนั้นลดเกรดลงมาเหลืออันดับหนึ่งยังเป็นที่หนึ่งอยู่ก็บละกำขอแต่คืนตะวากระเทศที่วัดฉิมพีวันต้นงิ้ววันนี้ก็มาโปรดเมตตาดังมหาวิทยาลัยตัวเองก็เรื่องราวของมหาจารย์เวสสันดรชาดกจะเป็นจะได้ในการนี้เป็นการแรกการทศพรหรือปอน10ประการที่พระอินทร์ประทานฮื้อกับพุทธดีปอน10ประการจะมีอย่างพ่องก็ฟังในธรรมแล้วไผ่ใครได้ปอน10ประการนี้จะต้องเนี่ยจะได้พ่องเบื้องต้นก็จะใส่กาบเกาตามแบบเบ้าโบราณแล้วก็เดินทำถ้าเสียงมีดีอยู่ก็จะใส่กาบป่ายให้ฟังเป็นลำดับไปเนอะณโอกาสบัดนี้ สัทธาตังเลตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยตั้งจุงฟังดีที่ถ้อยตั้งเท่าแก่จะเริสูมาฟังธรรมพระพุทโธจะมีใจโมฮือตั้งจิตมโนอย่าได้ไหววันเสอย่าได้นั่งตอกเต้าตึงเกิงนอฟ้าอังธรรมอย่าได้บิดหน้าเบนหลังตาทำกิริยายังไปหลายแบบเบาควรเอาส่องศอกนั่งตาก้มกราฟ้าทำยามือเสมานิตั้งบนศีรษะและนึกตามธรรมจนสุดบาทโซตั้งต้นเธอเฮงอาศัยตั้งใจให้ดีได้อย่าเข้ามาปั๊มเป็นงานนี้อย่า
ใจนี้รวบรวมอินทรีย์ของตัวมันอย่าฮือกล้านะไปไหนตาได้มักกะตังอันนี้ฮือได้ใส่ใจจำสินยอดตันฮือมดใส่ส่องเจงภัยจะได้สาเมเจ็บหลังแลเจ็บเอวมาปั๊มเป่งมากระตังนี้ฮือไปจนแพ้ตามเรื่องราวแนวหนตั้งมี8 เส้นหลอนบ่ฮู้หลีกเว้นเตียงจักหนอมูเมาคงจุมปูมนุษย์อย่าได้กวนกาอย่านับมัวเมาสนุกม่วนเล่นป่าประธรรมจากมานีมาเกณฑ์เสียมืดมัวไปขอเชิญกุลเกี่ยวเจ้ารัตนาดัง3 ประการข้าวใส่ติรัตนาไตรดวงเกี่ยวเพื่อฮือสำเร็จหนอเก็บผู้ปั๊มเป็นน้ำการประทานนายังติรัตนะตะไลเกี่ยวเจ้า3 ประการฮือหมู่เฮาได้มันจำสินกินตันปั๊มเป่งไปนะเพื่อจักอยู่ดีที่ข้านานจักสมมากาไฟอังโยสุขตีขาอย่าได้กล้านามีความสุขสบายไป100 สาวขวบเข้าอันงามข่าวสาร
จุงบังเกิดได้แก่ศรัทธาเจ้าจูโอโหโคคนว่านั้นเลนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโหสันติวันลาวันนันนาเปติอิตังกัมปิลาวตุอุปนิสัญญานิโครธารเมเวงหาลันโตโบกลาวาลาสังอลัมภากะเทสีสัทธาวะโหนาญโกภาควาอันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเฮาตนเป็นนายนำหมู่นำสัตว์เข้าสู่อมตะเนรปานเมื่อยาพระยังสาธิสำลันอาสะไหลอยู่เมืองกปิลาวันทุลาจารณีอานาเปที่โคจรกรรมจรเดินเป็นที่บาทยังเอลิญาโบทั้งสี่หือเป็นไปในนิโครธารามแล้วก็ปาโกเสิงกิริญาอันตกลงมาแห่งหาฝนโบกขลปัดฮือเป็นเหตุแก่ญาณปัญญาแล้วจริงประวัติเทศนามหาเวสันตลาจาดุกอันนี้อันมีกาถาปัตตนว่าพุทธสติวันนาวรวันนาเพโอปันตินิทานนาเหตุการณ์อันพระพุทธเจ้าจะได้เทศนาผู้มีปัญญาพึงหูดังนี้เตอพระพุทธเจ้าแห่งเรากันว่าดำลานพระญาสัพปัญญูเป็นครูแก่โลกเลยพระพันเพียวก็ไปเทศนายังธรรมจากกัมปวัตนาสูตรในป่าอิสิปัตนามิกทาญาวันอันมีในเมืองปัลลานสีออกวัดสาเลวก็เข้าไปสู่อย่างเมืองลาจากกังหานากรยังอยู่เสียงละดูแนวเจ้ากาลุทายีก็มาขออาราธนาพระสัทธามีหมู่ขีนาสาวจาตอรหันตายิบหมื่นตนแวดล้อมเป็นปริวารพระก็เข้าไปสู่เมืองปิลาวัตถุเพื่อสังฆหาญาติกาพี่น้องโดยกรรมเจ้ากาลุทานีว่านั่นแลในกาลนั้นเต้าพญาสะเจ้าสากัญราชก็ปากันลีลาจุ่มนุ่มกันว่าเฮาจักไปหันเจ้าสิทธาตอันเป็นลูกหลานญาติอันประเสริฐแห่งเฮาแล้วเขา
ก็พิจารณาหาที่อยู่อันควรกูดอยู่ที่สำลานแห่งพระพุทธเจ้าก็แขวดกฎหมายว่าส่วนอุทยานแห่งพญาตนพ่ออันนาชื่อว่านิโครธาสกะควรถูกเนื้อเปิงใจว่าแล้วก็ควรผิวประดับประดามีมือถือกันธรรมลาดอกไม้จากไปตอนไปฮับพระพุทธเจ้าเจงใจเด็กน้อยเจ้าเมืองประดับประดาด้วยเครื่องตั้งมวลแล้วไปก่อนแล้วก็ใจกุมารกุมารีหนุ่มน้อยประดำประดาจื่ออื่นนาโจดีงามฮือไปตอนไปฮับพระพุทธเจ้าทอดเด็กน้อยลูกเจ้าเมืองส่วนเต้าตัวเต้าพญาทั้งหลายไปเมื่อไปลุนปูจาด้วยกันธรรมลาดอกไม้แล้วนำพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิโครธารามวันนั้นแลพระพุทธเจ้ามีหมู่อรหันตาเวทล้อมเป็นปริวารก็นางเนื้ออาสนะอันเต้าพญาหักปูใบในนิโครธารามที่นั้นแลเจ้าพญาสาเกียญราชมีมานะกระดังแข่งโดยเจือจานมหาสมันตาละลาดลงมาก็มาจากกันว่าเจ้าสิทธานี้นะก็ยังว่าหนุ่มน้อยทวนเป็นหลานน้อยแห่งเฮาจริงจากบุตรีบุตรลูกเจ้าว่าสู่เจ้าจุงไว้พระพุทธเจ้าเตอะส่วนตูข้าจับนั่งอยู่ไปหลังว่าแล้วเขาก็บอกไว้พระพุทธเจ้านั่งอยู่วันนั้นแลพระพุทธเจ้าก็เล็งดูอัจฉริยะแห่งเต้าพญาทั้งหลายจึงลำเปิงในใจว่าญาติพี่น้องบ่ไว้กูกวนตถาคตหือญาติทั้งหลายไว้กวนจะเลวานแล้วตนแก้วก็เข้าจะตุทฌานอันเป็นเหตุแห่งอภิญญาแล้วก็ออกจากฌานสายขึ้นสู่พื้นปัตุอากาศไปบนเรือลายภายลุงยังพงอันติดแปดพระบาทตังกูตกลงมาสู่หัวเต้าพญาทั้งหลายแล้วก็ภายสำแดงอาจริญญาอันเป็นลำน้ำลำไฟเป็นคู่กันไปเหมือนปางเมื่อพระกระตามในเมืองสาวัตถีที่ไกลนั่นแลชื่อว่าไม้ม่วงคำนาตีนั่นนาพระพุทธเจ้ากาลนั้นแห่ฝนจนละเมฆทาละก็ออกมาหลังทางตกลงมาสะสู้เป็นฝนโบกลปัดอยู่ปุ่นอัศจรรย์น้ำฝนนั้นมีวันณะอันแดงเหมือนดังน้ำครั้งมีสีอนอง
คังเลี้ยวก็ไหลหลังลงไปใต้แผ่นดินคนตั้งหลายฝูงใดบ่มีเจ้าจุ่มไข่ลำดังอันมาทลาว่าตอมแนมนึ่งก็บ่ตั้งอยู่ในตนเหมือนดังตอมแนมบ่ตั้งอยู่เหนือใบบัวนั่นแหละเหตุดังอันฝนอันนะชื่อว่าโบคลปัตนันนาปริสาตั้งหลายหันอาสะจันนั้นเกิดอันเป็นอันงืดมากนักหนาภิกขุตั้งหลายก็บังเกิดยังกำจัดในธรรมสภาวะกะสาลาวาสนีดุกะลาอาวุโสแห่ฝนโบกลปาตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาแห่งพระพุทธเจ้าก็ด้วยอนุภาวะบุญแห่งพระพุทธเจ้านั่นแหละกวนเงืดอาสาจันใจนักเกมตีนาพระพุทธเจ้าได้ยินคำจากเจ้าภิกขุทั้งหลายโดยติปัสโสตวิญญาณแห่งตนมักปงลงยังแห่ฝนเกี่ยวคือธรรมเทศนาพระจริงลีลากระออกจากพระกันทกุฎีพระลงมาโดยพุทธศิลาองค์อาจเหมือนไกรสอนราชออกจากกูหานั่งเหนืออาสนะงามองค์อาจเลี้ยวจริงประกาศธรรมภิกขุทั้งหลายว่าภิกเวดุลาภิกขุทั้งหลายตันทั้งหลายประชุมจุมนุมกันโดยกถาอันใดจะภิกขุทั้งหลายเราก็มากล่าวว่าหาฝนโบกลปาตกลงมาในที่จุมนุมญาติกาพระตถาคตในชาติเดียวนี้บ่มีเลยนายแม่นายจัดก่อนหาฝนโบกลปาตก็ตกลงในที่จุมนุมญาติกาพี่น้องพระตถาคตปางเมื่อเป็นพญาเวสสันตละวันนั้นแลพระพุทธเจ้ากล่าวเท่านั้นแล้วตนเกี่ยวก็ฮือโอกาสอาราธนาขอภิกขุทั้งหลายจริงย่ออัญจุลีไว้ว่าพันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าแห่ฝนโบกลปาตกลงมาในที่จุมนุมญาติแห่งเจ้ากูบ่หอนปากฏมีเกผู้ข้าทั้งหลายขอเจ้ากูจุงภายโปรดเทศนาฮือแจงเกโสตะผู้ข้าทั้งหลายเดชตีนั่นพระพุทธเจ้าจึงนำเอามายังมหาเวสสันตละจาดกธรรมเทศนาว่าอาติเตภิกข
ขเวสีวิลัตเทเจตุตลาตาลานาตะเลสีวิมหาลาจานามะธรรมเมนรจังกะเลสีดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายในอดีตการล่วงข้ามมาเสียงแล้วจิรการมีพญาตนหนึ่งชื่อว่าสีวิมหาราชาสาวราชการบ้านเมืองโดยชอบโดยราชธรรมสีประการในเมืองเจตุตรนครอันบีในโคงเขตเมืองศรีวิราชพญาตนนั้นหากได้ลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสนใจยราชกุมารเมื่อถึงการกวนราชาพิเศษเต้าบรมเอกปิตาก็เอานำเอายังราชธิดาลูกสาวพญามัตตราตนชื่อว่าพุทธดีแล้วก็เว้นคืนฮือราชสมบัติตั้งมวลแก่สัญใจกุมารตั้งยังพุทธดีฮือเป็นอากามเหสีแห่งสนใจยราชวันนั้นแลตีนี้จักจะยังบุญสมปานแห่งนางราชากุพุทธดีผู้มีพระญาเปิงหูสันนิเตในเมื่อพระพุทธเจ้าตอนชื่อว่าวิปัสสีเกิดมาสั่งสอนสัตว์ในโลกได้91กับนับแต่ภัตตกับอันนี้คืนเมื่อหลังยังมีพญาตนหนึ่งชื่อว่าพันธุมัติราชอันเป็นปิตาธิราชแห่งพระเจ้าวิปัสสีสวยราชการบ้านเมืองชื่อพันธมัตินกรในเมื่อพระเจ้าวิปัสสีอาสาลายพันธุมัตินกรเป็นตีโคจรกรรมสำราญโดยอิริยาบถทั้งสี่ในตีป่าชื่อมีขตาญาวันอันเป็นตีหืออภัยแก่เนื้อต่างเลยดังอ่านยามนั้นยังมีพญาตนหนึ่งก็ใจแม่ยังดอกไม้กวนกาได้แสนคำกับแก่นจันแดงแก่ลูกสาวพญาพันโทมัติผู้ปี้และหือดอกไม้คำแก่นางผู้น้องสองพี่น้องจริงจากกันว่าสนินาเฮาทั้งสองบอกควรบริโภคปานการอันนี้นาควรเอาไปปูชาพระพุทธเจ้าก็บอกแก่พญาตนปอพญาเจ้าเอาก็กล่าวว่าดีๆราชธิดาตนปี้ก็บทแก่นจันแดงฮืออ่อนสุขุมาเลยเจือจันโดยสุกันโทตะกะเกลส่วนว่าราชธิดาผู้น้องเนาก็หือจ้างคำผู้ฉลาดแต่งแปลงเป็นดอกไม้คำแล้วนางทั้งสองก็นำไปถวายพระพุทธเจ้านางผู้ปี้ก็ปูชาพระพุทธเจ้าโดยกันทะจวนจันเหลือแค่นั้นก็ไล่ลาตากันทะกุดีรอดจุกามเล
จริงตั้งกรรมปรารถนาว่าโดยเตจะบุญอันผู้ข้าได้ฮือกันทะจวนจันเป็นตาลขอฮือได้เป็นแม่พระเจ้าในอนาคตการไปนาเตอส่วนราชธิดาผู้เป็นน้องปูจาพระเจ้าโดยดอกไม้คำอันเป็นเครื่องประดับอกตนแล้วก็ยกคำยกเอากรรมปณิธานปรารถนาโดยเตจากุศลอันคาได้ฮือตานดอกไม้คำนี้นาเป็นตานข้าเกิดมาในภาวะจาตกำเนิดอันใดตราบต่อเต้าถึงอรหันตาเกิดมาเป็นคนขอเครื่องประดับอันเป็นลายลักษณ์จักงามอันนี้จะได้พัดพรากจากตัวข้าสักจาดจุงมีเตอะที่นานพระวิปัสสีเจ้าจริงอนุโมทนาว่ามโนปณิธานปรารถนามองในใจมีโดยประการสันใดก็ขอให้สมฤทธิเตอะว่าอันวันนั้นแลนางตังโสได้กระทำบุญหือตานบ่ได้ขาดกันจุติกลากราดก็ได้ไปเกิดในปราสาทวิมานคำอันมีสวรรค์ในสวรรค์เทวโลกนั้นนานางผู้พี่ได้ตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารลากำเนิดแล้วก็ได้บังเกิดเป็นนางสลีมหามหาญาอานาเป็นแม่แห่งพระตถาคตในกาลบัดนี้แลป่านดังนางราชธิดาผู้เป็นน้องได้ตวนเตียวไปมาในวัฏสงสารหลายกำเนิดเมื่อพระพุทธเจ้าก็สัพพะเกิดมาก็ได้นำเอากำเนิดเป็นราชธิดาแห่งพญากลิงกราชมีองค์ขงามวิลาศประกอบด้วยลายลักษณ์อันจักงามเหมือนประดับด้วยคำเหตุดังอัญญาที่พี่น้องจริงเปะเบิกบายลอยสีใส่ชื่อว่านางอุรัชธาราชกุมารีเมื่อนางขึ้นใหญ่ได้16 ขวบเข้าวาสาได้ฟังปัตตาอนุโมทนาซึ่งธรรมเตธรรมเสนาปฏิแห่งพระเจ้ากาสปะก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปฏิผลส่วนป้อพญาก็ได้ถึงโสดาปฏิผล ในเมื่อนางราชธิดาได้ถึงอรหันตาแล้วนางเกี่ยวก็ออกบวชลวดนิพพานไปวันนั้นแล
พญากลิงก็อพญากิงกิสราชก็ได้ลูกสาว7 คนฝูงอื่นผู้หนึ่งชื่อว่านางสัมมณีผู้หนึ่งชื่อว่านางสมณโกตตาผู้หนึ่งชื่อว่านางภิกขุณี ผู้หนึ่งชื่อว่านางภิกขุณีตาสิกาผู้หนึ่งชื่อว่านางธรรมาผู้หนึ่งชื่อว่านางสุธรรมาผู้หนึ่งชื่อสังฆตาสีนางต่างลาฟุ้งนั้นนาเมื่อเกิดมาพบศาสนาพระพุทธเจ้าเฮานี้ก็มีชื่อดังนี้นางสมณีมาเป็นนางขีมานางโสมนาโคตตามาเป็นนางอุปละวันนานางภิกขุณีมาเป็นนางปัตตาจลานางภิกขุณีทาสิกามาเป็นนางประชาปฏิโคตมีนางธรรมาเป็นนางธรรมทินนางสุธรรมามาเป็นนางสลีมหามายานางสังฆตาสีมาเป็นนางวิสาขาทวนแลลำนางต่างลายฝูงนอนนางผู้สัตติคือนางสุธรรมาได้กระทำบุญตั้งหลายไม่มีตนว่าหือตานรักษาศีลเมื่อลูกเกิดมามีรูปสมนมพานมีโตเหมือนดังไล่ลาตาจวนจันดอกไม้นานายเมื่อโบภานิมิตหาประการเบปทานพาเสือมนมองเกิดมาก่อนอันจักผ่อนเสียอายุแห่งนางเมื่อหาดนั้นพญาอินตนมีอำนาจหูแจ้งราชเตเหตุราชเทวีจึงเอานางโพสาดีไปสู่สวรรค์อุญญาณกับโดยปริวารอันมากยังนางเกวลาพุทธดีฮือนอนเหนือตีอันมีสลีสวัสดีบ่ลอยตนอินเจ้าก็นั่งอยู่ไกลวันเล็ดนาเมื่อนั้นนาขมหาโพธิสัตว์เจ้าผู้เป็นใหญ่เกติวดาทรงสวรรค์พระราชเจ้าก็ฮือปอนเกคาดังอันสลีสวัสดีจุงบีเกปราชาตึโดยคาอนาตายจากพระพระเจ้าไปแล้วขอฮือข้าไปเกิดนาขกุลอันเลิศคือตระกูลพญามัตตราชมีรูปชมองค์อาจ16 ขวบเข้าวสาข้อต่อมาขอฮือได้มาเกิดเป็นอากามเหสีลำเลิศแห่งพญาศรีวิราชในปราสาทราชโมนเตียนเกิดมาเป็นคนขอ
ฮือข้ามีตาและคิ้วอันคิ้วกองอันคิ้วกองแงมดูจะดังตาลูกเนื้อและต่อมาขอฮือข้ามีชื่อว่าพุทธดีต่อมาขอฮือมีลูกพ่อใจโตพาเสดอันควรเลิศในต่างตาเป็นที่ไปมาหาสู่แห่งยาจกวันนี้พวกคนขอเป็นที่จุ่มนุมปูจาเต้าพญาและหรือจะพากดทรงยศมากหนักนั่งเหนือนาแผ่นดินข้อต่อมาปอนนั้นนาเมื่อคาทาโลขับพาลูกขาตั้มกลางต้องแห่งข้าอย่าฮือสวดปนประมาณเหมือนดังขาธนู อันจ้างผู้ฉลาดหักเหล่าฮือกลมเกลียงงามคอต่อมาหนึ่งนาถ้าหาดนานมแห่งข้าอย่าได้ญาณลงโปแป้งอันหนึ่งขอฮือผมแห่งข้าดำบริสุทธิ์เป็นมันงามดูจะดังสีปีกแมลงตับคำขอต่อมาขอฮือข้ามีสีเนื้อเกลียงอ่อนสุขุมันเป็นประดุจจะดังสีคำงามพองแผ่วบ่มีเศร้ามองอันหนึ่งต่อมาคนเวตอดทุจริตกรรมอันตังอันดาถูกลาจะกรรมเข็นคาขอฮือเข้าได้ปล่อยฮือพ้นจากอันตรายอันว่าปอนตังลาสีประการฟูนี้นาจุงมีแก่ข้าเตอะพญาอินเจ้าฟ้าจริงกล่าวว่าเยเตทัสวะเลเตนามยาสาปังคะโสภณะดังนี้เป็นตนว่าดูราลาเชผู้สดีตนถ้าลงลักษณะงามล้วนงามถูกทวนจูประการปอนบวรสีประการฟูงนานอันนางปรารถนาเอาดังอ่านกูพี่จักเฮอปอนอ่านฟูงนั้นแก่เมืองนางจากได้ปอนสีประกาในมนุษย์โลกเมืองโคนจะเล่นนาว่าวันนั้นแลตามาตังปะกาเซนโตสัทธาอาหาอิตามวัตวามะขวาเทวราชาสุขัมปฏิปุสติบัลลังทัตวาอนุโมทิธาวาสโวติกเมโดประกาดังกล่าวมา
นะสุนันตุพรต่อเตปะสังขารโยดูลาเตปดาเจ้าตั้งหลายที่สิ่งสถิตอยู่กู้วิมานแห่งห้องในประเทศนาตงกูอานาขอเชิญได้มาอภิบาลปกปักหากษายังสถานะบุญกุคู่กุคนที่ได้ปากันมาปั้มเปิงมหากุศลบนดลฟังธรรมมหาจาตเวสันดรเจ้าขอบุญกุศลตั้งหลายนั้นนาแล้วจุงได้บานดลหักษาตันเจ้ากุคนบัดนี้ก็มาสมเปิงกวนดีแล้วจะขอลาศรัทธาเกี่ยวตั้งแต่นี้นะขอให้ทุกท่านตั้งหลายจงสุขสบายใจจะได้มีเพศภัยมาถูกต้องจังพญาตโลกาเจ็บตาปวดหน้าท้องเฮือได้ปัดพรากจากห้องอากาศยามขอคุณพระดีรัตนาตาลายจุงรักษาจุคนฮือมีอายุมันติขาติยังตาบอกว่าไปนอกไปในจุตนโตเพราะว่ากุอุลรัตนาบันดลโจทย์เจือต่อหน้าแม่นตันธรรมกะไข่หับราชการเปิดร้านนาคาก็ขอฮือหนอจานดีบัดนี้ก็มาสมควรแก่เวลาแล้ว
อาตมาจะขอลากาดเกี้ยวยกย่างย้ายคายจากธรรมาสเกี้ยวตีเตสานจะขอปนมมืออำลาพระติรัตนาโตผ่านเพวแล้วลวดปงว่าแล้วก็มีวันนั้นแหละนะเนติตาขีญาอันกล่าวกันเก่าตัดสปอนอันประดับประดาไปด้วยกาถาได้10เก่าพระคาถานิทิตาก็บังกมสมเรศเดอาจจะเป็นการเท่าถวายซึ่งจตุปัจจัยปุจจากันเตศกันทศพรอันทางเฮาขอได้รับเกียรติเรียนเชิญครับท่านอาจารย์ดร.กรวรรณสังฆกรครับรองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมล้านนาสร้างสรรค์ครับขอกราบเรียนเชิญครับหูเข้าหูหลายเนาะฟังตลอดเลยจะหูคำมือตุอนุโมทนาเนอะนั่งตามสบายขวดน้ำก็กำลังได้นึ่งกันอยู่เนอะนางฟ้านางงามจังฟอนฟังปิกตัวเนอะแล้วกันที่2ก็อยู่ไปก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญตะกี้ทำอาจารย์พอฟังหูเรื่องก่อนมันบอกหูเรื่องพ่องบอกหูเรื่องพ่องก็มันเป็นกำเมืองเนาะถ้าเราตั้งจิตตั้งใจฟังวันนี้ยังมีเวลาเนาะก็ขอบคุณแถมน้อยเกี่ยวกับโดยการอนุรักษ์รักษาโดยเฉพาะประเพณีวัฒนธรรมที่ต่างมหาลัยเชียงใหม่เขาได้อนุรักษ์รักษาไว้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการฟังน้ำฟังธรรมหรือการประดับตกแต่งในราชวัตรมณฑลพิธีถ้านิสิตนักศึกษาซึ่งเป็นรุ่นใหม่อาจจะพอว่าอะไรอย่างนะมันเล่นอะไรอย่างเป็นของเชยนะแต่จริงๆแล้วมันมีแฝงโดยนัยยะคติธรรมปริศนาธรรมนักอันนี้เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ศึกษากันไปประเพณีวัฒนธรรมเมืองเหนือเฮานี่แฝงไปโดยคตินักที่บรรพชนเฮาเพิ่นได้เอาใส่ไว้
เพราะนั้นก็อย่างมหาจารย์นี่ที่หลวงพ่อได้บอกไปเมื่อกี้ถ้าเราฟังเราศึกษาได้เราจะหูนี่กำลังเป็นประเดิมแรกที่พุทธดีกำลังจะมาเกิดอยู่นะและการที่พุทธดีจะมาเกิดเนี่ยพ้นขอปอนตะเกียจำได้ก็ปอน10 ประการนิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์ก็คงจะปอน10 ประการมีพ่องแม้แต่ขอตั้งแต่ขอให้มีผิวพรรณวรรณะหมดจดสดใสแม้กระทั่งสุมาเตมีต้องบ่ฮื้อมานไม่มานแต่บ่ฮื้อสวัสดเหมือนคนอื่นฮื้อต้องปกติโดยบ่ฮื้อมีไผหูว่ามีต้องมีลูกแล้วก็ถ้ามีลูกก็ขอให้เป็นลูกที่ประเสริฐมาเกิดเนี่ยปอน10 ประการอันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเป็นต่อไปเนอะติดตามรับฟังไปเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจรับปอนมีน้ำหยาดก็หยาดน้ำณโอกาสบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาบัดนี้หมายมีท่านศาสตราจารย์ปฏิบัติดร.เอกชัยมณีเอกท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยคณาจารย์ครูบาอาจารย์นิสิตนักศึกษาสถาตายกตาญิกาสนิบันตันเข้าจุหนุ่มเท่าจะยิงน้อมนำมายังมัทุบุภามลาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้กีฬานปัจจัยไตยวัตถุตานปุจากันเทศกันธรรมทัศพรหรือวัดทัศพรในโอกาสการฟังเทศฟังธรรมตั้งธรรมมหาจารย์ปุจาอย่างองค์พระเกศแก้วจุลมณีสลีมาธาตุและพระบรมธาตุเจ้าพระบรมสารีริกธาตุและเพื่อเป็นมังคละมงคลกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตลอดจนสถานาบุญทั้งหลายวันนี้ก็ขอบุญกินบุญทานทั้งหลายเหล่านี้เป็นผลสะท้อนย้อนอภิบาลปกปักรักษาทุกท่านให้ได้มีความสุขกายสุขใจเพื่อมีสุขภาพพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงปรารถนาสิ่งเรื่องประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอสมกรรมกรรมภาธนาไปจุญอย่างจุประการนจุงจะมีใจญาตุภวังใจจะมังคลังใจยะมหาลาพังใจญาสุธีภวันตุโวสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวนตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานะสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุในเมตตาธรรมท่านอาจารย์พระครูวิสิตศรีลาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าวาดวัดวังสิงคำได้เมตตาเตศนาอันมหาตั้งธรรมหลวงมหาจารย์จาดกกันทศพรอันมีอยู่19 พระคาถาก็ได้จบลงตีเรียบร้อยในลำดับนี้จะได้นิมนต์เนาะครับท่านอาจารย์พระปรัตน์วรัญยูเนาะครับได้ประจำยังสารธรรมเข้ามาในสารธรรมก่อนนะครับ
นี้ก็กันที่1ก็ปริปุณังเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยลำดับที่2นะครับกันที่2ก็จะได้เรียนเชิญนะครับอาจารย์ต่อพงษ์เสมอใจเป็นคนจิเตียนบาทน้ำมนต์นะครับที่จะได้กราบอาราธนาซึ่งองค์แสดงประธรรมเทศนากันหิมปานซึ่งเป็นกันที่2อันได้รับเมตตาจากท่านฮักปรัตน์วรัญยูจากวัดสันปะเหียนตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองลำพูนเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาครับตันสาวรกันตังปะเรปุณังสัทธาฟังบัวระมวลแล้วไปผูกหนึ่งผูกขาก็มาเก็ดถูกไข่ฟังผูก2จือหินมาปานปองปากกว้างปางเมื่อลูกเจ้าจ้างจือเวสันดรได้หือจ้างปอนเพื่อแก้วเป็นตาลเจ้าเมืองหานต่างโคดมาอายเต้าไตพญาสันใจไหลลุกออกเวียงไปบ่จ้าหือไปอยู่ป่าดงเลดังพระคาถามีจัดแจงเด134ปังคาถาขอนิมนต์ลงเส้นพระพุทธานตนสวัสดิ์สวัสดิ์ขึ้นนั่งธรรมาสแล้วเตสนาธรรมอนุกรรมปิมังปะจังอาราตานังกะโลมาสุสัทธาตังลายตังเด็กยิ่งใจหนุ่มและเท่าได้ประกันมานั่งฟังธรรมมหาญาติวันนี้นาแล้วอานิสงส์บันดลปกห่มเก้ากาญาได้กำจูวาลศาสนามีเจตนาได้กึศลำสร้างบ่ได้เปรียวหนอจือบา
สิ่งสมประการใดได้สมไฟใจมักไฟอันใดก็ปันได้ได้มั่งมีตนนาตาได้กึศเกณฑ์และย่อตันบ่ได้ตุกอาทรโศกไม่ได้พบปราศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรหนอคำหิมาวันนาก็มาถึงมหาเจ้าเวสสันดรกันทวนสองตามคันลองแห่งพระโมนียอดซอยมีคาถาบ่อนา139 บาทบาลีกล่าวเมื่อพุทธดีแม่นาทได้กำเนิดยังบุตรตาโตนวิเศษนามว่าเวสสันดรอันได้เกิดจากตั้งจรของพ่อกาแม่นั้นนาก็มีใจจมจืนและจืบานก็มีใจใครยอตานเมื่อมหาสัตว์เจ้าใหญ่นาเลก็เอาใจใส่ยืนย่อตันแก่คนผ่านบอกขาดดังอันยามนานเมืองกะลิงกะลาดฝนตกขาดฤดูพลา
ก็มาจูขอตานแห่งตันเจ้ายังจังมงคลนาอ่านนาตัวผาเสดตัวลำเลิศปัจจัยยานาเข็นพระก็มายืนยอเกณฑ์ต่อเตตานดังอันเจ้าเมือง4 ปีก็มีใจตามมาก็มองพานบ่อนน้อยก็จักได้ครับพระยอดซอยเวสันดรออกจากมือไปสาธาตานาตาลาจุงตั้งใจเล่าหนอฟังไปกุศลตั้งจักมาบันดลปกห่มกล้าวสถานะอ่านนาลปนจากข้อแก่ตัวลาวีมั่งมีสรรพสิ่งเกิดอันใดก็มีได้ทุกสิ่งนาสมกรรมแห่งพระพุทธยอดซอยมีอายุมานยืนยาว100 ขวบเข้าวาสาวันนาผิวพองดุจจาทองตาสุขะก็มีความสุขกายสุขใจปละกำลังนั้นเหมือนแจ้งปังปายตัวเอกอ้างมีความสุข3 ประการสุขในโลกนี้โลกหน้าสุขในเมืองคน
เมืองฟ้าตลาดยังมหาเนลาปานแลขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงบังเกิดมีแก่ติรัตนาแก้วเจ้าสามประการขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาผู้ใฝ่ในบุญทุกท่านที่พรั่งพร้อมใจกันมาจุมนุมกันอยู่ณที่ศาลาธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตัดตินีโอกาสนี้มหาจารย์เวสสันดรจาดกก็มาถึงกันท่วนที่สองมันมีนามว่าชื่อว่าหิมพานต์ประดับประดาไปด้วยคาถา134พระคาถาบาทบาลีแห่งองค์สรีสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศนาไว้นั้นการหิมพานต์ท่วนสองนั้นก็จะได้กล่าวถึงว่าเมื่อนางพุทธดีนั้นได้รับพรบังเกิดขึ้นแล้วก็มีเทวบุตรมาจุติคันให้บังเกิดขึ้นจักได้บังเกิดในตังจรแห่งป้อกาก็ได้นามว่าเวสสันดรเป็นลูกที่มีความจักกระทำตานอยู่ตลอดเมื่อมีความกระทำตานเป็นที่จั่งแล้วความข่าวตั้งหลายก็หูไปยังเมืองกลิงกลาดเมืองกลิงกลาดนั้นฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลเข้ายากมากแปลงไอเป็นที่ฮ้อนหายพราหมณ์ตั้งหลายนั้นก็ปรารถนาจักเยะจะได้ให้ฝนนั้นได้ตกให้เป็นมงคลก็ปากันรักษาศีลก็ตามอยู่7 วัน 7 คืนก็บ่บังเกิดขึ้นฝนก็บ่ตกแห้งแล้งเหมือนเดิมก็ได้ข่าวว่ามีช้างตัวหนึ่งนั้นเป็นช้างมงคลตัวประเสริฐอันอยู่ในเมือง4 ปีนั้นเฮาตั้งหลายจงไปขอมาเตอะเพื่อที่จะให้บ้านเมืองของเฮาได้อุดมสมบูรณ์มีความเจริญรุ่งเรืองไปภายหน้าพราหมณ์ทั้งหลายนั้นทั้ง8 คนก็ได้เดินมาขอยังพระเวสสันดรว่าจักขอช้างมงคลตัวประเสริฐนี้เพื่อที่จะให้บ้านเมืองของข้านั้นอุดมสมบูรณ์จุ่มเย็นพระเวสสันดรก็มีใจใคร่ฮือตาลบ่ได้ตรณีทีเหนียวอันใดก็ฮือตาลช้างมงคลตัวประเสริฐนั้นแก่พราหมณ์เมืองกลิงกลาดไปเมื่อเจ้าเมืองตั้งหลายหู้ข่าวแล้วก็บ่เปิงพอใจนักที่ได้ฮื้อจ้างอันเป็นมังกรมงคลตัวประเสริฐปัจจัยนาเคนตัวนี้ก็ได้ไปฟ้องยังพระเจ้ากรุงพระเจ้าสนใจว่าลูกของท่านนั้นบดีได้ฮื้อตาลจ้างอันเป็นมงคลแก่เมืองเฮาไปเฮาตั้งหลายบ่พอใจยิ่งนักฮื้อได้ครับพระเวสสันดรได้ออกจากเมืองไปเหียบ้านเมืองของเฮานั้นบ่เหลือข้องค้างอันใดก็พระเวสสันดรก็บอกว่าอันจ้างตัวนี้ก็เป็นจ้างมงคลแก่เฮาถ้าเจ้าเมืองตั้นตั้งหลายบ่เปิงพอใจหยังเฮาก็จักนิได้ไปอยู่ป่าไม้ก็ได้เพื่อจักไปได้ปฏิบัติธรรมเพื่อบังเกิดขึ้นเฮาก่อนที่เฮาจักไปนั้นถ้าเฮาได้ทานยังสัตตะมหาทานอย่างละ700ให้พังพร้อมแล้วเฮาก็จักออกจากเมืองนั้นไปนี้เป็นเรื่องย่อในธรรมของกันหิมพานต์นี้เฮาท่านทั้งหลายก็มาพร้อมใจกันเพื่อได้ระลึกถึงน้ำธรรมคำสอนเมื่อฟังแล้วนั้นเพื่อเกิดเป็นพระอานิสงส์ฟังแล้วเพื่อบังเกิดปัญญาฟังแล้วเพื่อได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อแต่นี้ไปอาตมาภาพก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนามหาจารย์เวสสันดรจาดกในกันท่วน2มีชื่อว่าหิมพานต์ตามแบบโบราณแบบเบาที่ได้ประพฤติปฏิบัติตาม
กันมาแบบล้านนาที่เฮาได้ตั้งใจฟังจนจบตั้ง13กันก็ดีฟังแล้วก็นำไปพินิจพิจารณานำไปใช้ในชีวิตประจำวันสืบต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสาวะเลกะเหตุวตะโตจุตตามัตตรัญโยอากะมะเหสิญากุมชิมหินิพันติติลัมดามธรรมเตสนามาส่วนวาดลานจาพุทธสันดีเตวีกันหับเมาปอน10ประการแล้วนั่งนอกแก้วก็เอาจุติลงมาเกิดจากภาษัทแก้วเวชโยนลงมาปฏิสนในวรองค์แห่งราชเทวีแห่งพระญาสลีมัตตันลาดอยู่ตวนสมา10 เดือนนางเกิดมามีเนื้อตนอันหอมมากนักเป็นไหลท้าด้วยจวงจานเหตุดังอันพระปิตามาตาตั้งสองจริงเบิกบายไว้4ใส่ชื่อว่าพุทธดีงามล้ำเลิศนางแก้วเกิดจำเริญใหญ่ด้วยยาสาปลิวานอันมากนักแต่ดีลีเมื่อถึงกาลอายุ16 ปีขวบเขาเจ้าก็จะลงรูปชมนมพานว่านาอันงามมีผมอันยังลงถึงนองเที่ยวมีไปเกี่ยวขมวดขึ้นมาจุเส้นแลอาตาในกาลยามนั้นพระยาสีวิลาศก็นำมายังราชธิดามาอยู่กับสนใจราชกุมารก็กังกางด้วยเสเวตฉัตรไว้ตีอากะมเหสีเป็นใหญ่แก่นางนาลีนาสนมตั้งหลาย16,000 นางนั้นแลส่วนว่านางพุทธสันดีสีวิลาศกันจุติกาดก้อยจากเมืองบนก็ทะลงสู่พระลังคณะอันงามมาอยู่กับสนใจในเมืองราชพิเศษวันนั้นแลอาทาสโกในกาลนันพระญาอินตาก็ลำเพิงดูว่าปอน10ประการอันกูนาแก่นางพุทธสันดีควรกูสมฤทธิตามกรรมพาธนาแห่งนางสุสิงแดเตตะตานากัลยามนั้นบรมโพธิสัตว์เจ้าก็เสวยลาจะสมบันอยู่ตาวติงสาสวรรค์มีอายุจากเสียงกันจุติกากาจากใดเมื่อเกิดในภาษาเมืองคนพญาอินตาตนรู้เหตุดีแล้วตนแก้วก็เข้าไปสู่สำนักแห่งมหาสัจเจ้าแล้วเก่ากำกวนว่ามาลิสาดูกาลาเจ้าผู้หาทุกข์บ่ได้ในกาลนี้
กวนลงไปเกิดในกำเนิดเมืองคนเอาปาฏิสนในวัลองค์แห่งอากะมเหสีลาจเทวีแห่งสีวิลาศมีนามว่าพุทธันดีปั๊มเป่งปาละมีใจใจเป็นตีไก่ทาลพญาสัพปัญโยกวนจัลแลพญาอินตาเอาปฏิญญาณแก่โพธิสัตว์เจ้าเต่านี้แล้วก็มาปฏิญญาณแห่งเทวบุตรทั้งหลาย60,000 ตนขอฮือลงมาเกิดในเมืองคนในเมื่อสู่แต้นแก้วแห่งตนส่วนมหาสัจเจ้าก็โยนติกากาจากภาษาเวชใจยนลงมาปาฏิสนกำเนิดเกิดในองค์แห่งราชพุทธันดีแม้นว่าเทวดาทั้งหลาย60,000 ตนก็ลงมาปาฏิสนดำเนิดในเฮือนแห่งอำมาตย์ทั้งหลาย60,000 คนจะแลนายเมื่อมหาสันเจ้าลงมาเกิดเอากำเนิดในต้องแห่งนางพุทธันดีโทรหลินีความมักพาธนาในใจใครหือสร้างศาลากวนตาล6 หลังคือแต่ประตูเวียงใจตั้ง4และตีกังเวียงกับตีไก่คุมน้อยละเจนิเวศมักใครหือเป็นเหตุคนตั้งหลายใจเตตานมีผ่ามานวันละ600,000 คำเป็นขนาดส่วนสนใจอลาสามีได้ยินโลละหลินีในใจราชเทวีดังอันจริงหือพรามตั้งหลายตำนายต้วยเหตุหือรู้แจ้งเหตุจุปการพรามตั้งหลายจริงไว้พระบาทไทยสนใจว่าข้าแด่มหาราชเจ้ายังมีสัตว์ตัวหนึ่งวิเศษใจสันเพศสามานมีใจบอนนายในอันใจและเตตานลอยมาเกิดในวรองค์การราชเทวีก็มีแลเต้าสนใจได้ยินคำพามตั้งหลายกล่าวใจจืนยาวเจยบานจริงปงองค์การแก่คนตั้งหลายแต่งเป็นศาลาลายด้วยประการดังกล่าวจำเนียนมาแต่มหาสันเจ้าเกิดมาในข้างกูลมหากษัตริย์ติลาดคนตั้งหลายก็น้อมถวายของฝากนักหนากันนานับบ่ได้โดยเตจานุภาวะเปลี่ยนไทยตนบุญเต้าคุณพระญาตั้งเตศบ่อาจจอดรถอยู่ใดก็น้อมถวายยังบรรณาการมากนักแลส่วนลาเจ้าพุทธันดีก็หักษาคำพาด้วยยาสะปริวันนับประมาณได้10 เดือนบัวละมวลกวนพาสูตรมหาสันเจ้าตนวิเศษนางก็ใครตอดพระเนตรดูยังเวียงจริงได้บอกเต้าสนใจยาลาดฮืออำมาตย์ประดับประดาตกแต่งเวียงฮือวิลาจำเลินตาเหมือนดังเวียงเทวดาบนฟ้าแล้วก็ฮือนางน้องลาหมูเสนาและโยธาแวดล้อมเป็นปริวันด้วยลาชญาณอันวิเศษเพื่อจักตอดพระเนตรยังเวียงใจ
เมื่อนางไปลอดตามกลางตังปอกกาลมกามัสวาดอันจักหือโพธิสัตว์เจ้ากากาจากองค์กะนางก็สำแดงอาการกิ่วต้องนางจังหือบอกเหตุอันแก่เต้าสนใจที่นั้นสนใจยาลาดก็หืออามาตแปลงเฮือนมงคลกวนผาสูตรในที่นั้นแล้วจริงหือคนตั้งหลายเฝ้าแห่นแห่ลอดจุกกรรมจุปายนางพุทธดีก็ได้ลูกใจตนผาเสดอันเกิดในองค์ตนในเรือนมงคลนั้นแลเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าออกจากกัมปะราชเทวีตนบริสุทธิ์วิเศษไข่พันเนตรออกมาเลี้ยวเหยียดมือขวาไปจ่าแม่อัมมาแม่เจ้าข้าอยากหือตานักแก่แต่ดีลีที่นั้นนางลาเจ้าพุทธดีได้ยินแล้วยังลูกแก้วบุตรตาดูกะลาเจ้าลูกนักแก่แม่เขาของมีมากนักแก่บอกเคืองใจเจ้าจากหือตานอันใดก็หือตานตามเปิงใจแด่เตอว่าอันเลวอันตั้งทงอันประกอบเต็มด้วยคำปั้นหนึ่งไว้ในตีไกมือโพธิสัตว์เจ้าเหยียดไปนั้นแลส่วนว่าพระมหาสัจเจ้าเกิดมาหูจาด้วยสาบกับแม่มีสามจาแต่ดิลีปางเมื่อเป็นมโหเตือหนึ่งและเวสสันตลาดและปางเป็นสิทธากุมารเป็นปางสุดซอยในกาลนคนตั้งหลายจริงเบิกบายไร้สลีใส่ชื่อว่าเวสสันตลกุมารเหตุเจ้าเกิดในตำกลางหนทางแห่งปอกาและในวันมหาสันเจ้ากำเนิดเกิดมายังมีจ้างมงคลตัวหนึ่งปกติจรเดินในอากาศนำเอาลูกจ้างตัวหนึ่งมีตัวข่าวมงคลเป็นจ้างมงคลตัวผาเสดมาตั้งไว้ในโรงจ้างมงคลเหตุว่าเป็นจ้างมากำจูสมปานแก่มหาสันเจ้านั้นแลส่วนว่ามหาสันเจ้าก็จำเริญขึ้นโดยใหญ่ด้วยยาสะปาริวานมีกุมารน้อย60,000 คนหากแวดล้อมเป็นปาริวานในเมื่อมหาสัจเจ้าขึ้นใหญ่อายุได้ขวบเขาก็ลาโลนปดเครื่องตั้งมวลหือแก่แม่นมแห่งตนในเมื่อแม่นมตั้งหลายได้ถวายคืนดังเก่ามหาสัจเจ้าก็บ่ฮับเอาแม่นมตั้งหลายจริงถวายเหตุการณ์แก่เต้าบ่ลมสนใจจุปการพระผู้บานปิตาติลาจึงได้ปรงอาจญาวาตานั้นนาล้ำเลิศแล้วอันลูกแก้วหากปันไปจุงไว้แก่แม่นมตั้งหลายจูเยืองแล้วก็ปงเครื่องคำแดงมาฮือแก่ลูกลักใหม่นั้นเล่าส่วนว่ามหาสันเจ้าก็ลาโลนโปดเครื่องประดับอันเป็นตานวันละเก้าคาบจะแล
ในเมื่อโพธิสัตว์เจ้าใส่บอดเศร้าบุญเติงลำเปิงถึงตานแห่งตนดังอันยามนั้นแผ่นดินนาอันสังขญาว่าได้240,000 โยชนก็นันนาก็มาร้องก้องสนันไววันไปมาโดยเขาสิ้นเนรูปัมพันตาเป็นตานแก่พญาโดยตั้งหลายก็ไหวหน้าซึ่งเวียงเจตุตระนครก็อ้อมน้อมก้มไปมาเต้าพระญาอินตาเจ้าฟ้าจมจืนนาอนุโมสาธุการเสียงบันดาลขะคืนแผ่นดินคืนเถิงโสลสมหาพรหมการว่าโพธิสัตว์เจ้าขึ้นมาอายุได้16 ปีเจ้าก็มีปัญญาดีวิเศษเหียนจมเปตตั้งมวลส่วนว่าพระปิตาตนปอดลำเปิงต่อลูกตนมักใครหือสมบัติตั้งมวลจริงท่านถูกเจียนจากำด้วยราชมาตาแห่งตนแม่หือนำราชธิดาพระญาตนบุญมัตตลาชอันเป็นเชื้อชาติราชวงศาตนชื่อนางมัทธิงามวิลาศหือมาเป็นใหญ่แก่นางสนมตั้งหลายอันยังยายได้16,000 นางก็ได้อาภิเษกลูกเลี้ยวบุตรตาเป็นพัญญาบรมนาถในเจตุตระนครก็มีแลมหาสันเจ้าตนเลิศแล้วก็ปกติขึ้นกี่จังแก้วตัวประดับด้วยคำไปเล็งดูศาลาควันตานแห่งตนวันละ6 เตือก็มีแลทางโคในกาลาดนั้นเมืองกาลิงกาลาดฟ้าฝนบ่ฟ้าฝนขาดบ่ตกตามเข้ากายากมากแห้งเหี่ยวบ่ได้เกี่ยวตามฤดูความกันอยากอาหารจูมีมากเจ้าเมืองจวนกันกระทำบาปโจรกรรมกระทำตัวเขตบ้านและแดนเมืองคนนั้นเนืองอยากเข้าก็ไปลุมเล้าที่ควงลวงบอกข่าวสารตั้งปวนแก่พญาเจ้าหือลูข่าวจุปการพระภูมิบาลกะลิงกะลาดจึงมีอาจจะญาวาดูลาเปื้อนตั้งหลายเฮยเฮาจักหืมฝนหาแก้วไหลหลังทางตกลงมาก็ส่งหือคนตั้งหลายเมื่อสู่ยังที่อยู่แห่งตนได้สมาทานอธิษฐานศีล8 ประการนานประมาณ7 วันบอกขาดก็บ่อาจหือฝนตกลงมาได้เต้าไทยจริงกล่าวว่าดูกันละอามาตั้งหลายเฮาจะกระทำกันสันใดเลอามาตั้งหลายจริงไว้ว่าข้าแด่พระยอดไทยราชาพิว่าเจ้าบ่อาจยังมีทาราตกได้พังเอาไทยยังมีราชบุตรตนบุญบ่เศร้าชื่อว่าเวสสันดรในเจตุตระนครนราชลูกเต้าบรมนาถสนใจเจ้ามีใจบ่นายตั้งตานเจ้ามีจังสานงามขาวผ่องไปตั้งใดฝนก็ตกต้องประกาศกากวนราชาเป็นเจ้าพรำไปขอจะแลเมื่อนั้นพรำตั้งหลาย
ก็เดินจรเข้าสู่เจตุตรนครไหวหน้าสู่ศาลาก้อนตาลกินอาหารหลายหลากจินป่ามากมวลมีแล้วไล่ทาด้วยฝุ่นพงธุลีเอาเป็ดเป็นยาจงเตดไปมาเข้าสู่ศาลาก้อนตาลตั้งหนวันออกเพื่อจังเอาจังแก้วปัจจัยซึ่งพระบุญไขเวสสันดรจริงกล่าวว่าข้าแต่มหาราชเจ้าตนภาพเงา4 ปีผู้ข้านี้เป็นตุกไล่มาใครได้ยังจังมงคลตัวแก้วปัจจัยตัวงามสีใสผ่าเสดอันเกิดมาด้วยลาจะสมปานแห่งเจ้าแลตั้งสุดตัวพระมหาสันเจ้าได้ยินพรามขอทานจิงกล่าวว่าดูกะลาพรามเฮยท่านจังขอจังแก้วตัวใดเฮาก็มีใจบ่หวั่นไหวด้วยมัจเจรธรรมจังหือตานแก่ตันเจ้าขานปฏิญญาณจังหือจังแก้วตัวพาเสดไว้เหนือพรามก็ลังไหลทางตกยังน้ำตะขิโนทุกตกเหนือพามแล้วก็หือจังแก้วเป็นตาลวันนั้นแลเมื่อนั้นคนตั้งหลายเขาก็กึ่งเกียรติมหาสันเจ้าก็ลงไกลพระเงาไทยสนใจว่าเทวาคาแด่มหาราชเจ้าพระญาเวสสันดรลูกเจ้ากระทำผิดแบบเบาโบราณได้หือตาจ้างเป็นตาลแก่พรามกาลิงกาลาดเจ้าเจือจาดขอทานเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าได้ยินอำมาตย์เล่าจาคานก็มีใจบ่บานจมจืนหอมหืนและยินดีดูกาลาอามาตย์ตั้งหลายจะเจ้าเมืองจะขับเฮาหืนอีได้ออกจากไปอยู่ป่าไม้และกิลีเหตุใดหือตาลจางเพื่อแก้วเฮานั้นก็จากได้หือตาลอย่างละ700เป็นขนาดเจ้าเมืองจุงหือโอกาสบ่มื้อนานเฮาจังหือตาลวันผูกนี่เตอกันว่าแล้วมหาสันเจ้าก็ได้พิจารณาซึ่งมหาตาลก็เข้าไปสู่นางแก้วลาจะมาทีจากกรรมดีโดยนางอากาและจญาตามกรรมมีแต่เก่าพระราชาเจ้าหากยอตานก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แหละนะกาตาปุญญาตังกองบุญเฮาได้สร้างสมไฟอ้างจุเยืองจุประกาบ่มีภัยมันมาตกเกี่ยวข้องตาอันตั้งหลายได้สมความมุ่งมาตรปรารถนาดังกล่าวมานี่แหละนะเห
สังวันนาหิมมาปานปาลิเชตยาห้องเหตุหิมมาปานอันประดับประดาไปด้วยกาถาวาได้134 กาถาก็บังคมสมเลสเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล้วลำดับต่อไปตั้งจิตตั้งใจฮับปอนยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถากัมมะกัมภาธนาแห่งเจ้ามูลสัทธาตั้นตั้งหลายมีด้วยประการชันใดดังอันก็ดีสมิจันตุก็ของปานุดมสมฤทธิจุเยื่องจุปการโดยอานิสงส์แห่งการตานการฟังพระธรรมเทศนาก็ดีได้เฮมีปัญญายอดเยยยานให้ได้กินได้ตานเหมือนพระเวสสันดรจุผู้จุคนนั้นจุงจักมีแต่งแต่ดีรีชัยยสิทธิทานังลาพังโสธีภะกายังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังบุตรีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาชันตุมาเตภวตันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาสีริสานิจังบุทธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังกันหินมะปานกันที่2ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยในเมตตาธรรมของท่านปลัดวรัญยูวรปัญญาเมตีวัดสันปะเหียนตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนอันได้เมตตามาเทศนาธรรมเวสสันดรจาดกอันเป็นกันที่2ก็คือกันหินมะปานอันมี134พระคาถาที่ได้กล่าวเกี่ยวกับการฮือตามจ้างกู้บ้านกู้เมืองของพระเวสสันดรผู้มีจิตเมตตาเมื่อกังเมืองจากเมืองกาลินกลาด8 คนได้เดินมาขอจ้างปัจจยนาเพนนั่นเป็นจ้างเพื่อมงคลผู้บารมี
ประธรรมเทศนาเวสสันดรจาดกกันที่3ตาหนักกันอันเฮาทุกคนทุกท่านได้รับความเมตตาจากท่านพระครูเทพวงศ์ประสิทธิ์เจ้าวาดวัดเทพประสิทธิ์ต้นเฮือดอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตามาเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนามหาจารย์จาดกตาลกันกันกันนี้อันมี209วรรคถาวันนี้ท่านอาจารย์พระครูก็ประจังยมธรรมเทศเรียบร้อยขอได้รับเกียรติเรียนเชิญครับท่านอาจารย์ดร.สมภพพาจรทิศครับเป็นตัวแทนในการจุดเตียนบาตรน้ำมนต์ครับขอกราบเรียนเชิญครับธรรมเทศนากันทวนสองชื่อหิมปานก็ปริโยสารมีนจอดก็มารอธนกันบ่อสาวเมื่อนอพระเจ้าเขาของเป็นตันเจ้าเมืองใจบานผ่องแผ้วฮับตาแล้วลวดหนีไปดังพักคาถาไทยบอกไว้นับอ่านได้209พระคาถาขออาราธนาลูกศิษย์พระเจ้าตนสัสวาสนั่งขึ้นธรรมาสแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาราธนังกาโลมาสันทาวเลยมหามูลสัทธาตั้งหลายตั้งยิงและใจถลำแล้วแถวเท่าตีปากันมานินังเต้าปากันมานินังเฝ้าอยู่ฟังดีคนเป็นฆราวาสนั้นหือมีศีล5ใส่สลีรักษาดีๆอย่าได้ดังโปรยการโกงอย่าได้มีหัวลงหมดแมงใจอ่านว่าสัจจะศีลนั้นก็แล้วแต่จิตใจควรดีปากันรักษาไปจุนเสียงจีวังดังอ่านศีลข้อเก่านั้นจือปานาบอกว่าป่าใดๆป่าบวกป่าร้องกุ้งนิ้วป่าฟ้าสัตว์ตัวที่มีวิญญาณบอกกวนบุบตีไล่ข้าพดาสัตว์อันอยู่ลุ่มฟ้าตัวมีชีวิตหนออินทรีย์
งบาทกองมัดจองเขียนตีเพื่อนหือมีใจผานีแผ่ไปกว้างกว้างอย่าได้อยู่ตามตาต่างพกยิงกว่างและยิงฟันปาคืนใส่แห้วใส่คนเขาก็มาจ้างสารพ่องก็มาใส่เบ็ดกองกันก็โกนเขียนน้อยปูนดีเวตนาใจน้อยเขียนน้อยวิตวิ่งเต้นอยู่ไปมาต้อนแห่สุ่มร้อมตั้งซ้อมและงุ้มป่าสอกูบกลางนาหาห้อยใส่คองแป้งบ่วงบาดกองล่อเอาป่าออกวังเย็นกำปืนและหน้าไม้ยิงวอกและยิงเห็นอยู่กระตำตีดงยินพงยิงเสือโครงแผ่วสัตว์อันใดก็แล้วอย่าได้ฆ่าขาดจีวังศีลข้อที่สองนั้นบอกว่าสัมปันติสิ่งสังสารอันเป็นอตินนาตานางบดีลักษ์ของเปื้อนต่างผู้ของตีเจ้าเปื้อนบ่รู้อนุญาตลงวางศีลข้อที่สามนั้นกาเมสุมิสาจารอันนี้เป็นภัยยามานบดีเสพสูบมีผัวเมียได้บดีมีจูนอกใจผัวภัยมีมานบางพ้องบได้ยาร้างจะเอาไปขว้างเสียที่ไหนกันผิดกู้ก็ต้องว่าผิดธรรมผิดศีลพระเจ้าศีลข้อที่สี่นั้นแล้วบ่องเฮอจุไลหลอกลวงพระศีลข้อที่ห้านั้นบ่องเฮอกินน้ำย่อยกุนหม้อขางต้มแล้วมันไหลออกรินหลังพูดออกนอกกรอง กายเป็นวายออกจองตกใส่ขวดได้หนอปอปานคือว่าสุราสิ่งเสพติดเพื่อนก็ถึงห้ามเหมือนกันบางพ้องกินเหล้าแล้วเดือดนานวิตวิ่งเต้นอยู่ไปมาบางพ้องกินแล้ว
บ่รู้จังพ่อแม่ปิตามาตาตบอกจาวาหาลูกไผ่สุโรได้ตันตั้งหลายได้ยินดังนี้แล้วสายขอจุงได้ปากันจำไว้จูคนความชั่วก็หลีกหนีความดีฮือน้อมนำมาใส่ตนเตียงจะเป็นมงคลเป็นบุญกุศลติดตามตัวเราไปใจบุญอันนี้สายจากป่าเราได้ปนตกหนอตังมวลก็มีด้วยพระการดังตีใดกิตนามานี่แหละนายหนึ่งและเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโคนสันเต็มปิงโคนเต็มวิมปุนตันสาเมกันตาสาสนังอากาตังกินนุโคกันโลติอาหังกันตัวเจนิสามิติปฏิสันนโยเกนกันตัวเสลิสัญญนากัพตัวเลทิตาเตสังสลปังสุตตวากัลโลนังปลิเตวังลำดับธรรมเทศนามันเถิงข้าสัทลาสองพี่น้องอยู่ในห้องเจียนจากกันเมื่อนานนางลาจาผู้สดีก็จริงมีจะลำเปิงลาจะหอละไทยตีในใจว่าข่าวสารอันใดแสบไม่ปังหือใดใจเคิงมารอดมาเถิงลูกโกสานี้จะเป็นเหตุอันใดกวนกูจังไปหาเหือรู้และว่าอันตมัดทางปะกาเซนโตสัทธาอาหาเตสังลาละปิตังสุนตวานดังนี้เป็นเก่าอันพระเจ้าเทศนาว่าภิกขเวดูลาภิกขุทั้งหลายนางสายใจผู้สดีตนแม่เชื่อเต้าแต่ลาจะวงศาได้ยินคำจาที่ถอยจะอ่อนอ้อยแห่งโลกตั้งสององค์นางบดถลงอยู่ใดแม่ก็มาลองล้ำให้ไปมาว่ากวนกูกินยาปิดงวนตายอันนานอันเนิงก็เป่าตกภาษาตั้งลายอันเนิงจังมัดคอตายโดยเจืองลูกกูได้ตานจ้างเผือกดังอันเจ้าปาลาเขาก็มาขับลูกกูนี่ลูกกูดีลำเปิงจะใจดังนี้หาความทันีบ่อนใดเป็นตีเข้าไกล
แห่งยาจกคนยางอุ้มปันทางป้อมแม่คนเท่าแก่วงศาเป็นเต้าพญาและพี่น้องบ่พิษแผ่ของสันใดเจ้าเมืองตั้งหลายปล่อยว่ามาขับลูกโกหาโทษบ่ได้เหินนี้จากเมืองไปนั้นจานางพญาโพสดีลำให้สันนี้แล้วแม่มาตาก็มาเล่าลมเอาลูกแก้วใส่ใจไปสู้ปรมาสันใจตนผัวแล้วนางนอแก้วก็มากล่าวกันธามัทุเนวาปริตานีอัมปาวาปันติตาสมะเอวังดังนี้ข้าแต่มหาราชเจ้าอันว่าหังเพิงตัวแม่บ่มีแหลมก็ได้แก่เฝ้าแนมบ่ได้คนเข้าใกล้เอากินง่ายสันใดอันนึงไม้หมากม่วงต้นใดเป็นโลมหาคนปลูกหังสาบ่อนใดเตียนยอมเป็นแก่สาทานสันใดบ้านเมืองมหาราชเจ้าจังเป็นสาทานแก่เต้าพระยาฟงใจหานต่างเตียนเหตุมหาราชเจ้าคำลูกเต่าตนนี้กันพระบุญมีตนแก่เท่าถอยหลีปนจังหาลูกตนบ่อนใดก็จักเดือดไม้ตีในองค์เหมือนดังราชหงส์ปีกหักตั้งกูนอนซบเศร้าอยู่เนื้อเปิกตมดังนั้นบัดนี้มหาราชเจ้าขับลูกเต้าเฮินนี้ฟังคำเจ้าสีปีมาสนสอเต้าบ่ตานได้เอาใจติดต่อพิจารณาขอมหาราชเจ้าอย่าได้ขับลูกเต่าเหล่านี้แด่เตอพญาสลีสันใจได้ยินดังอ่านจึงกล่าวเป็นคาถาวดุลานางผู้สดีเฮยเต้าพระญาตนได้ปฏิบัติบ่จบใจเจ้าเมืองขับหนีไปตามจรีนเราก็บ่ได้มั่งตามบัวลานจังเป็นไปตามการเจ้าเมืองมากล่าวขับลูกเต่าเหล่าไปบ่ใจเกิดแต่นายใจกูตนปอดลูกฮักหนอใส่ใจกูก็ฮักลูกกูเพียงหอระไทยข้าคอยและนางราชาผู้สดีได้ยินคำอันมีดังอันก็กระโสดโอดอยู่บ่ได้ร้องลำให้หนอไปมาอันว่าโจ้ตุงใจนี่นาก็มาญาติยายไปก่อนนามีตั้งฝูงม้าและอันคำก็มางามดังดอกกันนิกามาวังว่าแวดล้อมยอมยุดเจ้าลูกกูไปบัดนี้ลูกกูก็จังละตุงใจและจ้อน้อยเข้าสู่ข้าคอยป่าไม้อารัญญาบัดนี้ลูกกูก็จังละตั้งตุงใจและจ้อน้อยเตียวข้าคอยสู่ดงเขียวไปตนเดียวในป่าดังเรือนั้นจาลูกกูนินนาเคยอยู่อุดมมีสากสมอันพระเพืองเข้าเครื่องแห่และเหลืองดังปีกแมงต้มคาม
โยทหารพองก็เข้าแผ่ดำแผ่แดงและสมีดังแสงสุริยาปะกันมาเวทล้อมเป็นปริวารไปก่อนหน้าและตามหลังวันนี้ลูกกูก่อนจังเตียวเข้าสู่ดงเขียวป่าไม้ดังเรือนั้นจานางลาจะมาทีสาลีลูกไปร้านอันเคยอยู่ภาษาสุขสลีนุ่งผ้ากาสีแป้งกามบ้านนี้นางจังไปอยู่ป่านุ่งผ้าเปลือกไม้ของกามดังเรือจะนั่งพญาจังอดใจได้เอ็นดูลูกไปแม่หอระไทยนางเคยไปโดยยัวยานสีวิกายบัดนี้นางจังไปโดยตีนเป่าแต่แลอันหนึ่งนางพระยาไปตีใดก็จักมีนางนาสนมตามตัวไปบอกขานบัดนี้เป็นตุกอาจนานจังเขาสู้ป่าไม้ดงเขียวลูกไปแม่ผู้เดียวก่อนจังไปดังอันนั้นจาตั้งแต่ก่อนมากันนางได้ยินเสียงจิ้งจอกอันออกมาห้องระแวงได้ยินเสียงนกเก้าแยงมาห้องแขวกเมื่อย่ำคืนนางตกใจเตือนนางหัวปองใจสั่นเป็นดังพี่แม่หมดเข้าตื่นสิ่งกันว่านางยิงจังอดอยู่ได้เสียงนกในป่าไม้ปุ่นดีกว่ายามนั้นนางนาสนมเจ้าแม่นางเท่าแก่เฮือนหลวงตั้งหลายได้ยินเสียงสายแห่พายแห่งนางนาไทยโพสดีดียินตกใจมีสปาป่าก้อนวายนามาจุ่มนุมการคนตั้งหลายในขกูลตั้งสองคนบอกอ่านจังถ้าลงตนอยู่ใดก็ลองล้ำหายเต้าไปเป็นดังกิ่งไม้อันอ่อนก้อมไปมาลมพัดมาเปิกใส่นางก็มาลองล้ำหายสันนันตะมาทางปะกะเซนโตสันทาอังหาสลปิตังสุตวาดูแลพิงโคตั้งหลายนางนาสนมเจ้าแม่นางเท่าแก่สีวิกัญญาตั้งลูกเสนาและลูกเต้าปะกันมาจุดด่านดาวจุ่มนุมกันว่านั่งเขาหันลาจะพุทธดีลำไห้เขาก็อดบอดได้เต้าป่วยไปเป็นดังไม้กิ่งก้อมและน้ำอาธามหาสันตุเมื่อนั้นส่วนว่ามหาโพธิสัตว์เจ้าตกวันโลนลุงเจ้ากินง่ายเจ้าก็คงควายอาบองค์สะลงเกตเก่านุ่งเครื่องเต้าพญาสวยเข้านามโภชนาหารมีลดหลายพังการมีหมู่คนเป็นปริวารแวดล้อมก็มาพร้อมกันไปสู่กวนตาลมายามเจ้าเพื่อจักไปเขาคือของเป็นตาลจริงโปงอาจยาแก่นายนักการอามาน
วันดังนิวัฏฐานิวัฏฐากามันนังโสนดันนังเตทวลุนีโภจนังโภจนาทีนังสัมมาเตวะดังนี้ดูแลอามาตั้งหลายฝูงยิ่งใจคนใดมีใจใฝ่มักใครใดตั้งเสื้อผ้าจินป่าและอาหารต้านจุงดาตานพร่ำพร้อมใจอ่อนน้อมยินดีอย่าได้ตีและด่าอย่าโจกตั้งหลายจุงฮือเขาสบายอิ่มโดยเขาน้ำและอาหารอย่าจักกะอย่าจกตั้งหลายก็ยังอดบ่ได้ร้องลำหายกิ้งเกือกไปมามหาลาจะเจ้าตนบุญแพงเฮอจำเลินแก่เจ้า4 ปีบ้านนี้จังได้หนีเจียนจางจักได้พรางไปบ่อยู่ตู่ข้าตั้งหลายจักหาตีเปิงบ่ได้เป็นดังต้นไม้มีลมกว้างอันตานตั้งหลายก็มาอ้างตัดเสียผลตัวดูแลเจ้าตั้งหลายไม่มีต้นมีหน่วยล้วนลูกก็มางามบานอาจอ้างมีลมกว้างสัญญาเกิดมามีในหนทางตีไกลเป็นที่อาศัยแห่งคนตั้งหลายโพนใดโพนหนึ่งตัดไม้ต้นนั้นเสียเจ้าเมือง4 ปีมีโกฏะอันมากขับพญาเวสันตรลานฮือใดปัดพลางเมืองไปก็อุปไม่ดังอันดูราเจ้าเหล่าตั้งหลายมวลมางขี้ญาอันจังขับเจ้าพญาเวสันตรลาดเฮือใดปัดพลากจากป่าลานด้วยกรรมเจ้าเมืองมาสนสอแก่เต้าตนปอนลวดขับนี้เป็นอันบดดีบดยอมบ่พระกอบโดยกองทำต้านฮือต้านเงินคำจังมายัวลิญาณภากฏใดสิ่งละ700สัตตมหาทานอันนี้มีกุศลบ่น้อยเมื่อใดดังอันกาละยามนานอาสัจญานะก็มาเกิดก่อนเป็นต้นว่าแผ่นดินร้องอืดโอยคลางเป็นต้นว่าแผ่นดินร้องอืดโอยคลางเป็นว่าดังจักปังไปก็ด้วยเลเตจะลิธีอันใดปริจากะตานแห่งมหาโพธิสัตว์เจ้าอันทาในกาลยามนั้นเทวตายุเทวดาตั้งหลายก็ไปบอกกล่าวแก่พญาตั้งหลายในสักกะจุมปุติพญาเวสันตรลเจ้าตนเป็นใหญ่จังโปรดปล่อยหือมหาทานแล้วเต้าตนแก้วจังเข้าสู่ปางหิมปานเหตุนันนาเต้าพญาตั้งหลายมีมวลมากก็มารับตานจากเจ้าเวสันตรลาลอยเลืองแล้วก็ขึ้นเมื่อสู่บ้านเมืองแห่งตนโดยเหตุเทวดาบาลโดนดังอันมหาโพธิสัตว์เจ้าตามทางปังกาเซนตุ
สัทธาอาหาอมันตยิธาละจะนังธรรมิกังวรังอวรุทธสิมังเตววังกังกัสสามีพิงเขาเวนดุลาภิกขุตั้งหลายพญาเวสันตลาดก็เข้าไปสู่ภาษาทลาจปิตาขาบตนสาแก่พ่อเจ้าบัดนี้ข้าลูกเต่าก็ได้ภาษาตั้งเป็นตาลยังจังสารมหาลาเจ้าก็ว่าบทดีข้าจักนี้บ่โยจังเข้าโศกหิมปานอันวานเต้าพระญาตนใดบ่อิ่มในกามกุลตั้งหาดังอ่านเต้าพญาฝูงนั้นก็ย่อมจะเข้าอำนาจแห่งมัจจุลาจารโดยอันหลงก็มีสันใดมหาลาเจ้าก็จะเป็นดังนั้นส่วนว่าข้าผู้เป็นโลกก็มาสุขยินดีด้วยสลีสัมปันติแห่งตนกองหือตานจ้างมังกละมงคลตัวพระเสดอันเกิดมาแต่บุญสมปานแห่งข้าพระเจ้าฟ้าฟังกรรมสนสอว่าจังล้มหนอเมืองวายขับขณีหาไก่เจนข้างก็จะไปปั้มเปงปุญญาลายสีเมตตาปาละมีในป่าไม้ก็จริงมาขาบไว้อำลาพญาเวสันตลาดกล่าวดังนี้แก่พระปอลาจะปิตาแล้วพระตนแก้วก็ไปสู่สำนักลาจามารดาก็อำลานางพระญาตนแม่ขออนุญาตแก่นางผู้สันดีว่าข้าแด่แม่เตวีเจ้าฟ้าข้าก็มาขออนุญาโตข้าไปบวชเป็นจีขีญาอันเป็นราศีอยู่ในป่าบ่เป็นก็มาเป็นตีเปิงใจแก่ข้าปุ้นประมาณข้าได้หือตานจ้างแห่งข้าพองก็ว่าข้านี้ร้ายบ่ดีเจ้า4 ปีมาสนสอว่าข้าจังลมหล่อเมืองตนขับข้านี้ออกจากเพื่อได้ปัดพรางจากเมืองไปข้าจะไปเสพทุกในป่ากว้างเป็นที่อยู่แห่จางเสื่อมีไปบวชเป็นราศีในป่าไม้ก่อนจังใดกระทำบุญใจเล่นนาตีนั้นนางลาจะผู้สดีได้ยินคำอันลูกหากได้กล่าวจริงต่อจริงตันถอยกล่าวกัทธาอนุจานามิตังปุตตาปัมปัญจเตสมิจันโตดูลาเจ้าลูกหากแก่แม่ก็อนุญาตแก่ปุตตาจะไปจำศีลภาวนาที่ป่ากว้างจึงไปเสมสร้างเสวยบุญอันจักเป็นกุลแก่เจ้าถ้าลาบต่อเต่าหญาวจีวังโดยมีดังอันนางมาทีงามบ่เศร้าก็อยู่กำลูกเต่าตั้งสองนางจักปองกะตำใดดังหรือจาเวสันตลาผู้บานบุญกว้างก็มากล่าวอ้างลาจะมาตาม
ว่าข้าแด่แม่พญาเป็นเจ้าข้านี้บ่มักจวนผู้อื่นเราใดไปแม้นว่าข้ายิงใจช่วยใจข้าก็จังอดบ่ได้เอาไปพี่ว่านางมาทีมีใจมังใครติดตามไตเข้าไปก็จุงตามใจนางแด่เตว่าอ่านตะโตราชาเมื่อนั้นเต้าปรมาสันใจตนปู่จักขอฮือนางลูกป้อยอยู่กับหลานจริงกล่าวกำหวานอ่อนอ้อยจะที่ถ้อยกำงามว่าดูลานางนงลามมาทีลูกไปนางเคยได้ลวดลายและลาตาด้วยจันแดงทุกคำเจ้าบ้านนี้เจ้าจังว่าใดทะลงเหือไข่ไหลลงยะอันเนืองนางเคยนุ่งผ้ากาสีเป็นกาบัดนี้นางจังเข้าสู่ป่านุ่งผ้าเปลือกไม้กองคาดังเรือจานางจังอดอยู่ใดตุกในป่าไม้เตียงจักมีก็ขอเชิญเอาเจ้ามาที่อดอยู่ใดก้อยออกใจเลี้ยงหลานปู่ในเมืองแดเตอตีนานนางลาจะมาที่จริงไว้พระบาทไทยปิตาคาแดมหาลาจะเจ้ากันวันคาลูกเต่าได้ปัดพรากจากลูกเจ้าราชเวสสันดรเต็มว่าจังได้นอนบนภาษาคำนางน่าสนมจำนำแวดล้อมเห็นแห่อ้อมเป็นปริวารก่อหาสุขสำราญบ่ได้ข้าก็จังเข้าสู่ป่าไม้เป็นเปื้อนพระเงาทายลาจะสามีดังอันจะแลเมื่อนานพญาสันใจจริงกล่าวดูลาเจ้ามาทีในกิลีป่าไม้อันเป็นป่าใหญ่ดงนามีกำลังอดสร้างหาก่อนยางเป็นที่ลำบากแต่ดีลีซัดในดงลีปูนดีกลัวคือว่าแมงบงหย่อยงตัวเต้นไต่คบเจ็บมีตั้งจากเคบและแมงปองมีตั้งเหลือบและยุงบินยะยองยะใหญ่แม่เพิ่งไต่ตอมตนพระการนึงงูเหลือมมุนตัวใหญ่หาปิดบ่ได้อยู่ดงรีมีกำลังดีมากนักหนานอนขวางกาอยู่ข้างแม่น้ำลอยสัตว์อันใดมาถูกบ่วงมันก็กวัดเกี่ยวล้วงหลอบลื่นกินอันหนึ่งมีตั้งมีเท่าดำนินใหญ่มาเป็นเนื้อกากะนองมันจังป่องคบเลยไล่กับกว่าใดหือตายแม่นป่อใจเล่นขึ้นต้นไม้ก็บ่ปนใดสักคนอันหนึ่งควายเถื่อนโจรอยู่เป็นโมลีอยู่ข้างน้ำแม่โสตุมนาตีมีเขาลีไปเลี่ยมควิดแมนหันคนเล่นมันก็ควิดมาอยู่ไกลอันหนึ่งนางก็จังได้หันแม่งัวมันข้างลูกตัวอยู่ใจหันคนมาใกล้ควิดตายพระการหนึ่งเจ้าก็จะได้หันไม่ตั้งหมู่กลางอยู่ไม้และวองมันจังหลอนหลอกนาคนมันอยู่บนกาไม้ก็จักได้เป็นภัยลูกพ่อมีขวัญอ่อนมากนางนามาทลา
ได้ยินเสียงสิงกะละจิงจอกมันก็มาร้องตีในเมืองเจ้าก็มีใจเครื่องสะดวงจิตสั่นฟุ้งควันนียามนั้นนางมาทีก็ไหวพระบาทสันใจข้าแด่จอมใจหนอฟ้าเจ้าได้บอกข้าซึ่งภัยข้าก็อดใจบ่อยู่ข้าก็จักไปเป็นกู้พระราชเวสสันดรและนาอภิญาติกุเลอันเดิงนายิงอันหาผัวบ่ได้แม้นอยู่ใกล้พี่น้องข้าโกนมีเงินคำตูนตั้งไว้ก็ยังได้ยินคำด่าย่อแกญาติกาพี่น้องใจมิตรสหายเปื้อนบ้านตานก็จักดูแควนข้าก็ขอเล่นไปตามตัวพระบาทเข้าป่าไม้อาลานยังนาการนาตีอนุตากาน้ำแม่อันใดหาน้ำบ่อใดโลกก็มากล่าวไว้ว่าเป็นน้ำแม่เป่าดมได้บ้านเมืองหาเจ้านายบ่อใดเมืองนันใสก็จะเป็นเมืองเป่าเสียสลีมีสันใดยิงตั้งหลายฟุงใดมีปีใจว่าได้10 คนแต่ว่าปล่อยหาผัวตูนบ่ได้ยิงตั้งหลายฝูงนั้นสายต้านก็มากล่าวไว้เป็นแม่ห่างตุกปางอ่างจริงจังเอาทัจโจรัฐสาอันเนิงอันว่าจอน้อยและตุงใจยกใหญ่ๆปกหัวรถก็มาพากดแต่ตีไกลไฟมีไหนที่ใดก็พากดควรออกมาเต้าพญาก็พากดแก่บ้านแก่เมืองว่าเป็นใหญ่ผู้ใจอันเป็นผัวก็มาพาโกดแก่ยิงตั้งหลายในโลกยามเมื่อผัวตุกโศกอย่างไรหาเข้าของบ่ได้เข็นใจยิงผู้นั้นไปตามบอกขานยามเมื่อผัวสวยละจะสัมปติเป็นข้าสัตถลาเต้าพญาตนใหญ่ยิงผู้นั้นก็จะพากดใดเป็นดีกับด้วยผัวตนมีดังอันยิงผู้นั้นเทวดาก็มาสักเสริญดังอันยามอันใดผัวตนทุกข์ลำบากบ่ละเสียเหตุนั้นข้าผู้เป็นเมียก็ขอลาโลดโปดเอาพากาสีข้าก็จักไปนุ่งผ้าเปลือกไม้เป็นจีตามพระญาเจ้าข้าก่อนจังไปบวชตามผัวสะเวยอันสภาวะตนตัวบ่เป็นแม่ไม้แม่ห่างตุกอ้างว้างถนัดใจแก่ยิ่งดังหลายในโลกเป็นอันมากกันข้าใดปัดพลางลูกพระเจ้าฟ้าแม่นว่าได้เป็นใหญ่แก่เนื้อหน้าแผ่นดินสมุทรทิพแดนแม่นมีเงินคำแก้วแหวนกองอันใหญ่ก็หาสุขบ่ได้แต่ดีลียิ่งผู้ใดเมื่อผัวตนดีมีสุขบ่พลากคางยามเมื่อห่างใจ
จากสมบัติมีใจวังกัดบ่เอือบ่ไปเพื่อตันผู้อื่นมักตื่นสุขสนุกตัวข้าก็มากลัวใจแม่ยิงฝูงนอนและนานมหาลาจามาติงสัมปังกาโพสนางเมื่อนั้นเต้าพญาสนใจตนพ่อก็จริงจะต่อนางมาทีพ่อจากำดีตั้นต่อเจ้าบ่มีใจหม้อขับตามจะเข้าดงรามป่าไม้พ่อก็ห้ามบ่ได้ตามใจเต้าวาสลีนงไว้หลานโปเจ้าจุงละไว้อยู่เวจญานฮือปอนได้หันลานกำพร้าเหมือนดังได้หันนาเจ้าตั้งสองละจะปุตติเมื่อนั้นนางมาทีตีไว้พระบาทไทยปิตาคาเดลาจะมหาลาจะเจ้าลูกเต้าข้าก็มาฮักเหมือนชีวิตบ่อาจจังปิดไปได้ข้าทั้งสองก็จังยินดีในป่าไม้เพราะได้หานหน้าลูกไทยตั้งสองเหมือนนั้นเต้าปรมาสันใจก็มากล่าวว่ากุมมารหลานตั้งกูเคยได้เสวยอยู่อาหารมีรสอันหวานหลายพระการเจือจานโดยจิ้นป่าอาหารดีได้หลานกูจังไปกินได้ยังลูกไม่แหล่หัวมันพระการเนืองหลานกูเคยไปแอวเล่นวิดวิ่งเต้นด้วยยัวยานสีวิกายคำบ่พางและจะลดมาลากจนไปหลานกูก็จักเตียวตังก้อยดังหรือใดในกลางป่าไม้นำนาอันนึงหลานกูเคยนอนในพังกาภาษาอันองอาจโดยจ่อฟ้าและยองปีมีป่องอันดีหับไว้บ้านนี้หลานกูก็จังไปนอนตีเก้าไม้ดังหรือจ่าหลานกูเคยนอนบนเต้นคำอันวิราชมีเสือสาดโหจนาบันนิลันทั้งสองจังได้นอนเนื้อดินและหญ้าดังอ่อนและนาเอวางกาเลในเมื่อเต้าปรมาสันใจได้เจียนจาดังอันขึ้นนานไปรุ่งสายฟ้าปุ้งขึ้นมาสารทีก็มาตกแต่งดาลาจ้าโลดและหยวญาณอันจรโดยสินโทมมาตัวใหญ่เอาไปไว้ตีไกลาจะมุนเตียนเต้าพญาเวสสันดรและจะมาทีลูกไปไว้พ่อผัวแล้วก็มาสั่งอำลานาสนมกัญญาเจ้าแม่นางเท่าแก่เฮือนหลวงแล้วก็เอาลูกแก้วทั้งสองขี่ก่อนนานั่งอยู่ท่ามหาสัจเจ้าก็มีวันนอนและนาส่วนอันว่าพญาเวสสันตรราชก็มาเสด็จขึ้นขี่รถดาไปตีได้คนต่างหลายมีแขวนมางเจ้าก็สัญญาณลดลากไปสั่งอำลาดูแลเท่าแก่ตั้งพ่อแม่และยิ่งใจตู่ข้าตั้งหลายพ่อแม่ลูกจังเอากันไปปลูกสร้างอยู่ปากกว้างหิมปานต้นตั้งหลายจงมีใจบ้านบอกขาดหาพญาติบ่ได้สวัสดี
จงอย่ามีความพระมาทอย่าได้ขาดซึ่งกองบุญมหาสันเจ้าก็ลาโลดโปดเอายังเครื่องประดับตั้งลายฮือตานไป18 คาบเสด็จออกจากเวียงไปมีใจมังใครเลวดูภาษาดลาจะมนเตียนยามนั้นนาปัทวีโกลาหลังอันว่าแผ่นดินนาหาจิตใจบ่ได้เหมือนดังมีใจขวัดเคินเฮโลดเหลวยืนต่อวายนาล้อเข้าเวียงใจเล่งแลไปหันภาษาดอันเป็นราชมนเตียนพ่อแม่แห่งตนอาสาจันไปบนเกิดก้องแผ่นดินร้องอืดโอยคลางก็เกิดมีปางอันโดยคุณนาดังอันและนาเอ็นดูเต้าพญาจักพรางได้หนีออกจากกันไปมหาสัจเจ้าเล็งดูแล้วดังอันกองหืนางนอแก้วลาจะมาตีเล็งดูดีแถมเล่าอันว่าอันดูลานางลาจะมาทีนุจนาฏอันว่าภาษามนเตียนเป็นที่สนุกสะเทียนถูกเนื้อเป็นที่เอื้ออาสรายแห่งพ่อแม่เราตนพาเสดงามล้ำเลิศเวใจโยนเล่าจักเอาตนได้ปัดพลากนี้ละจากไปไกลยามนานมหาสัจเจ้าจังใครดายังอามาตอันเป็นสหญาติตามตน60,000 คนเป็นขนาดข้าเจ้าก็จริงเฮือเขาลีลานขึ้นสู่เมืองเต้าบุญเรื่องก็ขับรถไปตามมักกะจากกำนางนอนเนาดูละเจ้ามาทีพิวัญญาโจกฝุงใดโตยมาขอดังอ่านนางจุงปิดยารานาญาโจกฝุงนานกูปีจากฮือตานว่าอันแล้วนางนอแก้วลาจะกัญญาก็เล็งหันญาจกอันมาขอตานยามนอนพระมนาจารย์6 คนเป็นขนาดบ่อาจจังฮือเมื่อยามมหาตานาเขาก็ตวยมาไปลูนดังอันเรามาทีนอนเนาหันเข้ามาจิ้มไกลก็บอกพาเงาท้ายราชาว่าญาจุกมาดังอ่อนยามนั้นพระก็มาเฮือนอตานไปญาจกมาดังอ่อนยามนั้นเจ้าก็เอารถยังท่าเราญาโจกเข้าตันแล้วก็ขอเอาม้าแก้ว4 ตัวมหาโพธิสัตว์เจ้ากองฮือตันไปดังอันและนาเขาก็มาขอเอาแล้วยังมา4 ตัวดังอันเตวตาโยเทวดา4 ตนวิเศษก็มาเนลมิตเป็นเหมือนดังละมั่ง4 ตัวเอาหัวมาซ่อนแอกแล้วก็มาลากจนไปพระบัวไข่กับก็มาจากกำนางนอละมัททีดูลาเตวีน้องปีเจ้าจงเล่งดูทีละมั่ง4 ตัวอันมีรูปงามดีดังคำก็มานำละจะลดเราไปเหมือนดังมาอาจารย์ในซ่อนลาง
กาละยามนันเตวบุตรสีตนพาโกดดังอ่านพรามก็มาตัวหลังมาตันมาขอมาหาสัจเจ้าแล้วก็ขอเอายังราจะลดนั้นเล่าเจ้าก็ยังลูกเต่าและเมียตนแล้วก็มาปลดไปลาจะลดเป็นตาลแก่พรามวันนานก่อนว่าเต้าหูตาลลดแล้วนางนอแก้วลาจะมาทีสองสลีลูกหลักลาดหือก้อยกราดลงดินพญาก็เตียวตีนตั้งพ่อแม่ลูกสี่ตนเพื่อจังเตียวโหนเข้าสู่ป่าไม้เอากันไต่ตังไปมหาสัจเจ้าจิงจะไข่กำโดยลาจะมาทีกัญญาวดุรามาทีจุงเอากันหาผู้นองก็ยังปองว่าแขวนเบาส่วนว่าปีจับเอาจาลีอันนักนามหาคาสัตทลาจากการดังนี้แล้วก็อุ้มลูกแก้วสองพระองค์คำสละเด็ดเข้าสู่ป่าไม้หิมะปานดังอ่านปริโยสานเนสมควรแก่เวลาขอลวดวางลงกันว่าเทศนาบ่เป็นที่ถูกต้องใจจุงขอท่านผู้ฟังจุคนคนจงได้หืออภัยมาอิติวุตาปากาเลนะก็มีโดยพระการดังตีใดเตสนามานี่และนาตานากันดังปาลิสุทางนิทิตังหิญามสังวันละนายังตานาขันปริเศษอันประดับประดาสลูกเป็ดกาถาว่าได้209ภาคาถาก็บังกรมสมเลศเสด็จสาธุ ข
ติยธรรมเตนสนาหมายว่าตานการ209พระคาถาในเมตตาธรรมท่านพระครูเทพวงศ์ประสิทธิ์ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยลำดับนี้ครับลำดับต่อไปจะเป็นการเข้าประเคนซึ่งจตุปัจจัยทายธรรมกันเทศขอกราบเรียนเชิญครับท่านอาจารย์ดร.สมภพพาจรทิศครับเป็นตัวแทนของเฮาคู่คนคู่ท่านครับขอกราบเรียนเชิญครับกับขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.สมภพพาจรทิศกับอนุโมทนาขอบคุณครับผม พุทโธมังกละสัมภูโตสัมพุทโธตีปันตุนตโมพุทธมังกละมากัมมะสัพพทุกขาปมุญจเลธัมโมมังกละสัมภูโตกัมพิโรตุตโสอนุงธัมมะมังกละมากัมมะสัพพะญาปมุญจเลสังโฆมังกละสัมภูโตตักขินายโยอนุตตโรสังฆมังกละมากัมมะสัพโลกาปมุญจเลอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยะธามณิโจติละโสยะธาด้วยอนิสังสกุลเตจะบุญอันตันตั้งหลายได้ปูจาธรรมมหาจาตเวสสันตราจาตกะลำดับลำดามาเถิงเติงในกาละบัดนี้ก็ขอบุญอย่างนี้จงได้ปกห่มรักษาเพื่อเจ้ามีสลีตีคาอายุมั่นยืนนานพ้นจากเคราะห์น้ำตามไตเปียที่น้อยใหญ่ก็เพื่อลำงับกับหายเพื่อได้อยู่สุขสบายไปด้วยเตจะปาละมีให้องค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าตามดังบทบาทเก้าบาลีว่าอายุวัฏโกเพื่ออายุยืนนานเตี่ยงเต้า200 ขวบเข้าภาวษาอย่าได้วิตหวังธนวัฏโกเพื่อมีเข้ามีของเต็มสางครั้งใหญ่ดูตั้งกินดูตั้งใจตามใจตนสิริวัฏโกเพื่อมีสิริเต็มตนจำเริญยิ่งเป็นแก้วจอมมิ่งดูดดึงมายังธนโภกาเพื่อไหลหลังเหมือนน้ำบ่ขาดบังหล่อลงลินยัดสะวัฏโกเพื่อมียศมีศักดิ์ลือจาผากฏตัวแผ่นลินเลิศล่าเพื่อได้เป็นเจ้าฟ้าผาบอาณามีปริวลายศใหญ่ดูตั้งแต่งใจตามใจหวังปละวัฏโกก็เพื่อมีกำลังแรงเหลือจ้าง2อาจอ้างปังปายสุขวัฏโกเพื่อมีความสุขหลายขนาดความทุกข์ร้อนอย่าได้มาฟาดเผาใจวันณวัฏโกเพื่อผิวพรรณวันณไว้ใสส่องเพื่อเป็นที่พอกวนแยงเพื่อเป็นตีลักตีแปงแก่คนและเทวดาชุผู้เพื่อเขาได้หลิ่งลู่ชื่นชมงามปอนตังมวลตามที่ได้ว่าโหตุจุงมีหมื่นปูนล้านเต้าเขาได้จำเริญแก่มหามูลสัทธาเจ้าทั้งหลายจุผู้จุคนนั้นจุงจังมีเตียงแต่ดีหลีสปีติโยวิวัจจันตุสัพโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสานิจังวุรธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุในเมตตาธรรมของท่านพระครูเทพวงศ์ประสิทธิ์เจ้าวาดวัดเทพประสิทธิ์ต้นเฮือดหางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้เมตตามาเดินทางมาแสดงธรรมเทศนามหาจัดจดกกันที่3กันนะกันกอกดังมหาวิทยาลัยจึงกอกกราบได้เมตตาเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
ในโอกาสมงคลนี้ในเบื้องต้นเราได้รับฟังพระธรรมเทศนาอันเป็นเตศมหาจารย์ในกันท่วนสามทานกันได้รับเมตตาปารมีธรรมในท่านพระครูเทพพระวงศ์ประสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดเทพประสิทธิ์สรีต้นเฮือดอำเภอห่างดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่บัวริมวนเรียบร้อยตั้งเจ้าเก่าเจ้าศรัทธาบัดนี้ในเมตตาปารมีธรรมท่านพระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดผ้าขาวเมืองเชียงใหม่ได้เดินทางมาถึงยังฐานันตรวิเศษอันเป็นสารธรรมอันครั้งอดีตการเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9บัดนี้ปารมีธรรมได้ขึ้นสู่ธรรมาสเป็นที่เรียบร้อยโอกาสนี้ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านที่อยู่ในการถ่ายทอดสดก็ดีคือตั้งจิตตั้งใจอาบน้ำฟังธรรมในการตั้งธรรมหลวงเทศมหาจารย์ล้านนาเป็นประทีปบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในกันทวนทินสี่กันวรรณประเวศนะครับธรรมมาเตสนาตานกันก็ฟังกันสุดเสียงขอดบัดนี้ก็มารอเธอวันณประเวทปางมือพระตนวิเศษเจอเวทสันดรจากพระนครจะไปบวชเธอผนวดเป็นราศีที่เขาวงกฏขีรีป่าไม้ดังพระคาถาบอกไว้57พระคาถาบัดนี้นะมนต์ข้าตั้งหลายจริงได้กราบนิมันตนาการลูกศิษย์ตนพระผู้บานตนผ่านเผ่าอันเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าอย่างตั้งพระมหาสกุลมหาวิโรลูกศิษย์พระพุทธอย่างวัดผ้าขาวขึ้นสู่ธรรมเทศนาบัวริมวนครบถ้วนจะขอต้านจุงใส่ลับบำกาบนากาโอ้เป็นตีรักเมาเก็บมอนข้าจากได้เตสนาธรรมก็ฟังไปเตอ
ยังว่าอิดในก็ก้อยยอบยังกินน้ำไปตามกำถ้อยบาทแห่งธรรมสาธุวะอนุกรรมปิมังปัจฉังอาลาทานังกะโรมาขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาคณะผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้พร้อมใจกันมาอนุรักษ์รักษาการตั้งธรรมหลวงหรือว่าการเทศน์มหาจาตุเวสสันดรจาดกโดยยึดถือคติว่าบุคคลผู้ใดได้ฟังธรรมเทศน์มหาจาตุเวสสันดรจาดกครบ13 กันปันพระกถาในวันหนึ่งคืนหนึ่งก็จักได้สมความปรารถนาได้ปะกับพระศรีอริยเมตไตรที่จะได้มาตรัสรู้ในภายภาคหน้าจักได้มีบุญได้บรรลุธรรมได้ดวงตาหันธรรมบัดนี้การเทศนาธรรมลำดับลำดามาถึงกันท่วนสี่ชื่อว่าวัณประเวทแปลว่าการเดินดงของสี่กษัตริย์ธรรมภาพได้รับนิมนต์มอบหมายถวายโอกาสจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บัดนี้ได้รับกรรมอาราธนาแล้วจะได้ว่าด้วยบทกะโลงใส่กาบเก้าและเตียวเนื้อธรรมในมหาจาตุเป็นลำดับต่อไปก็ขอคณะศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังคณะครูบาอาจารย์นักศึกษาและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านได้ตั้งใจสดับรับฟังด้วยอรรถรสฟังด้วยความนิ่งสงบฟังแล้วจะได้พบกับสติปัญญาณโอกาสบัดนี้ ใจโยใจโจกจังโมโสภเลิศมหาโพธิ์ยิ่งแล้วพระจงมาดลตันตั้งหลายสุขเกษมพองเพยิ่งด้วยลาภ
วัดสาวรรณพองโสภาเลิศล้วนสุขยิ่งอัตตาทุกเมื่อยามพละกำลังปราบได้โมภายมันเถิดนะวันตามิผู้ข้าก็ยอมสาสันสาใส่กล่าวไว้พระเตรัตนะทลายแก้วเจ้าสามองค์อาจเธอแล้วยังความพระสงฆ์เพื่อเป็นมิ่งมงคลเสือไปไปนะขอได้ขจัดปัดเป่าเสียยังสัพพทุกโศกโลกภัยมันเสนียดจังเลยจเจมนุษย์โลกละได้โยสกเจิญนาเจบานขออังเจิญเทวดาเจ้าโจโตนโต
ไปบนหนอากาศกว้างไปใต้ลวดนั้นถึงพระแม่เจ้าดรณีเทวดารักษาบ้านเมืองฝ่ายให้นากามเขตเสียงจุติรักษานครเป่งเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตัดตินีโจโตนโตขอจงมาโมตนาบุญกับท่านศรัทธาตั้งหลายว่าติดได้ปากันมานั่งฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกในวันนี้นะขอมีใจมีโจกุคนเอาคนพะเลิดล้ำเป็นบุญกุศลมาบันดลเป็นปอนแก่กล้ามากำจัดสิ่งชั่วเจ้าโมมันออกจากตัวแห่งศรัทธาใหญ่น้อยตัวห้องสันหาฟงโมภัยมันอย่ามาเกิดใกล้ขอตานตั้งหลายได้หายหอนอยู่ด้วยสุขดีอาตมามอนจากเก่าถอยเพ
ลงว่าจีเตสนาธรรมดวงดีวันประเวทกาใหญ่กว้างเหตุการณ์ตั้งหลายได้สะสมเสพสร้างดังกรรมกำพานาเกิดได้ความสุขที่เราพาทานาในโลกนี้และโลกหน้าก็ว่าในเมืองคนเมืองฟ้าทลาบมหาเนลับปานและเดจบบทกะโลงและกาบเก้าลำดับต่อไปจะได้เตียวเนื้อธรรมกันท่วนสี่ชื่อว่าวันณประเวทนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตมปันเหหังกันฉันเตมันนนเสเตนสวากังหิงวังกาตาปัมปันโตปุชันติติดับธรรมเทศนามาส่วนมหากันสันทลาสิตนก็เอากันออกจากเมืองไปหันคนตั้งหลายไปนาเจ้าจึงถามว่าดูแลเพื่อนตั้งหลายเข้าวงกลปั๊มพันต่างกิเลมิติได้จากมนุษย์สาคนตั้งหลายแควนก้นไม้รู้ว่าพญาเวสสันตราเจียนจากพระเมืองมาจึงยอหัดทานอมไว้ว่าเต็มวังการแด่พระแก้วกันไทยบนมีเข้าวงโคตกิลีไก่นักแลวานข
หนตั้งหลายฟงนั้นหันมาห่างกันสันทลาสิตนต้องเตียวหนตั้งมาติได้มีคนนาอดบอดได้ก็ร้องไห้บอกตั้งงันไก่มากนักนาว่าข้าแด่มหาราชเจ้าหอนตั้งเข้าโซวงกดกิเลไก่นังแต่แลเตนตานรังกาอันว่าเจ้าจาลีและกันหาตั้งกูหันดอกไม้ตั้งโยทลาบข้างตั้งไปเจงเมใจใครใดเจงร้องไว้วอนขอรงคาเทวดาก็เอ็นโดส่องแก่นไทยจริงเฮอเก่งไม่ก้มลงมาปอยองหัตถายบเธอเอาได้มหาสันเจ้าก็บิดเอาดอกไม้และหน่วยไม้เฮอแก่ลูกไทยสองราส่วนนางลาจามาที่ตนทะลงลังกาดนาเอทีบ่ย่อนห่างกินไม้ก้มลงมาปนอันสะจันลำเลิศกองบังเกิดสาธุการว่าโหวัตตาโอด้วยมีแต่ไม่ตั้งไหลอันหาเจ็ดใจบ่ได้อาสาไหลเสิ่งอันหายแห่งกุมารก็บันดาลกอมอ้อมลงมาก็ด้วยอนุภาวะแห่งพระญาเจ้าจำจังเงาพระลาจางอันสะจันนินาบ่เคยมีมาแต่ก่อนกวนหุ่นหัวปองสะยองเส้นคนโลกก็เกิดมีในโลกนี้แลวานเตเนจังจาด้วยมังกางอันบ่ใหญ่อันมหาสันเจ้าไต่เตียวไปยังมีดอยหนึ่งเจว่าสวรรค์กิรีอันไก่ได้หาโยจนากะนะนาว่าแต่เวียงเจตนตัดลานักก่อนไปมีแม่น้ำเจว่ากนตีมารามีไปนาได้หาโยจนากะนะนายังมีบันพรามอันหนึ่งเจว่ามารันจารังกิลีไก่ก็ได้สิโยจะนางกันนายังมีบันพรามมันหนึ่งเจว่านารีกันดาคามเป็นสนามตียังใจก็มีไก่ได้หาโยจะนาเพียงมาตนตรานกรมีไก่บานพรามได้สิมโยนจันเหตุนั้นไปโสเวียงเจตนตะลานกร
บ่ได้นอนคราวตั้งไปวันเดียวก็รอดสี่กษัตริย์ออกจากเจตนตะลานครยำง่ายเจ้าตังลายไปลอดประเทศอันเป็นเกตเจตันราชปุรีงันโดดมสมฤทธิโดยคนมากดาดเต็มไปด้วยบ้านน้อยใหญ่เหลือพระมารบวนละมวลโดยจิ้นป่าอาหารเข้าเล่าสิมาห่างการสันเจ้าบองเข้าโสเวียงใจก็ยังโยสาลาไกปะโตเวียงเมื่อนั้นลาจะมาทีก็ปัดฝนพองทุลีอันติดปาตาตั้งโกงแห่งพระโยเนื้อหัวเจงคันนิ่งใจว่าโกนจักคนตั้งหลายรู้เหตุอันพญาเวทสันตลามาเตนี้แลดังก็ไปเยินโยไกปะโตสลาเพื่อสัญญาเฮเจ้าเจตลาดโรข่าวอันตนกากาศจากเมืองมาเจ้าเมืองเจตลาดหันนังนาไทยมาทีโพเมลังกาณางามดีจกแง่เขาก็มาอ้อมแห่เป็นปริวารก็กล่าววงหานถอยข่าวว่าดุราแม่เจ้าเทวีเจ้าเคยสุขดีอยู่มากบ่ตกยากอันเกยไปนะโดยยัวยานบับลากเสวิกายคำหักนำไปบัดนี้เจ้าเตียวตั้งกายโดยเต้นเป่าบอกเอาเกิบรองไปเที่ยวตั้งไก่ในป่าเจ้ามาตินี้โดยเหตุใดจ้าคนตั้งหลายมันมากขันเต้าสิทนพรากเมืองมาหาปาริวานบ่ได้หายันจังยันมาใจบ่มีเขาก็ลีลาไปโสยังติโยเต้าพญาเจตราตรัฐาบองกิญาอันมางแห่งพญาเวสสันตระเจ้ายามนั้นเต้าพญา60,000 ตนได้ยินคนมาบอกกล่าวได้รู้ข่าวอันมาแห่งพญาเวสสันตลาแก่นไทยเขาก็ร้องไห้รำไรไปมาก็มาโศสลาตันเต้าร้องไห้กล่าวภาสลายวังคาแด่พระเงาไทยเทวราชสภาวางอันหาพญาติบ่ได้บ่มีศกไม่กังคีก็ยังมีแก่เจ้าวันจารึกพักกัน1 เจ้า10 ปีในนอกตั้งขังขอกสิมาตั้งปัจจานาราชบ่มีพญาติโลกาบ่มีโศก
เดือดร้อนบ่ตกคอนใจอันจะเรือพระการหนึ่งโมริปนวันมากจังมารถรากมีลายไปติไหนบ่เตรียมเจ้าราชหรือเจ้ากาเกิดเมืองมาเพราะข้าศึกหนาเลือดแหล่มาปะเพแก่เจ้าละจ้าคำเจ้าไก่กางออกจากเธอปรัดภาคเมืองมาจากมหาสัตโตส่วนพระมหาสันเจ้าจึงบอกข่าวเหตุอันมาแก่พญาเจตราชจึงโอกาสกาถาวโกสลันเจวะเมสัมมาโตสัมมาอนามยังดังนี้เป็นต้นโดราเปื่อนเจ้าตั้งหลายเราอยู่ในเมืองสุขมากบ่ตกยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพยาธิกังวลกับตั้งพิตาตนที่ลาดตั้งปัจจานาราช10 ปีโดยมีแต่เราจังบงคลตัวประเสริฐตัวลำเลิศงางอนท่านจอบไปแก่พรามกาลิงกาลาเจ้าเมืองเขาอำนาจโกธาจึงขับเพื่อเราไกลกลางออกจากเธอปัดพักเมืองมาเราจังปากันไปอยู่เขาวงโกฏปูนแลเมื่อนั้นเต้าพญาเจตราชตั้งหลายจึงโอกาสกำงามว่าข้าแด่มหาราชเจ้าบัดนี้เจ้ามาแล้วโดยดีบ่มีอันมาร้อนรายก็เจ้าอย่าใครหนีไกลจงโยในเมืองเจตราชเสวยอำนาจเมืองมนเป็นเต้าคนต้นใหญ่แก่โมไพรเจ้าเราเจ้าจังบรรเทาทุกข์ร้อนบ่อศกคอนโศกาเจนป่าอาหารและข้าวสาลีมีมากน้ำเบิงน้ำมินหากเหลือลายจนตันโยสบายเตเจ้าว่าอันเวทสันตโรงอังหายามนั้นพญาเวทสันตละเจ้าจึงตันกล่าวคำดีว่าดุราเจ้าตั้งหลายสิ่งอันใดมวลมากอันเจ้าตั้งหลายหากนำมาเราก็ปาติงก็หารับเอาแต่แรกเป็นของแขกปูจาองค์พระปิตาธิราชได้ขับเรากากาจากเมืองมาเราก็จังไปอยู่เขาวงโกฏปัมปัตตาปูนแลเราตั้งหลายเสกวันไปโยติใดๆเจ้าตั้งหลายจงโอกาสยามนั้นเต้าพญาเจตราชก็โอกาสกำจาว่าพญาจงโอกาสผู้ข้าจักใจไปขออนุญาตกำราปิตาธิราชสนใจโรสามภาวะอันหาโทษบ่ได้เมื่อคนใจไปตันมาขอ
พระราชาอย่าไปโสดตั้งเอิญเธอเจ้าเจตราชจมเจือนสมนัสสาเขาจักมาเล่งน้อมโยแวดล้อมหอมอ้อมเป็นปาลิวานแล้วเจ้าก็จังกำเกินไปโสเมือง10 ปีดังเก่าแต่เดเลและนามหาสัตโตส่วนว่าพระมหาสัจเจ้าได้ยินกามตาโอปะญามากล่าวกำงามเจ้าบ่อาจกับตามใจเขาได้จริงใครจะว่าโดราเพื่อนเจ้าเราตั้งหลายมวนโมขีญางันจังขึ้นไปโสสำนางพระพิตาเพื่อจักบอกพระญาตนใหญ่เฮโรสัมภาวะอันหาโทษบ่ได้แห่งตนเราก็เจ้าตั้งหลายอย่าเพิ่งใจว่าเหตุสันใดเราว่าอ่านเต้าตนนั้นบ่เป็นใหญ่ในห้องปัมพาจะนิยกรรมกะตำมือคาได้ปัดพรากติดแต่งหากเป็นเจ้าเมืองเขายินเครื่องเกียรติใหญ่จักเฮอปอกคาใส่ดันดักกามบ่อันจังกองกำจันปองแห่งข้างเฮิมปัดพรากนานิราเทศเพราะข้าเป็นเหตุตนเดียวนี้และนาราชาโนยำนานเต้าพระญาตั้งหลายจึงกล่าวว่าเทวะข้าแด่มหาราชเจ้าเฮวาปวันติการนั้นนันใดมีโยในเมืองเจตุนตราชเป็นเจ้าอำนาจเหนือเมืองเจ้าจังบอกเครื่องสั่งสักสิ่งจักสมฤทธิ์ที่ยิ่งโจภาการพระมหาสัจเจ้าจึงกล่าวเป็นคาถาว่านะเมสันโนมาติอาทิลาจัตสาดังนี้เป็นกล่าวว่าโดราเจ้าเราตั้งหลายบ่คงควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไพรประชาเป็นเต้าพญาสอนเจ้าราชเจ้า10 ปีขับเราปรากเมืองมาเพว่าเราราโยสเวยราชเจ้า10 ปีตั้งเสนาอามาตย์ปุโรงหินก่อนจังได้พิเทียงการกรรมเดือดนั้นจังมีมากกรรมอันนั้นหากบ่เปิงใจเราเราจักเอากันไปโสยังติโยโดยวงโกฏปูนแลเตนั้นพญาเจตราชได้ยินโอกาสกำจางแห่งพญาเวสสันตละลาจาเข้ากองกตำสังการาปุจามพันดาภาดาตินสาตั้ง8 วงแวดด้วยภักการและโปอานสนาแก่พระมหาสันเจ้าก็ตกแต่งเฝ้าอยู่เป็นปริวารเสียงจิราการเกินหนึ่งแล้วตนแก้วก็ออกจังสลายามนั้นเต้าพญา60,000 ตน
ก็ไปส่งนอตาสาปนแก่นไทยเลี้ยงหนตั้งได้เสียมโยจันกะนะนาก็อยู่ในปางเห็มมาปานตินั้นจึงกล่าวว่าข้าแด่มหาราชเจ้าคนตั้งหลายฟงฉลาดหักโอกาสว่าไว้ด้วยประการสันได้โภคาตังละก็จังบอกเต้าปัญญาตนได้ออกไปบวชเป็นราศีมีใจดีมันเที่ยงบอกคนเงียงในกรรมฐานยอมจำเริญชานตรงคำเจ้าเต้าจงเอาโลกเต้าและเทวีไปอยู่วงกฏกิลีมีดอยอันหนึ่งเจอว่ามาตนาก็มีแลตังเจตาอันนนสายิงสู้เต้าปัญญาเจตราชได้โอกาสบอกเขตดงนาว่าข้าแด่พระราชาโนลาเจ้าจงสะพรนาส่งหนเหนือแล้วตนแก้วจงยังยายไปโดยตินดอยอันเสื่อก็จังหันดอยอันเจอว่าวีปนละอันอาเกียนเต็มไปด้วยไม้ตั้งหลายอันยังยายเย็นควันละเมาเอาใจแล้วจังได้หันแม่น้ำเกตวดีอันไหลมาดีแต่ต้องดอยเลิกพักดาราดาเต็มไปด้วยปูป่าและเต่าน้ำตรงกำราเพียงงามมีน้ำอันเย็นสะสลาปาราชาเจ้าอาบและโดดเกียนก่อนจังเมงความเย็นดีเจิญจ้อยกับโดยโลกน้อยและปิญญาจายาเรียนนันนายิ่งโยดจังได้หันไม้นิโคตนใหญ่มีกิ่งกันไขว่สาขามีลูกนาสาวสว่างมีลมกว้างเย็นดียังมีดอยลูกหนึ่งเจอว่านาฬิกามีสากลนาลายต่างๆสีดำด่างขาวแดงขาวเขียวแสงลายดอกบินลายหลอกจิงการมีหลายพันหลายหลากกินนารีนาร้อนหากวิ่งเต้นข้าฟ้อนเล่นกวนละเมายังมีสาอันงามเราเจ้าว่ามนจะรินมีเตดสาหนเหนือช่วยวันออกมีดอกบัวปานและจังก้อนสีเขียวขาวอ่อนแดงด่างมีสีต่างๆนานายามนพระราชาเจ้าฟ้าก็จักได้หันยาแพทย์เขียวงามในวานารามปะไม้ประกอบด้วยไม้สองจำพวกเจอว่าพองเป็นดอกแหลมเป็นนกควันเป็นที่ถูกเนื้อเปิงใจแห่งพระบัวขายกับ
กำตั้งโลกลาและอังกาจายาคันพาลาจาคำปนดอยอันเป็นคนแม่น้ำก่อนจังไต่ลำคำอยากแต่ดิเลจังได้หันสะปกกรณีมีจันตนดันสะแบ่งเสมอกันเมลายอันลายหลากเต่านำมากแหลมโปป่าไว้ไปมาภาพาพมีตาลาบเพียงงามเมน้ำบัวเลสดเย็นสลาปนดีไข่อาบและกินนั้นจะแลปัญหาสาลางแห่งพระมหาราชเจ้าตั้งโมงตั้งอยู่หนอีสานแห่งสาปกคารณีแล้วจงวิธีเลี้ยงชีวิตเจ้ากับตั้งโลกเต้าและอังกาจญาด้วยอันแสวงว่ามันและลูกไม้เจ้าอย่าได้พามาใจไก่จงพารบเปลี่ยนไปใจเปลืองเข้าไกลเมืองฟ้าและเนรปานแดดเตอเอวังบทเตเต้าปัญญาเจตราชกันโอกาสเก่าหนตั้งกายบันทาราวาได้สิมหายศแก่พระมหาสัจเจ้าเขาก็รำเปิงในใจว่าข้าศึกญาได้โอกาสมากระทำร้ายแก่เจ้าราชสิตนเป็นอนตรายไตกว่าเขาก็ตั้งพันป่าชื่อว่าเจตามบนนั้นสั่งสอนดีตั้งไว้เพื่อรักษาพระโตป่าไม้หิมพานต์ว่าท่านจงเป็นจานละนากันในนอกยังคนเข้าออกไปมาท่านจงรักษาอยู่เฝ้าอย่าเป็นตรงแก่เจ้าเวสสันดรเตอว่าอันแล้วก็ขึ้นมาโสเรือนตนก็มีวันนั้นแลส่วนพญาเวสสันตาลากำตังปิญญาจายากันไปรอดเข้ากันธามาตนะแล้วตนแก้วก็โยตินานเกินวัน6เจ้าก็เข้าสะเพาะนาโสหนเนื้อก็ไปด้วยข่าวเวปนลาเตนั้นก็ไปเถิงแม่น้ำเกตบดียามเมื่อโสริญญารังสีร้อนกลาเจ้าก็ปากันมานั่งไกลริมฝั่งนาตีมีใจยินดีลำยิงก็เสวยเขาน้ำอาหารมีรสหวานอันพรันป่าหักเหินแล้วเจ้าก็มอบเป็นคำแก่พรันป่าพูดนั้นแล้วก็อาบองทรงเกตกาวแล้วก็กินน้ำอิ่มเพียงใจความร้อนกะหายดับกว่าเจ้าก็เข้าปะไม้เถิงเก่าไม้นี่โคตรใหญ่อันตั้งอยู่จำได้เจ้าก็ยังเฮืองหายลำบากด้วยอันตกยากเตียวตั้งไก่ก็ไปเถิงนาฬิกาอันใหญ่ก็ไต่ไปเถิงตินข้าวตินั้นก็ไปเถิงเกตกันมนจะรินสาไปเถิงแจงวันออกช่วยเนื้อ
ก็เข้าไปโซเราป่าด้วยหนทางงานปอรอยเต็นผู้เดียวเตียวไตได้ก็ล่วงข้ามป่าไม้สู่ราวป่าไม้ก็มีแลตันสะมิงคาเนในกาละยามนันนาพญาอินตาตนวิเศษก็รู้แจ้งเจตว่าพระเวสสันดรได้เดินจอยากไรเข้าโสปาไม้เหมมาปานพระองค์การตนเป็นใหญ่จริงเรียบได้เป็นจาระนาวากวันโกเอ็นตาเงอได้ยังติโยแห่งพระแก่นไอเวสสันตนาลาจาการเย็นตารำปังสันนี่แล้วตอนแก้วของหามายังวิสุกรรมเทวบุตรตนวิเศษว่าเจ้าจงเนรมิตเป็ดลงไปสู่คงเขตเมืองคนไปเนรมิตอาสลมบติโยอันกวนโกสนุกใจในจมโพตายเต็ดท้องเขตเข้าห้องวงกลนันเตอยำนันเวทสุกรรมเทวบทใจกว้างก็รับเอากำอังแห่งอินตาก็ลงมาเนรมิตศาลาตั้งโกเงอเป็นติโยเมื่อวันและเมื่อคืนเนรมิตจงก้มสองหลังแล้วก็สำแดงก่อดอกไม้อันเป็นใบดอกบานงามกำดงรามปากกล้วยในที่สุดห้วยจงโกมแล้วก็แต่งปาริขานสารมนักบวชลวดครบแล้วโจประการเขียนหนังสือสารไว้ว่าผู้ใดใครบวชถ้าลงผนวดเป็นลาสีจงรำปาริขานฝงนี้แล้วบวชสังผนวดแสงบนแดดเตอเว้นโศกรรมเทวบุตรตนองค์อาจก็ขับพิวิสาทฟงรายเฮเลขายนิกายเนื้อและนกต่างหลายสั่งสะเลือดอันมีพิษเปิงกลัวก็เอาตัวนี้เล็กจงเฮเฟกนิกายแล้วก็กำเกินไปโซยังติโยงแห่งตนก็มีวันนั้นและมหาสัตโตพระมหาสัตเจ้าก็ต้องเต้าเตียวตั้งเตียวพอผู้เดียวเตียวไตใดก็ไว้น้องไทยและลาจะปุตตาเข้าไปโสปนาสาลานั่นแล้วตนแก้วรำเปิงใจว่าตินี้เป็นติอาสาไลแห่งนักบวชมาสร้างผนวดภาวนาเจ้าก็ไข่ปะโตปนาสาลาเข้าโสในแก้วโกไปในก็เล็งหันลายเสืออันวิโสกรรมเขียนไว้เต้าไทยลวดยินดีว่ากูนี้มาโยป่าอินตาเจ้า
ฟังหากโปรดตันเต้าจักหันโกจังตกยากลำบากตั้งภาวนาจิงเว้นสุกามมาแป้งแต่งยังห้องแห่งปัญนาศาลาปังมีจะแลฝ่าอันแล้วเจ้าก็วังสาลีกันใจและทานุแก้วแล้วก็แก้ผ้าขาวไว้ดงเปลือกไม้ปัดหนังเสื้อขอดจะดาไว้เหนือเกตเก้านงเพชรเป็นเจ้าตาปัสสารสีเมื่อเธอไม่เต้าเจ้าก็ออกมาจากศาลาเตียวไปมาในจมกลมแล้วก็ออกมาโซโลกแก้วแลนลาจามาทีรังงามเวียนสีบ่เศร้าเป็นดังพระปัจเจกปนถ้าเจ้าตนบุญนั้นแลมาเทเปขอสวนว่านังลาจามาทีทะลงตนดีสุภาพก็กลมขาบแทบตีนแห่งพระภูมินเป็นเจ้าแล้วก็เข้าโสปันนาศาลาเอาเพชรเป็นตาปัสสาสินีเจินจอยแล้วกองกรมมาน้อยตั้งสององค์ทะลงตนเป็นนักบวชสังพนวดเป็นจีขันเตญาลาสีพ่อแม่โลกเต้าปะกันโยในห้องข่าววงกอดกิลีก็มีวันนั้นแลอันธาในกาละนันนางบัดทีวันอ่อนก็ขอปอนกับพระมหาสัจจาวจำจังเอาลาจาวาเทวาคาแด่พระราชาเจ้าอย่าว่าจังเข้าสู่ดงนาเพื่อแสวงหาความมันและลูกไม้ขอพระเงาไทยจงโยรักษายังสองโลกลาตั้งตู้เจ้าโยอาสลมบดขาจักโอนเข้าป่าไปสอดลาแสวงหายังพาลาโลกไม้กันว่าได้แล้วก็จังเร็บมาเลี้ยงพาลาจาเป็นเจ้ากำตังโลกเต้าตั้งสองแด่เตอพระมหาสัจจากองขอพรกับนางเนาะเนามาทีว่าดุรามาทีเจ้าพิราตั้งสองนี้ได้เจอว่านักบวชแต่ดีลีอันว่าอิทธิแม่ยิงตั้งหลายเตียนย่อมเป็นอนตาลายแก่พรหมจาริยกรรมกตำจิตใจฟงแตกแรกแต่นี้ไปเมื่อนานังอย่าได้เข้ามาโซสำนางโกปีในกาลาตีบอกวันมาดังราชามาทีก็รับเอากรรมพระมหาสัจเจ้าว่านางบอกเข้ามาในกาลาบอกเปิงกวนก็มีนี้และนาแม้นว่าสันตั้งหลายมวลโมทวันนาโยงเห็มมาปานมีประมาณหลายหลากเนื้อเบื้องหากอากีน
เขาบ่มาเบียนเธอตกร้อนเธอลำบากคอนโกลามีเมตตาไม่ดีจูจอดตกบังรอดตกไม้ก็มีแลมาเทไปขอส่วนนางมาเทเตือนแล้วนางนอกแก้วก็นำเอายังน้ำกินและน้ำสวยนาตั้งไม้สิฟันไปปั่นแก่พระมังหาสัจเจ้าแล้วก็กวาดเที่ยวอาสะลมสาลาแล้วปดตาตั้งสองโยกไกลกับเท้าไทยบุญเลือนั่งก็เถือกะเจ้าและเสียมจอดบองงานจังโคตต้องหัวมันกับตั้งคออันจังเกี่ยวโลกไม้เรไปสอใสแสวงหายังพลาโลกไม้กันนางได้แล้วก็รีบขึ้นมาโซสะลาเมื่อยามตะวันตกต่ำโลกไม่ซ้ำเต็มทงเจ้าก็อาบองทรงเกตเก่าแห่งหลังโลกเจ้าปดตายามนั้นกาสันดาลาตั้งสีนั่งอยู่ติกายพระโตศาลาก็ปากันเสวยหัวมันและโลกไม้อันตอนแม่ได้หากนำมาแลเมืองการสันดาลาพ่อแม่โลกได้เสวยโลกไม้หัวมันแล้วนางแก้วลาจามาทีก็พาเอาโลกรักสองสาลีไปโศบติโยงแห่งตนก็มีวันนั้นแลจันตาโรคันเตญาการสัทธาลาเจ้าตั้งสีปะกันโยในห้องเก่าวงกฏกิลีมีนานผ่ามานว่าได้เดือนหนึ่งก็มีด้วยพาการดังกล่าวมานี้แลวานาปังเวสากันดังเนติตังขิญาอันสังวันนานาของเหตุวันนาปเวทกันดังอันผาดำผาดาไปด้วยกาธาวาดาย57พระคาถาก็บังกมสมเลศสเดสาธุสาธุสาธุมงคลนำบังเกิดในงานเทศมหาชาติตั้งธรรมหลวงแบบละแนกับทวดที่4กับวรรณประเวศในเมตตาบารมีธรรมท่านพระมหาสกุลมหาวิโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดท่าขาวอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนา
อันเป็นธรรมมหาชาติกันวรรณประเวศในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.สืบทรัพย์แสนยาเกียรติคุณท่านรองคณบดีคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เป็นผู้ประเคนถวายกันทำอันเป็นเจ้าภาพและอันมีต่อยังองค์เต้ขอการเรียนเชิญนะครับเจ้าสภาเตรียมที่กรวดน้ำเพื่อเรียบร้อยในโอกาสนี้ขอกราบนมัสการท่านพระมหาสกุลมหาวิโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.องค์พระองค์แสดงพระธรรมเทศนาการวรรณประเวศได้อนุโมทนาคาถาฮือปอนตามลำดับเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำนะครับขอโอกาสกับคณะครูบาอาจารย์นักศึกษาและคณะศรัทธาทุกท่านวันนี้ได้มาฟังเทศน์มหาจาร์ในกันท่วนสีชื่อว่าวรรณประเวศขึ้นมานั่งตังบนนี่ได้หันอย่างตี้แปลกใหม่เทศไปตัวก็ได้ยินเสียงนกเสียงหนูไปตัวลุ้นตุเจ้าปลายบปอส้มสุกลูกไม้หัวมันทั้งหลายก็ห้อยบลงตั้งเร่งอยู่หน้าตุเจ้าก็อดประเกิดมาได้นะโอ้บลิดไม้เนี่ยกับลาบถ้าจะเหมาะเนี่ยนะอดมาได้พอบอกฟักห้อยเนี่ยเด็กกับน้ำพริกถ้าจะปัดโทนางบัดทีนี่ก็เน็ตมังแกนอันนี้ป้าน้องว่าจัดบรรยากาศเปิงเหมาะสมที่ได้ได้กล่าวเนื่องจากว่าเวลามันมีโยมว่าเมื่อเวลาท่านอาจารย์แต่ละกันชั่วโมงกึ่งก็เลยจะแห่น้อยว่าในคณะเวลาเราฟังเทศน์มหาจาร์ซึ่งเราถือว่าเป็นประเพณีแปลว่าการทำสืบต่อกันมาต้องดีงามจึงถือว่าประเวณีประเพณีมาจากคำว่าประเวณีบ่ให้มันขาดมันหายและในคณะเดียวกันมันเป็นวัฒนธรรมที่บ่งบอกถึงความเจริญของจิตใจอย่างสูงสุดฉะนั้นคนที่ตั้งใจมาฟังเทศน์มหาจาร์ย่อมจะต้องสร้างความเป็นปราชญ์ให้แก่ตนเองเพราะในเนื้อหาธรรมที่ว่านี้อย่างวิจิตรพิสดารพระมหาเถระในเมืองเชียงใหม่ของเฮาตั้งใจแต่งแต้มขึ้นมาพระสงฆ์รูปนั้นชื่อว่าพระสิริมังคลาจารย์ในพระองค์นี้ท่านได้มีชื่อเสียงในเชียงใหม่ของเฮาเมื่อราวปีประมาณพุทธศักราช 2067ไต่เต้าตั้งแต่การแต่งมังคลททีปณีขยายความจากกาสลักใจของพระรัตนปัญญาเถระจะพระกะสะมาสู่มังคลททีปณี38ขั้นและในคณะเดียวกันมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังได้ใช้พุทธสุภาษิตอันเนื่องด้วยกรรมนี้เช่นเดียวกันว่าอัตตานังธรรมยันติปันดิตาบันติตาหรือว่าบัณฑิตย่อมฝึกตนท่านได้เขียนไว้ในมังคลสูตรว่าสุจินติตะจินตีแปลเป็นภาษาไทยเขาว่าเป็นผู้มีความคิดดีแต่ถ้าแปลภาษาบาลีไปสู่ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นโครงสร้างหรือ family เดียวกันก็จะแปลได้ว่า positive thinking คิดบวกโลกจึงบวก
ท่านได้สอนมา 2,567 ปีผ่านมาแล้วเรียกว่าธรรมะนี้ไม่ล้าสมัยแต่ยังใหม่เสมอจึงเป็นที่มาของการฟังว่าฟังเทศน์มหาจารย์ต้องสร้างความเป็นนักปราชญ์ให้แก่เฮาจะเอาเฉพาะกันนี้กันเดียวนะก็ม่วนเจงๆในทางนักเทศน์ปั้นห้องกันเนี่ยกันแตะแบบผ่านป้อมมีอย่างนักซักเท่าใดวณปเวทไปว่าเดินป่าเพราะพระเวสสันดรกับพระนางบัทีมีลูก2 คนคือจารีกันหาถูกขับออกจากเมืองด้วยเหตุว่าไปมอบจ้างปัจจัยนาเคนอันเป็นจ้างกู้บนของตั้นเนี่ยมอบเพื่อไผ่มอบเพื่อเจ้าบ้านเจ้าเมืองนั้นชื่อว่ากาลิงครัตออกเสียงยังภาษาไทยกลางแต่ถ้าออกเสียงบ้านเฮานี่มันฟังแล้วมันก็ไปหำยังกาลิงกลาดราดข้างหลังนี่รัฐะนะกาลิงครัตบ้านเมืองเปิ้นตกยากอาตมาภาพฟังเทศตั้งแต่เป็นละอ่อนยังจำกำไผของตุลุงทองยากมอกใดน้ำลายจะเลือนก็เพราะบ่มีวะตกขนาดนั้นกันนะคดน้ำบ่อลงไปได้เป็น20 วันหมวกตกลงไปยังหูว่าก้นบ่อมีที่ไหนเลิกขนาดนะคดหาน้ำแบบปะเปิ้นได้จ้างไปแล้วฝนตกแต่สร้างความบ่พอใจให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองที่ว่าบดเดียวเนี่ยเอาของดีไปให้เปิ้นบ้านเฮาก็จะต้องแห้งแล้งเพราะฉะนั้นไปต้องออกไปอยู่ตั้งนอกแรงของมวลประชาชนทั้งหลายมันมากยิ่งกว่าใดๆเนเปิลฮ้องถ้าเป็นการปกครองในปัจจุบันฮ้องว่าใจคำว่าประชาธิปไตยแปลว่าเอาเจ้าบ้านเจ้าเมืองเสี่ยงเป็นใหญ่แต่ยังสู้ธรรมาธิปไตยบ่ได้ความถูกต้องมันอยู่ที่ไหนจึงถูกขับไล่ออกไปพระองค์ก็บ่สามารถจะต้านอยู่เพราะอย่างพญาสนใจมักฮักลูกก็ฮักแต่ก็ต้องเอาบ้านเมืองไว้ก่อนขับออกไปนางบัทีเป็นเมียก็ยังบ่สามารถจะอยู่กับว่านางอยู่เลี้ยงลูกในวังไปได้จะได้ถ้าพระองค์ต้องออกไปสู่แดนดงข้าเจ้าจะเสวยสุขบ่ได้นะบ่งบอกถึงความเป็นภริยาที่ดีเวลาเพิ่นจะอยู่ด้วยกันเพื่อก็เลยพอจิตพอใจกันผัวตุกเมียก็ตุกผัวสุขเมียก็สุขออกไปเดินดงแล้วเจ้าบ้านเจ้าเมืองที่ปัญหาว่าพระองค์ถูกขับไล่เจิญให้ปกครองบ้านเมืองยังบ่เอาเดินทางเข้าไปสู่เขาวงกฏในขณะนั้นพระอินทร์หรือเท้าสักกะเทวราชจึงใช้วิสุกรรมเทวบุตรมาเนรมิตศาลาเป็นอาสรมเพื่อเป็นที่อยู่เพื่อเป็นที่จงกรมแล้วก็เอาผ้าตาประสาวางไว้เขียนจดหมายสื่อไว้ว่าไผ่ไข้บวชก็บวชเนยพระเวสสันดรก็หูละว่าอันนี้คือเจตนาขององค์อินตันก็ตั้งใจบวชเป็นตาบดเป็นตาประสาฤาษีนางบัทีก็เป็นตาปะสินีลูกทั้งสองก็เลยได้บวชนางมีหน้าที่ในการหาลูกไม้หัวมันเป็นจะได้กันเนี่ยทำไมจึงต้องเอามาแขวนมาไว้เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับป่านี่เมื่ออยู่ประพฤติปฏิบัติดังนั้นนางบัทีมีหน้าที่หาลูกไม้หัวมันมาสู่พระองค์มาสู่ลูกข้อวัดปฏิบัติเมื่อค่ำเมื่อคืนบ่ไปหากันเพราะถือว่าถือพรหมจรรย์เนี่ยเป็นการสรุปว่าของท่วนสี่เนี่ยเขาได้ฟังแล้วต่อไปเขาอยู่กับเจ้าบ้านเจ้าเมืองเนี่ยท่านทั้งหลายคติเรื่องนี้ได้ว่าเสียงของประชาชนส่วนมากบางครั้งก็ใจว่าจะเชื่อถือได้เพราะถ้าคนส่วนมากนั้นเป็นคนพาลเสียงของคนพาลที่มีมากมันจะทำให้คนเฮาเนี่ยลำบากอย่างที่สุดแล้วเสียงที่ประทุษร้ายคนทั้งหลายที่เข้ามาสู่ตัวเฮานั้นในพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ถามพระอานนท์ว่าเจ้าบ้านเจ้าเมืองเปิ้นปากสวกเธอจะทนได้ก่อต้องทนได้กะทุกวันนี้เจ้าบ้านเจ้าเมืองกับปากสวกประดุจดังในอดีตเช่นเดียวกันเพราะส่วนมากไม่ได้พูดปิยวาจา
แต่พูดแต่คำพรุษวาจาและมุสาวาทาเป็นอาจินว่ากรรมหยาบว่ากรรมที่มันเป็นประเภทวงแตกเปิ้นฮ้องท็อกซิกนะถ้าบ่อยากจะให้สังคมเดือดร้อนอย่าปล่อยให้คำพูดเป็นยาพิษอย่าปล่อยให้ความคิดนั้นเป็นภัยเพราะมันจะทำให้ใจเรานั้นเป็นทุกข์คนทุกคนมีตาเหมือนกันแต่มีวิธีการพอต่างกันทุกคนมีหูเหมือนกันแต่มีวิธีการรับฟังแตกต่างกันทุกคนมีสมองแต่มีวิธีการคิดที่แตกต่างกันทุกคนมีปากแต่มีวิธีพูดที่ต่างกันและคนเราล้วนแล้วแต่มีใจเหมือนกันแต่เลือกที่จะรับหรือผลักไสความรู้สึกนั้นถ้ารับก็ทุกข์ถ้าผลักไสปล่อยวางเป็นก็เกิดความสุขสุขทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจท่านอยากได้ความสุขหรือทุกข์นาขอให้ทุกท่านมีความสุขน้อตั้งใจฮับปอนกันเทศมหาจารย์กันนี้เนอยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนรโสยะถามณิโชติราโสยะถาเอวังโหตุดีและอัจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุภมังกละอันผาเสดล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายคือว่าปารภวันยี่เป็งอันมาจักจุจอดลอดเถิงมาตึงยังคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณาจารย์นักศึกษาศรัทธาประชาชนจุผู้จุคนได้ปากันมาตั้งธรรมหลวงเทศมหาจารย์เวสสันดรจาดกตัตตินีบัดนี้อาตมภาพได้เทศนาธรรมกันชื่อว่าวนประเวทจบแล้วได้มีธรรมะเมตตาวายหน้าปฏิกหะรับเอาแล้วเพื่อเฮือแล้วยังกรรมกรรมพาธนาแห่งตันตั้งหลายด้วยปัลละอานิสงส์แห่งการได้ฟังเทศได้ทำบุญถวายทานแล้วก็กองเฮือมลาศรัทธาจุผู้จุคนได้เจริญลาภเจริญยศเจริญวัยเจริญสุขเจริญโชคเจริญชัยนึกคิดสิ่งใดก็ขอเฮือมีความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการสัพปิติโยวิวัชชันโตสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุเขาจะได้ขอขมาวันตาน้อยต่อองค์เตศก่อนเนอวันตามิพันเตสัพพังหะปะระทังคามาธาเมมายากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินาปุญญังไมหังทาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิหังโวคัมมามิตยาปิเมคามิตพังจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนาตั้งธรรมหลวงเทศมหาจารย์ล้านนาการทวนที่4วนประเวทในเมตตาปารมีธรรมพระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอารามาธิบดีแห่งวัดผ้าขาวอำเภอเมืองเชียงใหม่
ได้บริมวลในการเทศแสดงพระธรรมมาเทศนาเป็นที่เรียบร้อย
Thank you.
อแตบไต้ไวสารในเมตตาปรมีธรรมในพระคุณเจ้าท่านพระครูจันทโสรการวัดทุ่งหมื่นน้อยอันเป็นตนองค์แสดงพระธรรมเทศนาในกันมหาพลนะครับโอ้ตอนนี้พระอาจารย์มาเจ้าหาแหมซองกันพระอาจารย์จุโลไปเขาจะเข้าสู่ป่าใหญ่เมื่อก่อนมาใจเต้นอขอเมตตาพระอาจารย์ได้รอสักคำนะครับตอนนี้ชูโชคกำลังเตียวมาศรัทธาลูกหลานละอ่อนมชของเขาได้ตีกองปูจาเพื่อให้ถูกตามเหตุหอยของประเพณียี่เป็งในการตีกองปูจาธรรมปูจาพระเจ้าปูจาแม่กาเผือกและได้เป็นปูจาเป็นพุทธปูจาในการที่หมู่เฮาเจ้าข้านั้นได้ทำการตั้งธรรมหลวงเพื่อให้เกิดเป็นมหาอานิสงส์พระเวสสันดรในปีนี้เองเขาได้สืบเหตุสารหอยในมหาวิทยาลัยเจียงใหม่แม้นว่าเขามาได้ส่งเข้าประกวดในขบวนกระทงใหญ่เขาได้มารักษาเหตุรักษาหอยโดยการที่เขาตั้งธรรมหลวงเพื่อให้เกิดเป็นมหาอานิสงส์ในการทำบุญกินทานตลอดจนถึงเป็นการรักษาจารีตเหตุบ้านหอยเมืองของเมืองเชียงใหม่เขาเองนะครับจารีตเหตุบ้านหอยเมืองการกระทำประเพณียี่เป็งประการหนึ่งคนเฒ่าคนแก่ตะกอนก็จะได้ตั้งธรรมหลวงอันเป็นธรรมเวสสันดรชาดกปออุ้ยแม่อุ้ยคนหนุ่มคนกำก็จะได้ช่วยกันตกแต่งแปลงดายังป่ายังซุ้มประตูป่าอันเปรียบเสมือนป่าไม้หิมพานต์จำลองเป็นตามออกในธรรมพระเจ้าตีว่าธรรมอานิสงส์เวสสันดรชาดกนะครับได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้ามาแสดงพระธรรมเทศนาเรียกว่าธรรมมหาจาตุตั้งธรรมหลวงในท่อนสองนั้นนะครับนอกจากฟังเทศมหาจาตุเขาก็จะได้ปูจาประทีปตินประทีปสีสายซึ่งเขามีความเชื่อว่าการที่เขาปูจาประทีปสีสายนั้นถือว่าเป็นการปูจาพระเจ้าห้าพระองค์ซึ่งน้อมรำลึกถึงแม่กาเผือกในการปูจาแม่กาเผือกก็แสดงถึงว่าในสมัยพุทธกาลนั้นยังมีชาดกนอกนิบาตที่มีความเชื่อถึงว่ามีแม่กาเผือกได้ไข่อยู่5 ใบไข่นั้นตกลงน้ำอันด้วยบ่ายมีเหตุพายุไข่เหล่านี้ได้ไหลไปตัวน้ำแม่น้ำคงคาใหญ่กว้างครั้นว่าไปถึงยังสัตว์อันประเสริฐอันที่มีบุญบารมีที่จะได้ชุบเลี้ยงได้พอได้กอยยังไข่ทั้ง5 ใบไข่ใบแรกแม่ไก่ได้ไปเก็บเอาไว้เลี้ยงดูเรียกว่ากะกุสันทะไข่ใบที่2อันมีแม่นาคได้เก็บเอาไว้เรียกว่าพระโกนาคมณะไข่ใบท่อน3อันมีแม่เต่าได้เก็บเอาไว้เรียกว่าพระกัสสปะไข่ใบท่อน4อันมีแม่งัวเอาเก็บไปไว้เรียกว่าพระโคตมะและไข่ใบท่อน5บางตำนานก็บอกว่าเป็นแม่สิงเอาเก็บเอาไว้บางตำนานก็ว่าเป็นแม่ยิงทอผ้าแม่ยิงซักผ้าข้างต่างเก็บเอาไปไว้เรียกว่าพระอริยเมตไตรเอาละในตอนนี้กองปูจาก็ได้บรรเลงเพื่อให้เป็นธรรมอานิสงส์เป็นอานิสงส์ปูจายังพระเจ้าพระธรรม
องค์แสดงพระธรรมเทศนาการทวน5ก็ได้เดินทางมาถึงยังติมณฑลพิธียังสารธรรมในบัดนี้เราได้กราบในเมตตาพระอธิการดันัยนันทธรรมิโกโปรดเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนากันชูชกอันเป็นการทวน5นะครับชูโชคมาไก่เตียวมาไก่อันเนี้ยบัตันอย่างอันพระอาจารย์ปล่อยมุกละอันนี้มุกชูโชคศรัทธาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่อยู่อย่างในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอเรียนเชิญขึ้นมาบนศาลาธรรมเนอเพื่อที่จะได้ฟังธรรมเทศนาอันกันเป็นเทศมหาจารย์ล้านนากันทวน5กันชูชกนะครับส่วนศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ยังบ้านยังจองเตรียมอาบน้ำฟังธรรมอยู่บ้านเขาสามารถฟังได้ตั้งการถ่ายทอดสดนะครับบางท่านบางคนอาจจะบ่สะดวกด้วยว่าฝนฟ้าอากาศลดลางก่อนนักดังนั้นอยู่ที่บ้านสามารถเปิดการถ่ายทอดสดของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ประจำคณะวิทยาศาสตร์กรรมการสภามหาวิทยาลัยกรรมการสภาพนักงานกรรมการสภาพนักงานพนักงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งในโอกาสนี้จะได้ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คมสันติโชคถวายอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และกรรมการสภาพนักงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เป็นผู้จุดเทียนมงคลที่ขันน้ำสาครขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านโปรดพนมมือนะครับแต่ไตรไวสานะครับในเมตตาปรมีธรรมท่านพระครูปลัดมานพชัยวุฒโธตนแสดงธรรมกันท่วนหกกันจุลปนนะครับขอเมตตาพระอาจารย์ได้หยอบยั้งพักเพื่อได้หายเหนื่อยก่อนนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมมหาจารย์กันท่วน5นะครับธรรมเทศนากันทวนสี่ก็แล้วสุดติบุริมูก็มาถึงกาละกวนมาหอดผูกทวนแห่ปางเมื่อปูผีบ้าปุ่มลามถูกนางเมียงามจืออมิตดาฮือ
แห่ยังขาใจพามถอยไรก็ซ้ำมากลัวเมียนี่ก็รีบดันดงรีบอดจะพรามเท่าลงป่าไปสู่เมืองหลวงก็มาถามหาพระองค์ตนยศใหญ่แจวเมืองก็ละอีฮือปูพามวัดนั้นฮือนี่ไก่ดังกระถามีแต่เก้านับอ่านได้70 เก่าพระคาถาผู้ข้าขอขาบไว้ยังตนไทยอันเป็นลูกศิษย์พระสัพพัญญูแห่งตนตัญญาณคืนสู่ยังธรรมะงามใสส่องแจ้งคืนแล้วจุงได้ใส่กาบเก่าฮือปองามตังเป็นกำวันแห่งผู้ข้าตนเดียวอิดไหนก็ยอบยั้กินน้ำตามหลับบำเจ้าผู้ข้าขออาลาธนากรมนาโอลูกสิทธิตนพระเป็นเจ้าเลิศแล้วขึ้นนั่งธรรมะแก้วแล้วเทศนาธรรมว่าอนุกรรมปิมังปัจฉังอาลาทานังกะโรมาสุนันโตพลโตฟังละฟังละมูลละศรัทธาตั้งหลายตั้งเด็กนอนยิงใจลวงลายใหญ่น้อยตั้งปอ
นปอนนอยแล้วก้อยนิ่งฟังธรรมคนเฮาตีเกิดมาในโลกนี้ก็ย่อมเป็นไปตามกฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นก็ขอยึดเธอเอาอย่างรัตนังสามดวงแก้วเจ้าดังพระพุทธธรรมพระสงฆ์นั้นลาเอาเป็นที่เปิงกว่าสิ่งใดแน่เฮาเกิดมาแล้วอย่าได้พระมาทลาสาคนเฮาเกิดแม่ย่อมตายกระดังเต็มว่าเป็นนายแพทย์เป็นกษัตริย์นอเจ้าจ้าก่อนย่อมขาดความเหมือนกันจูคนเฮาเกิดมาแล้วก็หื้อมันสร้างแต่กุศลเมื่อเฮาได้ตายไปจากเมืองคนก็จักได้เอาตนไปเกิดในจันฟ้าแห่งห้องที่เมืองบนสวรรค์เมืองบนเตตอเมืองสวรรค์นิพพานนะก็มีวันนั้นและนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะตังกะ
ลิงกาลันเตตุนาวินตากะมาวันสีจุจักโกกามาวันสิงสุลำดำธรรมเตสันนาก็มาลอดมาถึงนอมาเติงตึงตึงตึงตะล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 ะกันโยจักกะพรามผูกแห่ขอเชิญพี่น้องศรัทธาจุงตั้งใจฟังไปสักหน่อยหนึ่งและเดอิดนะเว้ยยกมือ10 นิ้วคารวะแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าครูบาอาจารย์เจ้าภิกษุสามเณรนักเทศน์จุตนจุองค์และขอความผาสุกในธรรมจุงบังเกิดมีแด่ทุกท่านตีปากันมานั่งฟังธรรมเนื้อมหาจารย์เวสสันดรกันที่5ชื่อว่ากันตุจกโดยเฉพาะในวันนี้ก็มีศาสตราจารย์ปฏิบัติด็อกเตอร์เอกชัยมหาเอกรองอธิบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ถูกแล้วเนาะที่อ่านมาเนี่ยนะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อันนี้ถูกแล้วเนาะได้เป็นเก้าเป็นประธานจะว่าเปิ้นเป็นเก้าก็มาเป็นเนาะเดี๋ยวจะเจ็บหัวเข่าเป็นประธานในวันนี้พร้อมนิสิตนักศึกษามหาลัยเชียงใหม่อยู่พ่องตั้งบ้านพ่องอยู่ที่นี่พ่องก็จะได้ฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรกันที่5ชื่อว่ากันตุจกพอสังเขปสมควรแก่เวลาไปที่ไหนก็ตึงเตะบ่เกินชั่วโมงทำไมถึงไม่ควรเทศเกิน1 ชั่วโมง เพราะถ้าเกิน1 ชั่วโมงแล้วตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำเพิ่นจะคิด2 แรงละดังนั้นเฮาก็จะบ่ให้มันเกินเวลาเหมาะสังเขปสมควรมาตะกี้ก็รถติดฝนตกฝั่งมานักแกคนขับรถก็ขับบุยนักแกบุยจนชนิดที่ว่าล้อหน้าแซงล้อหลังมาสู่ต่างดีละที่ล้อหน้าแซงล้อหลังถ้าล้อหลังแซงล้อหน้านี่อาจจะบ่ได้มาเตะดังนั้นในวันนี้คนสมัยโบราณเวลาเปิ้นจวนกันไปฟังเทศน์ก็จะมักอู้ติดปากกันว่าไปไหนไปอาบน้ำฟังธรรมเรียกว่า take a shower อาบน้ำฟังธรรมทำไมเราจะต้องมาอาบน้ำตอนฟังธรรมบัจเจยโยมทั้งหลายมาแก้ผ้าอาบน้ำหน้าตุเจ้าผมบัจเจยอาบน้ำฟังธรรมนั้นสาเหตุที่มนุษย์เราจะต้องอาบน้ำเพราะธรรมชาติของมนุษย์มีของสกปรกเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเนาะของสกปรกคนตั้งเหนือจะอู้น้ำแน่อยู่กำหนึ่งหมายเอาไว้ว่ามันสกปรกรับต่อจากคำนั้นก็คือของสกปรกมีคำหนึ่งนำหน้าไว้ทุกคำนี้บอกค่อยสุภาพเท่าใด
อยู่กันหลายอาตมาก็บอกกล้าว่าถ้าอยู่2:2ตึงอย่าว่าขี้นะอันนี้หลายมาได้เนอะบอกกล้าว่าขี้นี่นะของสกปรกเรียกมันว่าขี้หมดบนหัวขี้หลังแคขี้เสียนดอกหมากขี้กากดอกปอมาทางข้างขี้หูมาทางหน้าขี้ตาพ่องปอบะเจ็ดยังปูอ่องอันเอาเลยเจ็ดเลยเอาขี้ตาต่ำลงมาขี้มูกขี้ปากขี้ฟันขี้ไข่ขี้ตีนขี้มือปลายเล็บขี้เล็บเราอาจจะใช้น้ำเหมือนในขวดเนี่ย H2O อันนี้ล้างได้ไม่มีปัญหาเนาะแต่ทำไมเราจะต้องมาอาบน้ำฝังธรรมเพราะน้ำแบบนี้อาจจะล้างขี้เหงื่อขี้ไข่ขี้อย่างได้หมดจริงแต่น้ำแบบนี้บ่สามารถจะล้างขี้โคตรขี้อิจฉาขี้ขอยขี้เหล้าขี้ด่าขี้ว่าขี้จมขี้จิขี้เหล้าขี้โหผมจะไหลขี้อยู่นะซึ่งน้ำอย่างล้างบ่ออกเนาะเราจึงต้องมาอาบน้ำฝังธรรมเพื่อให้ชีวิตของคนเฮานั้นมันสะอาดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้คนสมัยโบราณเวลาเพื่อจะสร้างบ้านแต่งเมืองตรงบริเวณที่จะสร้างเมืองนั้นจะต้องมีแม่น้ำใช่ไหมแม่น้ำพากลางเลยเชียงใหม่เขาก็มีน้ำปิงลำปางมีน้ำน้ำวังจังหวัดน่านมีน้ำนั่นน้ำมีแห่งนี้ครบแล้ววะปิงบางยมนี่จังหวัดอย่างแป้กะหมูเนอะแม่นะกะเห็นไหมว่าทุกเมืองก็จะต้องมีแม่น้ำเพราะน้ำเป็นส่วนที่ว่าล้างขี้เหงื่อขี้ไข่อย่างใดแต่คนโบราณหลังจากที่สร้างบ้านแปลงเมืองเสร็จแล้วมีน้ำเรียบร้อยคนโบราณก็จะบ่ลืมสร้างน้ำทำคำสอนนั่นก็คือวัดวาอารามเอาไว้เป็นจุดเพื่อชำระคนในเมืองให้มันสะอาดเนาะในนี้โยมทุกท่านก็ได้มาอาบน้ำฟังธรรมกลางมชเนี่ยจะว่ากลางก็บ่ใจก็หิมไงหมูนะติดสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยขี่มาถึงสะดุ้งนกนี่นึกว่าตัวแต่หันมันบารับตาก็เลยหูว่ามันเจ๊ตัวแต่เนาะดังนั้นทำเนื้อมหาจาตุเวสสันดรกันชูชกกันนี้เนี่ยอาตมาก็จะเล่าโดยพอสังเขปสมควรง่ายๆสั้นๆเหมาะ10-20 นาทีกึ่งชั่วโมงประมาณนี้เนาะเรียกว่าเอาแบบฉบับ Delivery คือสั้นๆง่ายๆนั่นนะแต่ได้ใจความที่สุดทำเรื่องจุดตุจกหรือว่าชูโชคเนี่ยมันเป็นตอนที่5ตะกี้เขาเตะตั้งแต่ตัสปอนหิมปานตานขันวรรณประเวศตอนนี้พระเวสสันดรก็โดนเนรเทศเข้าไปอยู่ในป่าเขาวงกฏกับนางมัตสีและกันหาจาลีไปหมดเลย4 กษัตริย์ความจริงปะไหลพระเวสสันดรองค์เดียวแต่นางมัตสีไปด้วยถ้าผัวไปแล้วบัลลังก์เป็นแม่ไม้ไม่ห้างมะลูนไปตัวดีกว่าจะไม่ได้เป็นห้างเป็นไม้พระเวสสันดรไปก็เป็นเบาก็จะเป็นป้อห้างละกันเป็นป้อห้างป้อไม้ทีนี้ตายละกันก็เป็นไม้นี้หันก็ว่าคนโบราณเปิ้นฮักกันกันหาจารีถ้าพ่อแม่ไปแล้วตัวเองก็จะกลายเป็นกำพร้าต้องไปตัวจะไม่ได้เป็นลูกกำพร้าอวัยวะอะไรในร่างกายของมนุษย์น่าสงสารที่สุดฮัลโหลอาตมาต้องการคำตอบในชาตินี้นะโยมนะ อวัยวะอะไรในร่างกายของมนุษย์น่าสงสารที่สุดหนังกำพร้าถูกต้องเดี๋ยวใครตอบได้เตรียมรับรางวัล
เป็นบัตรเล่นน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้จากนั้นนี่เปิ้นฮักกันแต่เนี่ยทุกท่านถ้าใครเคยอยู่โดยเฉพาะเกิดเป็นคนภาคเหนือคนโบราณมีภูมิปัญญาในการเรียกชื่อสมมุติมันแต่งงานแล้วอย่างเงี้ยเราจะไม่เรียกเหมือนเดิมละผู้ชายหรือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเขาจะไม่เรียกชื่อคนนั้นเหมือนเดิมยกตัวอย่างเช่นนายแก้วแต่งงานกับนางคำผู้หญิงชื่อนางคำใช่ไหมเขาจะไม่เรียกนางคำเขาจะเรียกว่าเมียบะแก้วใช่ไหมผู้ชายก็จะถูกเรียกว่าผัวอีกคำผัวอีกคำมานี่การพูดแบบนี้ทำให้คนที่อยู่รอบข้างรู้ว่าคนคนนี้มีครอบครัวแล้วมันไปแอวป้อยหลวงเนี่ยจะไปบอกว่าโสดก็ไม่ได้หรอกเขาใส่ละเมียไอ้แก้วมานี่อย่ากูว่าโสดบ่โสดละเมียไอ้แก้วเปิ้นกลัวเขาลืมผัวตัวเก่าคนเมืองนี่ลึกซึ้งนะลูกก็มากันแล้วเนาะเกิดลูกออกมาแล้วคนโบราณก็จะไม่ให้พ่อแม่ลืมลูกตัวเองโดยการเรียกชื่อพ่อแม่เป็นชื่อลูกเช่นลูกเราเกิดมาเป็นน้องเออย่างเงี้ยเนาะพ่อบะเอมานี่แม่บะเอมานี่เปิ้นหมายบ่ฮื้อพ่อลืมลูกบ่ฮื้อแม่ตัวเก่าลืมลูกคือพ่อบะเอเนอะแม่บะเอเนอะเห็นไหมคนโบราณนี่ฉลาดนะจุกันมาได้เพราะเปิ้นไปห้องกันในปอยหมดละเปิดเผยหมดว่าเป็นผัวไผ่เมียไผ่พ่อไผ่ลูกไผ่นะคนบ่เดียวเนาะขนาดมีแล้วนะสเตตัสยังโสดกูระเบียเลยไผ่มาบอกเฮาฉันรักเธอเท่าฟ้าฉันรักเธอที่สุดในโลกรักเธอไปจนวันตายบอกมาไปเลยว่าวอกไอ้ฟังเชื่อมันเด้อสรรพสิ่งมันเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหม Everything is impermanent นะมันเป็น state of Dhamma เป็นสภาวะของทุกอย่างที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรถาวรมั่นคงเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆเป็นอนัตตาขออนุญาตถามโยมถ้าใครตอบได้ข้อนี้เดี๋ยวบ่ฟักแก้วแก่นเนาะหันพน้อยไม่ได้ตะกี้ละโอ้ยตะวาแล้วก็ด่าไว้หรอกสรรพสิ่งในจักรวาลทุกอนูทุกอะตอมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมมีอะไรบ้างในจักรวาลนี้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงช่วยกันตอบมีไหมใครเจอบ้างอดีตไม่เปลี่ยนแปลงเราคิดถึงอดีตได้ตลอดเวลาไหมคิดถึงตลอดเลยเหรอแสดงว่ามันก็ดับไปเป็นครั้งใช่ไหมอดีตก็เกิดดับใช่ไหมไม่ถาวรไม่มีใครคิดถึงอดีตได้ตลอดวันหนึ่งโยมก็ต้องเปลี่ยนเรื่องคิดเป็นล้านเรื่องอดีตก็ถึงมันจะอยู่อย่างนั้นแต่มันก็เกิดดับสำหรับเราอยู่ดีมีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงอีกไหมธรรมของพระพุทธเจ้าตอบดีมากใกล้เคียงเข้ามาละใกล้เคียงเข้ามาเพราะพระองค์ยังบอกว่าทำวินัยข้อใดปรับเปลี่ยนตามสังคมชุมชนได้ก็ควรปรับนะแสดงว่าพระองค์รู้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยมีไหมเฉลยเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็วพระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบคำตอบนี้มานานแล้วพระองค์พูดว่าสิ่งทุกท่านต้องค่อยๆฟังนะอย่างงงนะการงงลดประสิทธิภาพความฉลาดลงอย่างงงค่อยๆฟังนะ1 2 3นะสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็คือความเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเพราะความเปลี่ยนแปลง
มันไม่เปลี่ยนแปลงลึกซึ้งอ่ะลึกเกินเนาะเนาะเห็นไหมความรักจะไปฟังเชื่อมันเด้อเพราะมันก็อยู่ในสภาพที่ไม่เปลี่ยนที่จะต้องเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยพอเวสสันดรนางมาซีเปิ้นก็ฮักกันหนีไปอยู่ด้วยกันในป่านี่ในเมืองหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชูชกเมืองไงอย่างนี้ตุจกนี่อยู่เมืองอย่างกลิงกลาดยึดอาชีพเป็นคนขอทานมาได้อยู่100 กหาปณะได้คำได้ทองมา100 กหาปณะจะเอาไปไว้ที่ไหนกลัวเปิ้นมาลักบ่ฮู้จะเอาไปไว้ไหนจะเอาฝังดินก็กลัวลืมเพราะเท่าแล้วก็เลยเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดเอาผ้าขี้ริ้วผ้าที่ไม่สวยมันผลตุกเนาะเอามาห่อทองเอาไว้แล้วก็เอาไปฝากไว้กับเปื่อนมันในธรรมชูชกบอกว่าของมีค่าบดีเอาไปฝากกันเพราะมันล่อตากันและจะเกิดปัญหาในภายหลังเนาะของบางอย่างฝากกันบ่ได้นะมีปัญหาสิ่งที่บอกว่าฝากกันมีอยู่3 อย่างหลักๆ1สตางค์ของมีค่าใบโฉนดที่ดินกะอย่างกะยะเนาะ1สตางค์2เมีย3หนองเมียมันไม่ใช่ของดีฝากใช่ไหมฝากแล้วมีปัญหาเนี่ยข้าวสารมาล่อหน้าไก่อย่าไปฝากจีนไว้กับหมาอย่าไปฝากป่าไว้กับแมวเนาะมันมีปัญหาแล้วไปด่าแมวก็บ่ถูกตัวไปฝากนี่ฮะจิตที่ฝากมันท้ายที่สุดเอาสตางค์ไปฝากไว้กับเปื่อนมันแล้วก็หายไป2-3 ปีพระเปื่อนพามชูชกก็นึกว่าปู่พามนั้นตายไปแล้วก็เลยเตะถุงที่มันเอามาฝากผ้ายอกคนเมืองว่าผ้ายอกก็คือผ้าขี้ริ้วไม่สะอาดแต่เอามาห่อทองเอาไว้เอาก็เลยเพื่อนก็นึกว่ามันตายไปแล้วก็เตะออกตัวจันสุดท้ายเตะออกเรียบร้อยแซงเข้าตามมากทองเดี๋ยวมันจะรับทองเลยกลายเป็นภาษิตของคนไทยใช่ไหมว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองก็เกิดมาจากทำตุจกเนี่ยจากนั้นพอเห็นทองปุ๊บโยมพอเห็นทองปุ๊บเพื่อนพราหมณ์ชูชกกับเมียเห็นทองปุ๊บความคิดเปลี่ยนเลยเห็นไหมดังนั้นมนุษย์คนเรามันมีกิเลสอยู่พอเห็นผลประโยชน์เห็นเงินเห็นยศเห็นตำแหน่งความคิดก็เปลี่ยนนั้นต้องมีสติให้ดีเนาะจากนั้นเพื่อนพราหมณ์ชูชกเอาทองไปจ่ายหมดเสร็จเรียบร้อยอีกไม่นานพราหมณ์ชูชกก็มาทวงเอาเงินเก่าที่ฝากเอาไว้เปื้อนมันก็บ่มีใจพราหมณ์ชูชกก็บอกว่าต้องชดใช้มาเอาของที่มีค่าที่สุดที่มีอยู่เอามาเดี๋ยวนี้แล้วจะไปมีอย่างของมีค่าเป็นบ้านคนตุกจะไปมีอย่างทรัพย์สมบัติของมีค่าเบลือยังแล้วค่ายังหันอยู่อะไรลูกสาวและโยมทุกท่านพราหมณ์ชูชกได้ลูกสาวเปิ้นมาเพราะเพื่อนมันบ่มีเงินใช้ค่าของที่เอามาฝากเรื่องนี้ถ้าโยมทุกท่านวิเคราะห์ลึกซึ้งหน่อยนึงเนาะก็จะรู้ว่านี่คือแผนการของพราหมณ์ชูชกเพราะถ้ามันเก็บทองเอาไว้สมัยโบราณเนาะถ้าเก็บทองเอาไว้เวลามันเท่ามาติกมันป่วยทองจะปกลุกปกขี้ปกเหี่ยวได้ปะไม่ได้มันเลยเอาทองไปฝากไว้กับเพื่อนมันแล้วก็มันต้องรู้ว่าคนตุกมันต้องการใจทองอย่ามันต้องเตะพอมันเอาไปใจแล้วบ่มีไส้เอาลูกสาวมันมาเป็นผู้
ดูแลมันดีกว่านี่คือแผนการทุกอย่างเป็นไปได้ถ้ามีการเรียนรู้และวางแผนหลายคนทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่สำเร็จเพราะไม่ได้เรียนรู้เพียงพอและก็ขาดการวางแผนที่รอบขอบทุกเรื่องสำเร็จได้ถ้าเรียนรู้และวางแผนนะนี่ทำตุจกก็พยายามเห็นไหมว่าชูชกได้ทุกอย่างที่มันปรารถนาเพราะอะไรเพราะมีการวางแผนและเรียนรู้นะอันนี้สุดท้ายก็ได้เมียมาแต่อมิตรดาความจริงก็บ่อยากไปอยู่ตัวปูพามมาเนาะได้ผัวเท่าอ่ะตัวยังนุ่มอยู่โยมรู้ไหมว่าทำไมนางอมิตรดาถึงได้ผัวเท่าเพราะจากหนึ่งของนางอมิตรดาเกยใส่ขันแก้วทั้งสามด้วยดอกไม้เหี่ยวไปเอามาใส่หมูเนอะหวังได้ผัวเท่าเนอะคนก่อนเวลาเพื่อจะไปวัดเพื่อจะเก็บดอกเมื่อเจ้านั่นแหละแล้วไปวัดเลยไม่สดก่อนจะเด็ดดอกก็อู้กับดอกคนเท่าแต่ก่อนกันซักกันซามาลาจากต้นหล่นจากใบจวนเจ้าไปนิปานเนอเด็ดไปวัดนะถึงนางอมิตรดาจะได้ผัวเท่าแต่นางอมิตรดาก็ปุณนิบัติต่อผัวอย่างดีความจริงเรื่องทำพระเวสสันดรกันชูชกนั้นก็จะโฟกัสอะไรคอนเซนเทรตมาตรงจุดที่เรียกว่าครอบครัวเป็นธรรมะที่เกี่ยวกับครอบครัวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า family ย่อมาจาก FAM และอะไรอีก ILY F ย่อมาจาก father แปลว่าพ่อ M ย่อมาจาก mother แม่และ I ย่อมาจากฉันถูกก็กันไม่หรอA ย่อมาจาก N เนาะN แล้ว M ไม่เป็นแม่mother I ก็ I แล้วก็ L ก็คือ love Y ตัวสุดท้ายก็คือ you family จึงแปลว่า father and mother I love you มันมีไผละอวดลกขนาดนี้เนาะถึงไหนล่ะอย่าลืมไปเลยภาษาอังกฤษแล้วลืมไปเลยจากนั้นเปิ้ลจะถึงปัญหาครอบครัววันนี้ขอแถมน้อยหนึ่งเนอะสักน้อยหนึ่งก่อนจากกันวันนี้เนาะเกือบจบละบัดถ้ากวดเต้นเมินเนอะรู้คิงอยู่นะรู้คิงหมดไม่ต้องกลัวขออนุญาตทุกท่านอันนี้แถมมือเนาะทุกท่านรู้จักคำว่าเจ้ากรรมนายเวรไหมเนาะเจ้ากรรมนายเวรโยมทุกท่านรู้ไหมว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นมาได้หลากหลายรูปก็เข้ามาในรูปแบบญาติพี่น้องขนาดเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนะพิษเถียงกันลู่ที่ดินที่นาจะฆ่ากันฟ้องกันก็มีบางทีเจ้ากรรมนายเวรก็เข้ามาในรูปแบบเพื่อนติมาจวนเฮาไปกินไปแอวเพราะบ่มีเวลาพัฒนาชีวิต ม่วนไปดิกๆเนาะจนบ่ลืมพัฒนาชีวิตจนลุกจนล่มไปหมดตึงชีวิตดังนั้นทุกท่านอย่าไปไว้ใจนะเพราะบางทีเจ้ากรรมนายเวรมาหลากหลายรูปแบบและเจ้ากรรมนายเวรฉลาดมากนะเหมือนหลวงพ่อหลวงปู่ชาพูดว่าถึงจะจบปริญญาโทหรือจะจบป.4 ถ้าเวลาโกรธก็โง่พอๆกัน
ดังนั้นเจ้ากรรมนายเวรฉลาดมากไม่ธรรมดาแล้วเราจะทำยังไงป้องกันเจ้ากรรมนายเวรให้เข้ามาในชีวิตเราจะป้องกันมันได้อย่างไรบางคนก็ไปเชื่อหมอดูเนาะหมอดูบอกว่าต้องไปปล่อยปลาไหลเงินจะได้ไหลแล้วหมอดูก็บอกว่าไหลเข้าหรือไหลออกเนาะบางทีวัดหลายวัดอะไรวัดที่ไปปล่อยปลาวัดอะไรนะอาตมาสังเกตดูป่าหน้าวัดบางวัดจะประมงว่าชีวิตเดี๋ยวปล่อยกูลงไปเดี๋ยวยับกูขึ้นมาเดี๋ยวปล่อยกูลงไปเดี๋ยวยับกูขึ้นมาป่าจะประมงหมดอ่ะและเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่เห็นหายไปจากชีวิตเราสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆวิธีป้องกันเจ้ากรรมนายเวรคือเอาศีล5ไปกรองคนยกตัวอย่างเช่นเราจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งใช่ไหมเราเอาศีลข้อแรกไปกรองเลยศีลข้อแรกปานาติปาตาเวรมณีเนี่ยมันแปลว่ามันไม่ได้แปลว่าห้ามฆ่าสัตว์อย่างเดียวมันรวมไปจนถึงความรุนแรงเบียดเบียนอาฆาตพยาบาทหรือทั้งหมดก็คือความรุนแรงนั่นแหละดังนั้นก่อนจะแต่งงานกับใครเราก็ต้องเช็คระดับความรุนแรงของคนคนนั้นก่อนใช่ไหมเอาศีลข้อแรกไปกรองเลยไปสังเกตดูตอนที่มันโกรธมันโมโหมันคุมตัวเองอยู่ไหมฉลาดในการควบคุมความโกรธตัวเองไหมโกรธขึ้นมาปุ๊บเปี่ยมีดเปี่ยมุ้ยก็เปี่ยดุ้นหลัวก็ศอกมันวุยก็ต้องไปทดสอบก่อนเข่าวุยก็ไปดูตอนมันโกรธเพราะถ้าโยมไม่เอาศีลข้อนี้ไปเช็คเกิดเจ้ากรรมเกิดคนประเภทที่ชอบความรุนแรงหลุดเข้ามาเป็นผัวเป็นเมียเราโอกาสนี้เจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบความรุนแรงก็จะหลุดเข้ามาอยู่กับเราได้แต่ถ้าโยมเอาศีลไปกรองตั้งแต่แรกเจ้ากรรมนายเวรหลุดเข้ามายากละเพราะเครือข่ายของศีลนั้นละเอียดมากพระพุทธเจ้าตรัสรู้มา 2,000 กว่าปีแล้วนี่เล่าให้โยมฟังเรื่องหนึ่งก็แล้วกันก่อนจากกันวันนี้นะเรื่องนี้บอกเคยเอาไปเตะที่ไหนกัมเตอร์นะก็หายอยู่บเดียวเนี่ยไปครั้งที่ 7มันมีผัวเมียกู้หนึ่งเนาะมีลูก2 คนพ่อชายถึง2วันหนึ่งเมียรู้ว่าผัวกับลูกหิวเข้าก็เลยฟั่งทอดปลาทูให้ผัวมันกินเสียวันนั้นปลาทูไม่ไปหน่อยมาหน่อยสักกรรมคือบะหมี่ที่ขาวเลยเอามาวางกลางวงเข้าลูก2 คนมานั่งก่อนเห็นไงอู้กันน้องดูแม่ทอดปลาทูไม่มาวางกลางวงข้าวแบบเนี้ยเดี๋ยวพ่อเข้าไปหันนี่นะอีแม่โดนสั่งสอนเนี่ยศอกอัปคัดเข่าฮุกหมวยกูเอกสดออกช่อง74มันเนี่ยแรงนี้สกรรมพ่อมันเข้ามาเห็นปลาทูไม่ไงโอ้โหปลาทูไม่ โอ้ยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอ่ะไม่รู้ได้ไงพ่อชอบปลาทูไหม กินไปหัวเราะไปกินไปหัวเราะไปกินไปหัวเราะไปสักครู่เข้าไปอาบน้ำเข้าไปหลับจบไหมมันลูก2 คนยังมาแล้วใจจะนะซดเข้าไปในห้องนอนอีพ่ออยู่พ่ออย่างลูกพ่อมักปลาทูไม่แต่อีพ่อยังมาตบสั่งสอนแม่เหมือนคนข้างบ้านพ่อได้โอกาสก็เลยสอนลูกจงฟังคำสอนของพ่อมานะลูกนะอนาคตถ้าลูกมีครอบครัวปลาทูเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราทะเลาะกันหรอกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราทะเลาะกันคือนี่ต่างหากลูกดูนี่ปลาทูไม่เกี่ยวแล้วลูกยุกจำเอาไว้ว่าจำเลยครับปลาทูตัวหนึ่งมีค่าแค่30 บาทลูกยุงจะยอมให้ปลาทูตัวนั้นมาทำลายความรักและความอบอุ่นในครอบครัวของเราได้เพราะเนี่ยลืมไปเลยอย่างเงี้ยแปลงปากลืมไปอย่างเพราะมันมีค่ามากกว่าปลาทู
นั้นโยมทุกท่านจะเห็นว่าถ้าผู้ชายแบบนี้ควรจะเอาเข้ามาไหมแสดงว่าฉลาดในการควบคุมอารมณ์เรียกว่า EQ สูงนะ EQ สูงดังนั้นศีลข้อแรกก็จะมองด้าน EQ ฉลาดด้านอารมณ์คนมาเดียวแต่งไปว่า EQ ของพระพุทธเจ้าก็อู้มือแล้วแต่มันคนละซับมาได้เรื่องเดียวกันศีลข้อสองก่อนจะแต่งงานกับใครก็ต้องเช็คความระดับความโลภลองเอาผลประโยชน์ลองเอาทรัพย์สมบัติวางหน้ามาดูความคิดมันเปลี่ยนไหมเช็คก่อนจะเอาใครเข้ามาเป็นลูกน้องก่อนจะเอาใครมาอยู่ใกล้เราก่อนจะเอาใครมาเป็นหัวเป็นเมียอย่างเงี้ยเอาศีลข้อสองไปเช็คก่อนมันฮักเฮาหรือฮักสร้อยหรือฮักที่ดินเราเช็คก่อนนะและเจ้ากรรมนายเวรถ้าโยมมาเช็คศีลข้อนี้เจ้ากรรมนายเวรที่จะมาทำร้ายโยมในรูปแบบทรัพย์สมบัติก็จะเข้ามาทำลายโยมแต่ถ้าโยมเช็คศีลข้อนี้ตั้งแต่แรกเจ้ากรรมนายเวรประเภทนี้หลุดเข้ามายากศีลข้อสามมันฮักเดียวใจเดียวไหมลองเอาคนที่รอลองเอาไปนั่งอู้ก็มันรอความคิดมันเปลี่ยนไหมคำพูดมันเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยเช็คก่อนเอาศีลไปเช็คศีลข้อสี่ไวเลยเนาะมุสาวาทาเกี่ยวกับคุณภาพคำพูดเรียกว่าเป็นผู้มี high quality of speech คือมีคุณภาพคำพูดที่ดีไปสังเกตดูตอนมันด่าแรงสุดถึงระดับไหนเช็คก่อนลักดูแอบดูอย่าไปปั่นอย่าไปให้มันหูเวลาไปอยู่กับคนอื่นมันเล่าขวัญเปิ้นก็มันชวบเน็บแนมก็เช็คคำพูดให้หมดพอถ้าโยมไม่เช็คศีลข้อนี้เกิดคนที่มีคุณภาพคำพูดต่ำๆหลุดเข้ามาเป็นผัวเป็นเมียเราโยมคิดดูสิว่าเจ้ากรรมนายเวรก็จะได้โอกาสนี้แหละหลุดเข้ามาทำลายชีวิตโยมดังนั้นศีลข้อสี่ป้องกันได้วันนั้นอาตมาลักฟังพ่อใจ6 คนมานั่งอู้กันเขามาสุ่มกันเนาะพ่อบ้านมาสุ่มกันเรื่องที่เขาลักคุยกันวันนั้นคือเรื่องเมียตัวเก่าพ่อใจคนแรกก็เปิดประเด็นเมียฮะด่าฮะคนที่สองก็เมียฮะด่าฮะคนที่สามเมียฮะด่าฮะคนที่สี่เมียฮะด่าฮะคนที่ห้าเมียฮะด่าฮะลักษณะนี้หมดเลยคนที่6กู้บ่เหมือนเปิ้ลโอ้เมียกี่เขานี่ไปดิไปด่าผัวตึงวันแบบนี้ผัวมันจะไปมีกำลังใจทำงานได้ยังไงใช่ไหมการเมียฮะเนี่ยสุดยอดแล้วเมียคิดเป็นไงโอ้เมียฮะตั้งแต่ฮะกับแต่งงานกับมันมาจนถึงทุกวันนี้เมียฮะมันบอกเคยด่าฮะเลยวะแล้วไม่เป็นไรมันด่าโคตรพ่อโคตรแม่ครับพุทธเขาไปเอามากันเหลือเปิ้ลนี่ว่าจะดีต้องเช็คระดับคำพูดศีลข้อ5เช็คดูซิเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมของมึนเมาไหมการพนันมีไหมเช็คก่อนพอจะโยมมาเช็คนะหลุดเข้ามาเป็นผัวเป็นเมียเราเดี๋ยวมาทรมานชีวิตโยมแน่นอนปิดเข้าบ้านมานั่นละเนี่ยอันละเมืองนั้นศีลช่วยป้องกันเจ้ากรรมนายเวรเห็นไหมดีๆทั้งนั้นโยมบ่ะดีๆทั้งนั้นใครตอบได้ในวันนี้กันเทศวันนี้ไม่เอากลับช่วยกันตอบเนอะเนาะช่วยกันตอบนะจะบอกเอาปิ๊กเลยคำถามว่าคำตอบที่โยมจะตอบต้องเป็นความชั่วด้วยนะความชั่วในโลกมีเยอะไหมเยอะมานั่งนับนี่กฎหมายในโลกมีกี่ข้อแสดงว่ามันต้องมีเป็นล้านข้อที่มันชั่วคำถามว่ามีความชั่วใดในโลกนี้ทั้งหมดที่ทำแล้วมันชั่วเป็นอกุศลเนี่ยที่ทำไปแล้วมันชั่วไม่อยู่ในขอบเขตของศีล5ฮะความชั่วอันดิบแท้ของมนุษย์เอามาทำอะไรอ่ะหมายถึงว่าทำอะไรอ่ะหมายถึงความชั่วที่ทำไปแล้วมันไม่อยู่ในที่ทำไปแล้วที่ทำลงมือทำไปแล้วมันไม่อยู่ในศีล5
เอาที่ทำลงไปเลยที่ลงมือทำไปแล้วฮะ I have no choice เดี๋ยวจะสูญเสียการเทศเพื่อความปลอดภัยไม่ได้ยังไงเนาะมีไหมคืออาตมาก็บ่รู้เหมือนกันว่ามันมีอยู่ไหมในโลกใบนี้จึงถามโยมเนี่ยฮะคำถามที่ไม่มีคำตอบถ้าใครตอบได้นะก็จะคืนกันเทศให้แต่คือวันนี้ก็คือไม่มีคำตอบถูกต้องแสดงว่าความชั่วเป็นล้านอย่างในโลกนี้ถูกครอบคลุมเพียงแค่ศีล 5เก่งไหมปัญญาพุทธเจ้าโยมมันต้องถือเป็นล้านข้อก็ได้ถือแค่5 ข้อคุมหมดเลยพระองค์ทรงเปรียบเทียบว่ารู้จักแหใช่ไหมแหดักปลาแหศีล 5เนี่ยเปรียบเหมือนแหที่คลุมปลาทั้งหมดอยู่ปลาทั้งหมดก็คือความชั่วในโลกศีล 5นี่คลุมปลาทั้งหมดหนีออกมาได้และพระพุทธเจ้าเป็นผู้จับจอมแหก็คือพระองค์หยิบอยู่ข้างบนคุมไว้หมดเลยสุดยอดดูแล้วมันธรรมดาศีล 5ศีล 8แต่ลึกๆแล้วสุดยอดนะยิ่งศีล 8ศีลตู้เจ้าเนี่ยถ้าไปศึกษาให้ดีแล้วเพื่อสุขภาพอยู่ในหันหมดเลยลดโรคลดอย่างไม่มีในหันหมดนะอย่างอาตมาทุกวันนี้ก็ฉันเข้าไปแค่วันละมื้ออย่างเงี้ยตามศีลของพระก็วันละมื้อวันละ1อาสนะคือที่นั่งลุกปุ๊บก็คือหยุดฉันทั้งวันก็คือน้ำเปล่ามันก็มาตรงกับหลัก IF ที่คนเดี๋ยวนี้กำลังนิยมกันเรียกว่าพลังงานคีโตนะเอาละเบยเรายาวละสุดท้ายพามชูชกก็มาอยู่ด้วยกันสุดท้ายอมิตดาอยู่ด้วยกันจากนั้นอมิตดาก็ใจคือพามชูชกไปขอเอากันหาชาลีลูกพระเวสสันดรเนาะไปขอเรียบร้อยไปถึงกลางป่าไปเจอไซดานพานเจตบุตรเลี้ยงหมาไว้32 ตัวมา32 ตัวไล่เห่าพามชูชกล่นหนีขึ้นต้นไม้มาพานเจตบุตรเมื่อกี้บอกว่ามีกี่ตัวนะ32ไล่คบพามชูชกความหมายตรงนี้หมายถึงมนุษย์เราก็มีอาการทั้งหมด32ก็กำลังโดนหมาไล่กัดอยู่หมาตัวนี้คือความแก่และความเจ็บไข้ได้ป่วยและความตายไล่กัดสิ่งมีชีวิตอยู่ไล่กัดสิ่งมีชีวิตอยู่นะความแก่กัดหน้าก็เหี่ยวผู้หญิงฮอร์โมนหมดปุ๊บเหี่ยวหมดหน้าเหี่ยวหนังเหี่ยวเห็นไหมกัดตาก็ต้องใส่แว่นละกัดหูก็ต้องได้ใส่อะไรอย่างก็ว่าไปครบเขี้ยวก็หลอนหมดครบหนังก็ยานครบหัวเข่าก็เจ็บหัวเข่าครบหลังก็เจ็บเอวและนี่คือความแก่มา32 ตัวไล่เห่าพามชูชกพานเชตบุตรได้ยินมาตัวเองเห่าวิ่งมาดูพามชูชกก็หลอกว่าอย่าพึ่งยิงข้าเป็นโหนอยู่ในวังดุจุเพื่อนนะมันหลอกเพื่อนความจริงไปขอทานหาว่าเป็นโหนอยู่ในวังแล้วจะมาทำอะไรจะเอาราชสารไปให้พระเวสสันดรไหนละราชสารเอาละราชสารอยู่ไหนจกในถุงย่ามได้กระบอกไม้ไผ่ใส่เกลือมากระบอกหนึ่งเมียมันห่อใส่เกลือเพื่อเอาไปกินในป่านี่ไงละราชสารกระบอกเกลือถ้าเจ้ากล้าเปิดเจ้าจะต้องโดนประหารชีวิตดูใครอย่าไปเปิดลงต้นไม้มาเกาะเข้าไปขอกันหาจาดีต่อไปมันก็จะเป็นกันจุลปนมหาปนกันตุจกเกาะตึกใบเตียเนาะก็เล่าหมอกพอสังเกตเนาะสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ฟังตั้งแต่แรกจนจบ
ขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี่ด้วยปกปักรักษาไปยังคณะนักศึกษาครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกท่านทุกคนพี่น้องศรัทธาต่างนอกที่เข้ามาร่วมตัวแล้วก็ถึงที่อยู่ที่บ้านที่ได้ฟังได้พอทางกล้องทางอย่างมูเนี่ยแวดอาตมาเนี่ยกล้องในไปกล้องในเขาก็มูเนี่ยเหลียวไปหมดแล้วเพื่อจะโดนสักกล้องปกปักรักษาไปถึงหมู่แห่เขาตัวชมรมชมรมอย่างชื่ออย่างชมรมพื้นบ้านล้านนาของมช.เนาะเขาปกปักรักษาไปยังอาจารย์เอกชัยเนาะรองอธิบดีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ปกปักรักษาคณะสงฆ์จุตนจุองค์และที่ลืมมาได้เลยขอได้มาปกปักรักษาตัวอาตมาแถมคนอยู่ลมเย็นเป็นสุขปลล่ำปลอยเหมือนกันเจ้าคู่เจ้าคนนะเตสนาปะลิโยสาเนก็มีโดยพระการดังกล่าวมานีและนานิธิตังขีญาสังวรนาวิเศษจาห้องเหตุยังทำตูจกอันประดับประดาไปโดยกาถาว่าได้เจ็ดเก้ากาถาก็บังกมสมเลศสเดสาธุ ชียงใหม่นะครับในการเข้าถวายซึ่งจตุปัจจัยอันเครื่องปูจากันเทศนะครับอันพี่หญิงบอกว่ากันนี้เป็นเปิ้งตัวเก่าเนาะปีสีหรือปีมะโรงคนก็ท่านบัดนี้ทุกท่านได้ประเคนปัจจัยทายธรรมกันทำกันตุจกเนื้อมหาจาตุเวสสันดรกันที่5ประเคนเรียบร้อยต่อไปก็จะได้ปัตตาอนุโมทนาฮือปอนเป็นลำดับต่อไปยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัสเมนสันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยตามณิโจติระโสยตาอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกหนตุสัพพตา
ทุกขโลกาพยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอสิสโตสัพโพติญีสัพปิติโยวิวาสันตุสุภาโลโกวินาสันตุมาเตภวะตนตระโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิชัยอุตตะปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุอันเมตตาธรรมกันตุโจบที่จบลงก็ได้เมตตาธรรมจากท่านพระอาจารย์พระอธิการดนัยนันทธรรมิโกชวาดวัดสุวรรณคีรีมงคลวัดม่อนดอยสะเก็ดเข้าตังแม่กวงวันนั้นผมไปส่งดีกาเอาวันนั้นเอารถเครื่องไปนึกว่าใกล้ๆบีจะได้กับถึงให้จะถึงอันเจียงไฮ้แล้วเข้าไปติ๊กขึ้นไปโอ้ก็ได้เมตตาธรรมของท่านพระอาจารย์ดนัยนะครับที่ได้เมตตามาเทศนาธรรมม่วนที่สุดการนี้ม่วนสุดเนาะใครหัวกันยกนี่ก็เกือบกัดสุดท้ายของค่ำคืนนี้เนาะจุลปน
ต่อไปนะครับก่อนที่ท่านอาจารย์พระครูปลัดมานพชยอุตโตเจ้าวัดยางตองดอยสะเก็ด3กันใต้นี่นะครับสายเดียวกันหมดครับดอยสะเก็ด2แม่โจ้เห็น1แม่โจ้กันสุดท้ายมหาพลซึ่งการนี้เป็นการที่6กันจุลปนประกอบด้วย35ประกถาลำดับนี้ก็จะได้พร้อมแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญครับคุณสุธาทิพย์วรรณกุลครับเลขานุการหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เป็นตัวแทนของเฮาผู้คนผู้ท่านในการเตียนบาตรน้ำพระพุทธมนต์นะครับขอกราบเรียนเชิญครับขอบพระคุณคุณสุธาทิพย์วรรณกุลเป็นอย่างสูงครับจนจังการยามป้าปังเน้นเด่นตังก่อปริพุทนางบันนี้ก็มาหลอดจุนละป้นการตวนหกปังเมื่อปานเจนบุญยกมือบอกจี้หือหูตีหนตาอ่างย้อนเจือกรรมปรามปลายหลังกรรมว่างยางกรรมข้างขาดแล้วน้ำเพิงใหม่เจนบุตรจิตางได้ไปสู่ยังเตโยอันจุตาลันเสวะเฮรัตเกเลไปสื่อนาการถามี35 บาทบาลีขอนิมนต์รูปศิษย์พระมุนีตนสวัสดิ์สวัสดิ์ขึ้นธรรมาสแล้วเต้นสนาธรรมอนุกรรมปิมังปะจังอาราตนังกะโลมาโยจักกานิเทตาสูเสียงเขตก็มาลอดเถิงโจละปนกันทวนหกเป็นธรรมจัตตาผู้เกิดปีงูน้อยหรือว่าปีศาจสัทธาตั้งใดจำจือว่าเป็นธรรมจัตตากอยตันต่างหลายกอยถ่อมท่าฟังไปก็ขอเชิญคณะตันตั้งหลายก้อยถ่อมท่าฟังไปก้อยฟังเตอะเล่าพี่น้องหนุ่มเทาตั้งหลายจุลวันนาธรรมเทศนาพรันละนาเถิง
ลูกขาต้นไม้เป็นธรรมจาตผู้เกิดปีไซตกชันสาอยู่ตีเตวโบสถ์อันรักษายังไม่รังคนเกิดวันจันทร์จังเจ็บหัวปวดหน้าท้องคนเกิดวันอังคารจังจะกระทำการอาหารใหญ่ดังอันนะเกิดวันพุธเมื่อคืนนั้นจักใดแห่กำลังโดยพญาเกิดวันพัดนั้นแน่จากได้เป็นครูบาสังฆาเป็นพระมณาจารย์นำศรัทธาหนุ่มเท้าเกิดวันศุกร์นั้นนาเล่าจักได้เป็นโมฆะและอาจารย์เกิดวันเสาร์จังได้เดินตั้งไก่จังได้เป็นทูตาดังอานอายุได้12โตไข่เดือนหนึ่งนั้นสาวสาวสองจักได้เป็นดีตีหนึ่งได้ตือถงเปงนอกข่าวในแดงได้ตือแก้วไฟเป็นแก้วประจำโตหัวจางเกิดอาการและเจ็บหัวมัวตาเกิดอาการเหนื่อยแข้งเมยหะล้าเพราะไฟต้องบ่อนแหงตันตั้งหลายก้อยจัดแจงทอมทาก็เตียงจักโสมกำหาธานาแล้วดังกำหาธานาตึงเจ้าและข้ามีความสุขกายสบายใจอย่าจ้าสมกรรมแห่งตันตั้งหลายจุโคนแล้วดังกรรมนาพระสงฆ์แล้วดังกรรมพารมเนื้อตันตั้งหลายและเด่นธรรมเทศนาจูจกเป็นที่ปริปุณาเรียบร้อยไปและทำจุลปนนี่ปนของว่าทำแขวน้อยในระยะธรรมเทศนา13กันต้านตั้งหลายธรรมจุลปนนี่เป็นธรรมหุกน้อยที่สุดเป็นธรรมแควน้อยใจเวลาน้อยและส่วนมหาปนนี่เพื่อจะลำดับลำดาป่าไม้จุลปนนี่จะเป็นธรรมเทศนาของผู้พามเท่าจุจกที่จะไปปะพระเวสสันดรคือเป็นลูกไม้หัวมันที่ครูบาอาจารย์โมฆะอาจารย์แต่เก่าแต่ก่อนเปิ้นได้แต่งเปิ้นได้แต่งไว้ต่อไปเพื่อบ่ให้เสียเวลาให้ตั้นตั้งหลายตั้งใจถ่อมท่าดาฟังเพราะว่าซุ่มเสียงก็บ่พอใครดีแต่ใดกำลังแล้วการแล้วงานใหม่ๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจนตามปนโตพระมานังโพเจนตวาปะไทยญาสันธานญาสันตมันทนโนตุมปัญเจวะปังกามิงกาสันทินจาตัตวาเมื่อเกิดเป็ดตัวตั้งขินนาหันทางโอปิงขินตัวมหาตันสาน
วันสานโนกาสังอาเจงขันโตอาหะลำดำธรรมเทศนาเมื่อถึงส่วนพรามเจตาบุตรโพใจงามยังโจจังกะพรามโปเท้าเฮออิ่มเขาโดยอาหารแล้วก็ฮือตุ่มป้าอันงามอันใหญ่อันเต็มไปด้วยน้ำเพิงขาดทลายเนื้อสุกแห่งใสบะสาวเพื่อจังเป็นเขาใต้เขาทงพามโพใจจงใจกว้างจักบอกดิโยพระเจ้าจางกะสันธาจริงโยกแควนควาไกวกวาดจีวะวานแก่พรามจังบอกยังสางละงามแก้วกว้างแห่งพระเจ้าจางเวสสันดรก็กล่าวอันที่ก่อนตันต่อไว้นาล้อมักกากล่าวเป็นกถาว่าเอโซเซโลมหาพระเมปัมปันโตกันทาตะมาตันโดดังนี้เป็นนากาโดราพามเทาผู้เป็นคนใจบอกกว่าขามตันพรามจงมันนี่โกจังบอกเจอาสรอมข่าวนั้นกรมนางงามเลิศแล้วพาดำด้วยแก้วและหินพาเจอว่าเข้ากันท่ามาตันนาพญาเวสันตาละเจ้าจางโยเสพสังกาตำปนด้วยเมียตนลูกแล้วอยู่กับทั้งสองลูกแก้วโอดอมโยในอาสะรอมตีได้ต้านพรามไปแล้วจังหันตานจงเข้ากว่าตามตั้งนิเตอเอเตตุ้มแม่อันว่าไม้ตั้งลายงามใจจะลำใหญ่นาหันมาถ้าลงพาลาลายหลากหอมตรงพรากนาอุ้งกันตามีลำทรงใสสะละอาดเป็นดังอากาศกังหาวอันเต็มไปด้วยหมู่ดาวต่างหลายนั่นแหละตุ่มแม่อันว่าไม้ถ้าแบกแก้วใบบางไม้หัวกว้างตั้งพมใหม่สักเขียนนมกางเกียนไม้ลังเลี่ยงดอกจ้อไม้สะเคราะห์เปลือกบางไม้ยุงยางส่งปนเปียนนกแอวเลื่อนไปแม่อันว่าสาขาและใบไม้ในที่ไกลกวัดกวายลมปัดใบอ่อนเอือกน้อมแนะเนียกไปมาเป็นดังแม่น่าว่าผู้ยังเท้ากินเหล้าเก่าเสียงสายนั้นแน่นาเอเตสังกลนาอันว่านกต่างลายงามเลี้ยงไหลเสียงกองเคอพลลาดกลองเสียงว้าวนกเท้าเว้าลองเสียงข้างนกบ้างร้องเสียงสายบินไปอากาศตีจิ้มไก่เนื้อหมูไม้มานานกันถึงยำมาสว่างลองเสียงมีกองมัวเมาเข่ามีหัวใจจมเจินนักกว่าหมื่นหลายแสนมาตรงแดนตุกดาวจับไปเป้าไปตันมีเสียงหวานใจจางเหมือนเสียงคำเทพแห่งนางฟ้าอันโยแหลงลาหิมมาวันนั้นและนาพระเมดุราตันธรรมมันว่าปาตินานดูพองอาสายงามไผ่พองเต็มไปดอยดอกไม้ยองเลียงรายแม่นคนฟุงได้ไปลอดหันในที่ป่านั้นก็ยินดีเป็นที่สนุกมีแสนเต้าแม้นคนโยเก่าก็ยินดีอันสมอ
อันว่าอาสารมบทแห่งตั้นถอยอันอินตาแต่งไว้ดูงามบอกว่าคำเข้าโซเหมือนติงโยแห่งเทวดาตั้งหลายนั้นแลพรำเฮยยัดสาเวสันตโรราชาส่วนพญาเวสันตลาแก่นไทยโยป่าไม้วงกฏมีใจโอดกาตามเปลี่ยนตรงข้ามเจ้าเนื้อบ่อเศร้าผ่องใสงามตั้นทำไปรอดหานในที่นั้นก็แหดจักหันต้านทะลงทามตนสร้างสวาดเจ้าอยู่กรรมนางนาฏเตวีกรรมเจ้าจะเลกันแห่ลูกตากางงาดังดาวดองเรพาลาสีบุญใหญ่กว้างสินบ่แมงอยู่ภาวนาถ้าเรนโตก่อนถ้าลงพันวิเศษเจ้าเอาเป็ดเป็นละเสียงถือคอรียาวยืนหมวดเก่าจุนเป็นสาดาจำบรรณวาเสงเจ้านุ่งแต่นางเสือไล่อะยุนนอนเหนือฝนดินได้ย่อของอาทวายจุ่มจอบไว้นบนอบกองไฟเปลวแสงสายบ่าสาวตรงคำเจ้าเป็นวัดแห่งละสีนั่นแหละตัดตอกในกาลายามนั้นพรำเจตบุตรโพใจแหนจากบอกตีสามล้านแห่งเจ้าเต้าตนเงาเวทสันดรก็กล่าวอาทิก่อนยิ่งกว่าเก่ายกย่อเล่าวันละนาว่าโดลาตั้นพรามพระเมเฮ้ยโผห่วงออกโกจังบอกด้วยดีแมกม่วงมีหลายหมู่ต่างตนโยหิมมะปานในสถานบ่หลวงลามสุกดิกพรำดูพระจิตไม่แมกควิดสูงใบหน่อยแม่หนุนสุกย่อยไข่น้ำนางไม่สาบามีข้าวันจุมปูล้วนโลกสุกแควนแมกแห่นสุกสะอาดแมกหาดสุกใสงามไม่รังรามโลกหน่อยหวานจิตจ้อยมีวันไม้แมกตาลสุขข้ากอมไม้ขามปอมโลกแขวนกลมไม้แมกยมสุขเดรดาษสมและฝาดปุญญาแมกสะหมอลูกบาดเศร้าลูกแต่เก้าถึงปายคนไปไก่กินก็ง่ายพรำปอดังจากลูกไม้มือมาที่นั่นนาดงใหญ่มีตังไม้องค์ไก่โยใหญ่กันตั้งหลายวันภายออกก็จริงเป็นดอกดวงเพยกิ่งแก้มเฟยจุกลำมีตังไม้กลุ่มแนมดอกเป็นพรวงไม้มุกหลวงดอกที่ทวนไม้มุกน้อยดอกล้วนแก้มใบแมกแสงใสหวานจุนจอยลูกใหญ่น้อยพอดีไม้นี่โคตรมีหลายสามสุกแก่พรำควันกินหล่นตกดินเรื่องเรือไม้แมกเดือเรือรายลูกมันไหลแต่เก้าทาลาบต่อเต้าถึงปลายมีหลายพระกันใจหน่อยเป็นดังคนผู้จังลอยหากถมทองและหน้าพระเมยพระกันหนึ่งอันว่าป่าที่นั่นนามีหลายหลากกูก็หากไตหันมาป่าเรตวาเขาป่าเรตวากล้วยเข้าแปรและกล้วยฟ้าลำบ่อใจปังปนกวยกันบนหลายสิ่งมีพร้อมยิงปนทนอมมีตังกล้วยหอมแรงกล้วยตีบลงบ่รีบกินบานเลี้ยงส่งสารคนใหญ่กล้วยนันใจสามัญมีตังเพิงหลวงหวานกีบลายตัวเม
เฝ้าพรำกว่าเอากินเตออำปาจะพรังกันเนืองไม้ม่วงลางจำพวกเป็นดอกดวงดีลำเขียวจีใจจอยเป็นลูกหน่อยจุ่มจีโดดยังจีลายสิ่งสุกโดกยิ่งเสมอกันอันว่าไม่แมกม่วงมีสองจำพวกมีตี้ไก่โบกขาละนิงวันน่ามีประหลาดเป็นด่างเขียวปาดเขียวงามพากันนุ่งใจได้เตียวกว่าเข้าป่าไม้หิมมาปานข่าวหันก็เข้ากายอยู่ไกลตนแล้วยืนมือบิดเอาใส่ธงเป่าทวนถกไม้แมกม่วงลูกสุกวันดิบได้ด้านใจจ่าลูกใหญ่แม่ใสแสงมีวันหน้าเปิงแปงรถเราเป็นส่วนดันดาวดงลีอันสัจจานมีหลายหลากโกหักได้ยิ้มแม่อันกตาอันแม่ก็ตามเสียยะหิงหิงทวันตุงสิ่งนานาแห่งพมาลาแก้มแมงปูลองแล้วโซตอมดูบึ้ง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 ในดงหลวงยันกว้างที่โยพระเจ้าจางเวสสันตลาละเสียงปูนยินดีใจจ่าเหมือนที่โยแห่งฝากฟ้าเมืองสวรรค์นั้นแลพระเมโดราตันพามันว่าป่านั้นเต็มไปดอยไม้ตันงามสาพรูไม้เป้าอยู่ใหญ่ยางก็เต็มระวางตุกตาปุ่มเป็นป่าเป็นน้ำรุ่งเรืองงามใจน้อยเป็นดังคนแหกร้อยแหกกองไม้ตังพองหมู่เป็นดอกมีข้างขอกมักกาทรงไก่ตาสุดพอเหมือนดังปลายจอปลายตงนั่นแลพรำหอยมีตังไม่เฟยงามลมแรงจำดูย่อยกาญานน้อยหอมเฮ็ดเกศนาหอมอ่อนหอมจะจอนเปิงใจลูกไม้ต่างลายพงนั้นลำเลิศเป็นต้นเกิดแก้มดวงมีตั้งไม้สำรองและไม้ทาแบกอ้อยจ้างแจกใบบางมีจิมข้างหนต่างที่นันต้านพรามไปลอดแล้วจักหันดอกอันจังเรื่องทัวกือแมกงัวแหนมแหนมไม้แมกแนวแหนมน้อยไม้ปอซอยผิวแดงเครือกาวแดงแฝงดีถอยไม้มุกหน่อยตอมแก้มใบโกดสอใส่แก้มกีกตักกันรีบบันงามเคฝอยลามใบทีก็มีที่ไกอาสะลมและพามเฮยอันว่าโรงไฟแห่งพระบาทไทยเวสสันตละจาโรงไฟแนงงามใสสาละอาจเป็นดังอากาศกังหาวอันเต็มไปด้วยหมู่ดาวนั่นแลดูราพำผู้เท่าตันจงเข้าใจปันบงกะลันนิอันประเสริฐดอกบัวเกิดแก้มโอบนจังก่อนสนกิบการตั้งดอกปานและบัวเครือหล่นตกเนื้อแก้มพักบุงรถสร้างฟุ้งแก้มใบกากาตกไปลายซ้ำเกิดเป็นน้ำหอมหวานดูเจียงขันใจจ้าเหมือนโบกะลานีฝากฟ้าอันโยแหล่งลาเมืองสวรรค์ฮันแลงอันโทปางการนุ่งอันว่าหลอดแห่งดอกไม้ในจิมไก่สลาลมปัดแม่ตุงสารอกโลดราวดอกเมามัวนกทวาวมวนโมร้องแล้วโซบินไป
ที่ไก่ก็แหกดูกายเนื้อหมูกิ่งไม้ดอกแบนบานงามลดน้ำหวานเหลือแหล่ไหลออกมาแต่เงาบัวหวานรสหนูเงาใหญ่หวานเต็ดใจพอดีก็เกิดมีนายโบกาลเนติหันเหตุดังอ่านจีว่าโบคาลนีมะตูนั่นแลดูราตันพามเท้าเราจักกล่าวอย่างติโยเจ้าอุดมคืออาสารมบทเจ้าจางอันโยปากกวางพระนมภายเรียงรายไปตรงสลอกเด่นดาวขอกหินพาลมจ้อยมาไปบ่ร้ายปัดแต่ไปใต้ตักขินาแล้วปันไปหนปัจจิมาใสส่องปัดเข้าปองตามตางหากการนึ่งมังกันจำลงใหญ่ทวนแต่ใจพอดีก็กดมีหลายสามใหญ่น้อยพรำมีมาสาติญาคือเขาสาลีเม็ดหอมดีงามยิงเขานานสิ่งกวนวันเขาเกิดมาเป็นโมตังตนโยโบกาลนีปลาฟ้าและเต่าน้ำงูเงือกทำและมังกรปูหอยนอนแทบขังนาคน้ำกังในวางปลาดุกปลากังก็มีแมงปลานอนหากยินดีเงี้ยงมันมีปิดแมกเต็นพระผักในวางมีตังปลาสะเขียนและปลาขาดตูนเต้นลายินดีก็เกิดมีในสาระนั้นและนาตังวะนางอันว่าป่านั้นแน่หอมสานิดสำลิดไปโดยกิ่งไม้และใบไม้เตียนย่อมือโจมจื้นและยินดีกันถ้ามีหลายหลากหอมแล้วสวานตาลบไปมาพระมาลาอันว่าแม่เพิงและแมงโพบินพระโพสู่ดอกดวงหอมบินไปตอมพัดรอบหลองแล้วสอดไปมาสังกุณานงตั้งหลายมวลมากมีหลายหลากหลายพระการร้องเสียงขันอันมวลมาพร้อมส่วนสาราเขาเกิดมาสองคาบคือเกิดจากต้องสกุณาแล้วเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันมีวันนาลายสันลายหลากปานตั้งได้แทกหันมาปากันแม่เกิดกองส่งเสียงทองเสิงการโมตันติก็โจมเจิญยินดีสะโพรกำนกตัวหน่วยกู้ผัวเมียก็มีและแพมหอยเจตปุตโตอันว่าพรามเจตโบนผู้สลัดอันเต้าจาอันเต้าเจตลาดเมืองควางแห่งประดิษฐานตั้งไว้เฮลังสาปัตตุป่าไม้หิมมวนาก็เป็นดังกล่าวกัทาดังนิเรพเมงโดราตันทำเท่าอันว่านกหมูหัวตีเขายินดีจมจื้นเขาก็ยืนถวายปอนแก่พระเวสสันดรต้นภาพเงาพระลาจะเจ้าจงยินดีกำโดยสังสาเลลูกเต่าและนางหนุ่มนาวเมียตนอย่าได้มีกังวลโศกเศร้าตุงค
ำเจ้าภาวนาเดเตอนกโมนั้นจริงใดเจอว่านันตกาและนาตุติญาสกุณาอันว่านกลายมวลหมู่ทวนสองหมู่บินมาจำสังขากิ่งไม้เต้าจิมก้อยอาสาลมไทยบังคมขับไว้พระนอไทยทำมิงกาลสีว่างคาเดพระบนมีโดนวิเศษโดนหนวดเก้าเกตเป็นจี้ขอพระลาสีเจียงเจ้าจงมีอายุยืนเตี้ยงเต้าอย่าทิบเท่าลอยแรงอดใจแข็งในเถื่อนโยเป็นเปื้อนจ้างและเสือสิงจงลักเป่าปิงลูกแก้วกำนางโลดแล้วเทวีเดเตอว่าอันนกหมู่นั้นใดเจอว่าจีวามปนตาตันติญญาสากุณาส่วนน้องต่างหลายมวลหมู่ทวนสามหมู่บินมาเจอว่าปิญญาปุตตาล่ำลองมีเสียงกองปะหิมมาปานเขาหน้ามันสักการขับไว้ตามโบราณสายสางเจียนจ่าจางถวายป้อนว่าเตวังคาแด่พระโพธรเจ้าจางจงโยเสพสร้างตั้งบนอย่าใดตาลุ้นกำเกียรติยงรักษาลูกน้อยเนตรสายใจจงโยในปากกวางในตาตั้งดังลีเป็นละสีต่อตาตรงข้ามเจ้ากาตำเปลี่ยนแดดเตอว่าอันเหตุนั้นจริงใดชื่อว่าจีวินปุตตาปิญาจิโนจานตนท่าสั่งกุณานงตั้งหลายพร่ำพร้อมทวนสีหมู่น้อมถวายปอนว่าเทวาคาเดพระเวสสันดรนอไทยอันโยป่าไม้หิมมาวันกับโดยเจ้าจารีแลกันแห่ลูกตาวต่างนางหนุ่มเนาใจบ้านอดอยู่ในดงดานป่าจ้ากลางป่ากว้างดงลิงจงเป็นละเสตนสักสวาดกินลูกไม้แหดหัวมันเป็นของสันต่างเขาแก่พระราชเจ้าตั้งสี่พระองค์ใส่ใจสงเสพสางอย่าละแมงกาตำปนอย่าได้มีกังบุญเลือดร้อนลำบากคอนคมใจจงมีไม่ที่จมโจนนมใบยุนเปลวไฟแดดเตอนกหมู่นั้นจริงได้เจอว่าปิญญามปุนตาปิญญาวันนาสักกุณาอันว่านงตั้งหลายสีหมู่บินเข้ามาสู่ศาลาบินไปมาสองท่าหลับข้างร้องท้องจางปุ่นฟังก็แม่แปลงลางดีตีนั่งตีข้างฟังโบคาละนี้ก็มีแลวะนางอันว่าป่านั้นดูงามสาละอาดอันดาละดาเต็มไปโดยไม้ตั้งลายเป็นต้นใหญ่ยังโยท้องแถวหมู่บุพพาเป็นดังฝูงคนแม่แสงซอยเหมือนดังจอน้อยอยู่แก้มตุงและพามเฮยพามเมดุราตันพามเทาอันว่าพญาเจ้าเวสสันตละละสีแก่นไทยโยป่าไม้เด่นได้ตั้นทำไปก็แหกจักหันใบยาจะและนามตันจงเข้าป่าดงแดนตันจังได้ถ้าหลงพันวิเศษผูกเก้าเกตละสีถือคอลีเกี่ยวได้อย่างลูกไม้เครื่องปูจะจำมาวาสีเจ้านุ่งลางเสือลายสนทีนอนเนื้อตีทอละนีตันย้อนจุลีน้ำมันสักการตามโบราณบาสาวตุงข้าพเจ้าเป็นวัดพระละเสและนางอันว่าติโยแห่งพญาเวสสันตละแก่นไทยพามเจตบุตรบอกไว้ดูงามส่วนจูจังกะพรามมันสายได้ยินคำบอกกล่าวแห่งพามเจ้าเจตบุตรนำออกกล่าวถอยบอกต่างไป
มันมีใจอันสราบนกพรามใบแบบจ้างผาสลายยังกำเปิงใจใจว่าดูราพามเจ้าใจต่อพระเจ้าใจมอลันกูส่วนว่าเขาวิตูดวงใหญ่น้ำเพิงใส่จุอันแนงใจแหวนที่ทวนแป่งฮือล้วนแก่ปี้แม่มีตังขนมเด็กแง่และข้าวก่อนหวานจิก้อนเจียงจริงเป็นของกินล้ำแห่งข้าเท้าปู่จ้างเอาไว้แก่เจ้าหลานแขวงอันแม่บอกหนตังแก่ปู่เท้าผู้รู้กุญเจ้าเหลือหลายและแน่ว่าอันต่างสุดแหวงพามเจตโมดได้ยินกำพามแม่กะไว้จะจ้อยทำข่าวแม่มันมีกะทาตันตอบกล่าวกำจอบแก่พรามว่าตุมเฮว่าสัมปะลังโหตูดูลาตันพรามมึงบ้องงามมีเป็ดแห่งเท้าป้นเป่งเหลือคนเดินพรายโสป่ามาโกหากบอกให้โจอา
นิสิตนักศึกษาตั้งแต่อธิการบดีจนถึงพระรงจุคนเฮือแนวดังกามพระสงฆ์แห่งตานตั้งหลายจุคนและเดจนละวันนะปาปังนินเทนตังขีญานแก้ไขยางจนละปนอันพระดำพระดาไปด้วยกถา35 พระกถาก็บังกรมสมเลศสเดชสาธุ จุลปนกระจบลงเป็นที่เรียบร้อยณบัดนี้ก็จะได้เรียนเชิญนะครับตัวแทนของเฮาผู้คนผู้ท่านในการเข้าประเคนจตุปัจจัยปูจากันเตศนะครับก็ขอได้รับเกียรติเรียนเชิญครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คมสันต์โชคถวายครับเป็นตัวแทนของเฮาผู้คนผู้ท่านในการเข้าถวายจตุปัจจัยกันเทศครับหน้าองค์แสดงพระธรรมเทศนาของเฮากันจุลปนนะครับอันได้รับเมตตาพระอาจารย์พระครูปลัดมานพจยาอุโทจังหวัดยางตองดอยสะเก็ดครับผมต่อไปตั้งจิตตั้งใจฮับปอนจากพระสงฆ์วันนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีจิตเจตนาศรัทธาสืบฮีดสานหอยการฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรจาดกก็เป็นหน้าที่จุ่มเจิญยินดีแล้วก็ขออนุโมทนาในการสืบทอดพระพุทธศาสนาซึ่งธรรมเทศนา13-6นี้นะตั้งแต่โตสปอนหิมปานตนกันวันนาประเวศโจจกจุลปนมหาปนกุมารมัทีสักบันมหาราชโสกษัตริย์นกรกัน10 กว่ากันนี่การเทศพระธรรมเทศนานี่ระบำนี่จะแล้วแต่สำนักนะระบำจะแล้วแต่สำนักแต่ครูบาอาจารย์ที่ได้เรียนมา
บางท่านก็ใจนกเขาเหินบางท่านก็ใจสต๊อกสายไหมบางท่านก็ใจมันแนวล่องของลางบางท่านก็ใจน้ำดันต่อมันก็อยู่ที่ทำผูกนั้นไปตกกับตุเจ้าตนใดที่เปิ้นมีความช่ำชองและชำนาญในการเต้นซึ่งในอดีตนั้นสมัยก่อนนะที่เมืองเชียงใหม่ยังตกตุกอยู่มีวันหนึ่งมีสามเณรน้อยเต้นทำบัทีอยู่ในวิหารหลวงวัดพระสิงห์คนอยู่ประตูจ้างเผือกท่านได้ยินเสียงเนนตัวนั้นบ้านเมืองจะดักสงัดเพียงใดเสียงธรรมพระเจ้าก็ลุ่งเรืองไปถึงที่นั่นเป็นที่ลือซาผากฏเด้งพระท่าเจ้าโดยสุเทพจากบ่เคยได้ยินก็ไปอันได้ยินลงมาบ้านเมืองห่มเย็นที่ไหนพระธรรมพระพุทธเจ้าก็ไปที่หันความเจริญก็ย่อมไปที่หันดังนี้เป็นต้นต่อไปขออนุโมทนาและก็ญาติน้ำถึงเทวดาทั้งหลายอันรักษาเกหสถานรั้วมหาลัยอันเป็นแหล่งตีบ่มเพาะเรียนรู้เพื่อแก่คณะนิสิตนักศึกษาทุกท่านเพื่อท่านทั้งหลายได้อนุโมทนายะถาวะลีวะหาปุลาปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหากังคิปะเมวะสมีชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามะนิโจติละโสยถาเอวังโหนตุสัมปติสามิดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันเดือนยี่เหนือออก12ข้ามมาจุจอดลอดเถิงเติงยังมุละศรัทธาบละเสียยังตำนองกองอริยะหากได้ปูจางยังราชธรรมเทศนามหาจาตุเวสสันดรจาดกมาเทศนากลางรั้วมหาลัยเชียงใหม่มช.ฐานะที่นี้ดังอันก็ดีกุศลบุญพิสันตะลอยสีขอภัยแผ่ไปหาเทวบุตรเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายมีภูมิเทวดาลูกเทวดาอารักขาเทวดาฮื้อหน้าบุญทั้งหลายเหล่านั้นสร้างเสนสารฮื้อได้เอาบุญกุศลเหล่านั้นไปเตื่อมแท่งที่ปะสมปานแห่งต้านทั้งหลายกว่าเก่าได้ร้อยเต้าปันปูนก็ขอฮื้อต้านทั้งหลายจงผสบในการกระทำพระแม้นว่าจะกระทำพระนิจการค้าขายฮื้อมีพญาปัญญาแก้วกล้าเพื่อเป็นที่ปิญญาวันตาแก่คนละเทวดาทั้งหลายนั้นจุงจะมีตั้งแต่ดิลีปิโลละหาพุทธศาสเนอโลกาสุขิตาหุนตุภวะสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตวันตะละโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานะสีเลสนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมเตสนะตานังนิปานังปะละมังสุขังสาธุพระธรรมเทศนากันจุลพลอันได้รับเมตตาจากท่านพระครูปรัตน์มานพเชียอุโทจังหวัดวัดยางตองก็ได้ซ่อมตรงเป็นตีเรียบร้อยต้องทำการในเมตตาธรรมเป็นอย่างสูงยิ่งโดยพระองค์
นะครับท่านอาจารย์พระครูจันทสรการเนาะมาตั้งแต่ก่อนกันตุจบมาก่อนกันตะเกาถึง2กันก็จะได้นิมนต์นะครับอาจารย์ได้ขึ้นยังธรรมาสเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์พระครูจันทสรการนะครับเจ้าวัดตุ้งหมื่นน้อยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้เมตตามาเทศนาธรรมในกันที่7กันมหาพลอันมี80พระคาถานะครับขอเรียนเชิญนะครับโยมแม่นะครับในการจุดเตียนบาทน้ำพุทธมนต์นะครับขอกราบเป็นเชิญนะครับจูกาจะวันนาอันเนงการติตาสุดเสียงไปแล้วบัดนี้ก็มาหลอดกันพองแผ้วมหาปนปางเมื่อพรานลัดดงไพศลไปสู่ยังเตอยู่อ่านจุตตรัสสีเจ้าคาถาแต่เก้าหากบอกไว้เป็น10ใดดีลีขอนิมนต์รูปศิษย์พามุนีตนพองแผ้วคืนนั่งแตนอาสนะแล้วเตสนาธรรมอนุกรรมปิมังปะจังอาราตานังกะโลมาเด็กขายิ่งใจถ้าแลมแล้วแถวเท้าตีแปะกันมานั่งฟังธรรมนี้สมใจเจ้ากุ
ขอตันตั้งหลายจุงได้กุศเหมือนกันก็คนยิ่งใจใหญ่น้อยลำดับลำดามาถึงกันมหาปนใจมีคาถาว่าได้80 พระคาถาปดีเป็นธรรมประจำชาตาโปติเกิดยังปีมะมียามาสังอาเนเจ้าผู้ใดได้ฟังไว้จักได้อยู่จะเริปิยทิโลกาปัญญานาจากญาถอยนี้โจกใจอันดีจักไหลหลังเข้ามังมุนต้นนาเต้าโกคนวานนั้นแลนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขันจันโตโสภลันวันโจอันทันสะอันจุนตังอิสิงติสวานาตังภลันวัจโจ
สัมโมหิสินาสหลัมดำธรรมเตสนามาส่วนวาจูจักกะพรามก็ไต่ไปตามหนทางอันพรานเจตำบนห่างบอกก็ไปลอดอาสาลมโบสแห่งพญาเจ้าแห่งเจ้าอาจุตาลสีมันยินดีใจก้มขับไว้กะว่าข้าแต่พระไทยละสีแก่นไทยเจ้ามาอยู่ป่าไม้ดงนาเจ้ายังหาเปลี่ยนที่บ่อใดบ่อเจ็มไข่สันใดจะเลอดุลาต้านพรามอันว่าสามภาวาอันหาเปลี่ยนที่บ่อใดก็ยังมีแก่เราบ่ขาดพาญาติลายบ่แม่ละวีเรายังมีชีวิตอยู่ใดโดยหัวมานและลูกไม้อันหาใดปอชันและนาเหลือบและยุงบ่แม่ตอมไตนูงูน้อยใหญ่บ่แม่เบียนสันไลอาเกียนเต็มป่าบ่แม่ละหิงสาและนาดูแลต้านพรามนี้มากำตองกินฝาดมากหาดสมสุขใจมากสร้างและมากเมาจนพรามเท่าเลือกเอาแดดเติมมานั้นพรามยินดีจุ่มเจิญย่อมือยืนไว้ละสีว่าข้าแด่เจ้ากูเครื่องปูจาแค่แก้วข้ากอดรับเอาแล้วจำเริญใจเต้าว่าข้ามาไกลนักโสดประโยชน์ข้ายังมีคือว่าข้าใครหันหน้าพาละสีเวสันตันลาลาดอันว่าอาวาดงไผ่ต้านหูตังไปขอกล่าวเหือหูข่าวตังไปแด่เตอที่นันตาภาษาลันสีจริงกาวว่าดูแลต้านพรามดังเล่าล่ำเปิงคืดหอดต้านลอยใครได้นางแก้วยอดมาเฮสีผู้กะตำว่าดีแผ่นแผ่วแก่นอกแก้วเวสันดอนต้านจังไปวอนขอข้าคอยเอาลูกน้อยต้านยิ่งใจคือจะลีแลกันหาจักเอาเมื่อเป็นข้าใจต่อหน้าตีนมือจะแลเมื่อนั้นพรามผู้เฒ่าจากไล่เจ้าลาสีจริงเก่ากำดีว่าข้าแด่พาลาสีตนวิเศษข้าบ่ได้เกียรติเครื่องใจข้าเดินภัยทุกเมื่อบ่เต้าเปื่อจักขอข้าปอดใจข้างคอยใครหันหน้าพระยอดซ้อยลาจาเหตุว่าขี้ยาอันใดหันแลได้อยู่กับต้านผู้มีบุญย่อมเป็นคุณแควนมาข้าน้อยหากประสงค์และนาส่วนเจ้าละสีได้ยินพรามเก่าแก่ก็ใส่ใจว่ามีแต่บ่สงสัยจริงไขว่าจาก่าวซึ่งพรามเท่าปะลาว่าดูแลต้านพรามกำต้านจุงไว้หันก่อนจุงหยุดหย่อนนอนกับเราวันพวกเจ้าเราจักบอกต่างไปจะแลเจ้าละสีตูนถ้าลงสินใสบ่อนเจ้าก็เฮือพรามเท่านอนคืนนึ่งแล้วจุงนำพรามไปสู่ตังที่อยู่มังกาจริงกาวว่าดุลาพรามดอยงามสูงเปียงจอมหมอกทันขังขอกดงนา
มีหินแผ่ก่อกองกันพระจอมธรรมเมืองมิงอยู่สังยิงปาลามีกับสองราศีเลิศแล้วและนางนอกแก้วราศีดาวทะลงสินวิเศษอยู่สังเปตเป็นจีถือคอกันลีเกี่ยวลูกไม้หมวดเก่าเป็นจันดานุ่งดังเสือนาลายองค์อาจหอยบาทว่าเตรียมตนกาตำผลจันใจแต่งก้อยไว้เปี่ยวไฟและนาดูแลต้านพรามอันว่าดอกบัวขาวต้นนาขาวดังพาโคมาหันเหลือแต่ดอกแป้นพามตุกด้านดอกจังก่อนมีแซมซอนจุงกำข้างแม่น้ำมุนจาลินและพรามเฮยดูแลต้านพรามหิมวังสูดฝั่งแกวงตุกไฟข้างมุนจาลินแต่เด่นดินที่ไกลต้นไม้แหกเหลือใจไม่ตุ่มมีเหลือแลแค่ฝอยแผ่กลางใบไม้ทองหลังเป็นดอกบานทุกขอบหอมละลอยนั่นแหละนาไม่ขาดเจ้าเป็นหมู่แค่แดงอยู่แฝงกันในดงตันทุกขอกไม้ข้างหมอกเหลือหลายไม้ตั้งหลายคือไม้มาคำตาไก่และไม้แก้วเหลืองยอดแล้วโยมมาหินในดงหลวงตุ้งเตดอกกาละเกตและกันนิกาไม่หกฟ้าข่าวมีเหลือแหล่หกฟ้าดำแผ่ดูเปล่าต้นแมกและต้นเก่าพงดอกบานเต็มยอดดูงานและพรามเฮยตีนเป็ดมีเหลือแหล่พับตัวแผ่ดงดอนดอกคำสอนเป็นจอน้อยพรอแฝงกันตั้งไม้คนทามีตุกขอกสีเสียดดอกจุงกำไม่หนอดน้ำลำเจิญและพรามเฮยดูแลต้านพรามเขื่อนนางนมเป็นหมู่น้ำดินอยู่ยาจานจะเอมวานเขื่อนใหญ่ข้ามป่าใจสามานอาโศกบานเลือแหล่เตียนไก่แผ่ดูเปล่าดอกเข็มยาวจืนจ้อยสลิดดอกห้อยจำเครือจดเจือโดยยาห่างจ้างวิเศษจะเอ็มเตดเลือดงถ้าลงของห้องทุกหอกดอกมะลิซ่อนหอมไก่เกี้ยวขึ้นไปก็กอดมุงยอดไม้ถึงปลายกาวเครือกอดต้นไม้เกี่ยวแต่ไตถึงบนไม้จุ่มแสงเหลือแหล่ต้นฝังแก่แดงงามดอกแซวบานโลดเล่าดอกเกตเก้าเอาใจสัตตบุญไข่หอมจื่นงอนไก่ขึ้นทุกสถานบัวโบกบานปุ่นพอตั้งเป็นจอเหลือตากันนิกาพงเป็นดอกบานเย็นออกดวงงามดังไข่คำเหลืองลุงปุ้งขึ้นดังเปลวไฟดอกตั้งหลายในโบกในน้ำแต่ฝั่งน้ำมุจาลินนั่นแลอันว่าน้ำวังใสละลื่นปูนสนุกชื่นเอาใจในศาลาน้ำใสมีลายใหญ่อยู่แลนสาสูจุนแดนป่าหางแข็งและป่าปีกป่าดุกลีกเป็นสายจากเฮยายเล่นตาปาขาเปื้อนมังกรห่วงเพิ่งหวานนังแก่ตรงข้าวแม่บินนี้จะเอ็มมียิ่งกินหวานโซลาปีบานดวงดอกใหญ่ตักกันไข่เจือจานสมุนละแวงหวาน
จืนจอยไม่ใหญ่น้อยกินสันนาแพกดำหาบ่ได้ยากแฝกข่าวหากเหลือตาบัวบกดาเป็นหมู่ดองคิงอยู่จากการดินปันทันแหลงคำมินเหลืองงามหอละด้านมีตรงแงกำยานแผ่เต็มภัยโกดตั้งหลายมีมากไม่แห่นหากลำสูงกาลาบุญมีเหลือแหล่ลังแดงแผ่เต็มภัยในป่าหลวงที่นั้นมีทุกอันตุงสิ่งป่านั้นยิ่งเหลือใจและนาป่าอันนั้นมีตังและจะสีและจางเสือคงอ่างเอาคนแม่ยักษ์ตามนหน้ากว้างหากเสพสร้างหลวงลายตั้งท่าลายคำเห็นจะหมดอดเอาโดยละมังกัดกังโดยฟันคำมากและนาอันว่ามาหน่อยและจิ้งจอกกระต่ายเต้นออกล้อมคาบางเสาะหาลูกไม้จ่ามาลีใสคนหางกว้างทาลายมีมากลิงลมหากปอมเฟยวอกกางเลยไล่เล่นนางนี่เต้นก็เฟยกวางเขาเงยเป็นกาละมังกว่าตามการมีตังมีดำแห่งสั้นงัวเถื่อนด้านก่อบงปังปอนวงแวดล้อมกาแต่ย่อมมีลายอันสั่งใหญ่เป็นหมู่อ้นแดงอยู่เลี้ยงกันย่อมมีตีไก่สาลามุจาลินนั่นแหละนาโดต้านพรามตังอันนี้เป็นตางอันปอตินเตียวไตใดแม่นจังไปสู่อาสะลมสาลาอันเป็นตังซื้อนังแลโจจากกปีส่วนอันว่าจูจากะพรามได้ยินเจ้าละสีกาวมันหูข่าวต่างไปยินดีใจบ่อนน้อยไว้ยอดซ้อยละสีมันก็หนีเข้าป่าไม้เพื่อจังสูที่อยู่เจ้าแก่นไทยเวสันดรวันนั้นแลอันว่าจูจากะพรามปูเทาไว้เจ้าละสีแล้วนี้กว่าเข้าป่าไม้ดงไพรพญาเวสันดรอยู่ที่ใดมันก็เข้าไปที่นั้นก็มีวันนั้นและนาก็มีโดยพากาดังกล่าวมานี้แหละนาโอ้โธเมนาโธขอเอาพระพุทโธเป็นติตังกับตังพระธรรมพระสง
สาลนาก่อนสิ่งนาจักแล้วสมดังกำแพทนาแก่มูลละสันทายิ่งใจใหญ่น้อยตั้งคณาจารย์และนักศึกษายิ่งใจใหญ่ได้กุศลกุศลขอท่านตั้งหลายจงได้กุศลเหมือนกันกูคนใหญ่น้อยบัดนี้ตาแม่มอนจักวาดนอวาตังขีญาสังวันนันนาวิเศษจาห้องเหตุมหาปนอันผ่านดำผ่านดาไปโดยการถามว่าได้80 กาถาก็บังกมสมเร็จสาเดสาโต
กันที่7ที่จบลงไปกันมหาปนอันได้รับเมตตาธรรมจากท่านอาจารย์พระครูจันทสรการเจ้าวาดวัดตุงเหมือนน้อยแม่โจสันสายได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนของชมรมพื้นบ้านล้านนาเนาะเป็นตัวแทนในการเข้าถวายจตุปัจจัยบูชากันเทศเนาะชมรมพื้นบ้านล้านนาอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มงานจนถึงวันพูกกันสุดท้ายขอเรียนเชิญนะครับได้น้องประธานชมรมประจำปีนี้น้องภูสิทธิ์ยปนันท์เป็นตัวแทนในการถวายซึ่งจตุปัจจัยบูชากันเทศซึ่งการมหาปนอันก่อไปด้วย80พระคาถาว่าด้วยป่าใหญ่อันเงียบสงบที่ได้อันภูสิทธิ์ครับอันยกต้นเงินถวายตัวครับลำดับต่อไปจะได้ตั้งจิตตั้งใจรับพรจากท่านอาจารย์พระครูจันทสรการพร้อมกันนะครับผมคณะศรัทธาญาติโยมซึ่งหมายมีคณาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกคนทุกท่านค่ำคืนนี้ก็คงจะเป็นการสุดท้ายในการฟังเทศน์ฟังธรรมกันนี้ชื่อว่ากันมหาปนซึ่งได้อู้ถึงเรื่องราวของพราหมณ์ชูชกที่ได้เดินทางมาตามคำบอกของอจุตฤาษีกันจุลปนนั่นของพราหมณ์เจตบุตรก่อนพราหมณ์ชูชกมาเจอพราหมณ์เจตบุตรในกันจุลปนบอกหนทางโดนจุบอกว่าจะมาหาพระเวสสันดรเอาแองราชสารอย่างนั้นอย่างนี้พรานเจตบุตรนั้นมีอำนาจแต่ว่าขาดเฉลียวลืมกึดใจไปกันมหาปนกันนี้ก็อู้ต่อพราหมณ์ชูชกเดินทางมาตามคำบอกของเจตบุตรมาปะใส่อจุตฤาษีอจุตฤาษีนี่เป็นคนฉลาดปั่มเป่งภาวนาอยู่ในป่าแต่ว่าก็บัดตันสมองของพราหมณ์ชูชกโดนจุโดนหลอกเหมือนกันหาว่าจะมาพบปะพาสลายอู้จาสนทนาธรรมตนบุญมินัยก็ค่อยไปกราบไปไหว้ทั้งที่หู้เกิดดักถามละว่าอันนี้มานี่ให้จะมาขอนางมัทีขอกันหาจารีเฮกะพราหมณ์ชูชกก็บอกว่าใจนี่ตั้งใจจะมาหาตนบุญอจุตฤาษีก็เชื่ออันนี้ก็เลยบอกหนทางตอนนี้พราหมณ์ชูชกก็เดินทางไปถึงที่พระเวสสันดรปั่มเป่งภาวนาแล้วจะได้แล้วก็ตั้งอกตั้งใจฟังต่อในวันพรุ่งนี้บัดนี้ก็ได้ตั้งอกตั้งใจฮับปอนกันมหาปนเฮก่อนเนอร์ซึ่งทำนี้เป็นประจำชะตาผู้ที่เกิดปีม้าปีมะเมียยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังรุมหังคิปเมวัสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติละโสยะถาดีและบัดนี้หมายมีคณาจารย์พร้อมกับด้วยนักศึกษาเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ปากันตั้งทำหลวงปากันตกแต่งน้อมนำมายังมาทุบุพาราจาดงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนพร้อมกระตังจตุปัจจัยไตรยตานเครื่องปูจากันเทศมาถวายเป็นตาลประจำมาปูจาพระธรรมเทศนาเนื้อมหาจาตเวสสันดรจาดกกันท่วน7มีชื่อว่ามหาปนเป็นธรรมประจำชะตาผู้ที่เกิดปีมะเมียแม่หรือว่าสังฆาคู่โกคนได้ปากันปุจจาธรรมกันนี้บุญกุศลทั้งหลายมีมากเมื่อว่าเกิดออกปากสันใดเฮือสมมโนไมไฟอ้างอย่าได้หลงข้องข้างสักอย่างสักประการเฮือได้อยู่กินอยู่ตานอยู่ดูแลคำจูปุจจายังถาวรพุทธศาสนาขององค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าพิเศษจิราการอันยืนยาวนานนับนั่นจงจักมีใจยตุภวัง
ใจยมังกลังใจยะโสถีภวันตุเตสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุขออนุญาตนะครับอาจารย์จะได้เราตั้งหลายจะได้หยัดน้ำพื้นเมืองวันตาหลวงวันตาน้อยตามอริยะประเพณีสืบไปเรียนเชิญกุคนกุท่านครับเอตังตานากรรมังเนมปานาปัญจโยโตโนนิจังเอตังลากรรมังเนปานาปัญจโยโตโนนิจังเอตังปาวานากรรมังนิปานาปัจจโยโตโนนิจังยังกินเจโกสาลังกาตาพังกัมมังสะเปหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันโตโสนันโตอนโตเยเทวาอันสามิงทาเนอาติกาตาติกายุกาสันตาหนตุนสัมปันสัตตานังสุขีอันตานังปาริหารันตุมาตาเปตาสุงเกตาหนโตตุขังปามุนจันโตสัมเปญาการทรงเกตาหนโตตุขังปามุนจันโตสัมเปอาญาตังการทรงเกตาหนโตตุขังจันโตสัมเปปิสาสัมเปยามการสัมเปเปตาสุงเกตาหนโตตุกามะมุนจันโตสัมเปนาคันตาสุงเกตาหนโตตุกามปามุจันโตสัมเปเทวาสุงเกตาหนโตตุกามปามุนจันโตสัมเปอาจาริโยปัญจายาโลกิตาหนโตตุกังปามุนจันโตสัพพสัมปตินังสามิชันตุโวเป็นเชิญกุคนกุท่านปิดหน้าไปตามพระบรมสารีริกธาตุเจ้าพร้อมทั้งองค์พระประธานประจำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับวันตาเมพุทธังสัพพังเมโตสังกัมมาทาเมวันเตวันตาเมธัมมังสัพพังเมโตสังกัมมาทาเมพันเตวันทาเมสังฆังสัพพังเมโตสังกัมมาทาเมพันเตวันทาเมคาโรปัจจายาจาริเยสัพพังเมโตสังกัมมาเมพันเตวันทาเมกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังกัมมาทาเมพันเตวันทาเมอาราเมพัทธาสีมายังสัพพังเมโตสังกัมมาทาเมพันเตวันทาเมเจติยังสัพพังสัพพันธาเนสุปาติติตาสาเรราธาตุมหาโพธิพุทธารูปังสังฆาลังสัตตานาคาโลเกเตวะโลเกพระมะโลเกจัมปุทิเปลังกาติเปสาเรราธาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตาธาตุโยเจติยังกันทาโกติงจตุราสิติสานเสธรรมกันเทสเปสังปาเจติยังอาหังวันตามิสาปะโส
ทุกท่านหันหน้ามายังองค์แสดงพระธรรมเทศนาอันได้แก่ท่านอาจารย์พระครูจันทสรการโดยพร้อมเพียงกันครับเรียนเชิญวันตาน้อยนะครับวันตามิพันเตสัพพังทังกัมมาดาเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาอนุโมตัพพังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิสัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสา